อารยธรรมที่ผ่านมาที่แสนจะรุ่งเรืองงอกงามนี้มันกลายเป็นอารยธรรมที่ว่า
อารยธรรมที่ผ่าน
ยาอีกฮะจากจังหวัดพะเยาท่านผอ.เพื่อนร่วมงานครูบาอาจารย์เพื่อนร่วมงานเพื่อนก็มาร่วมงานกับท่านผอ.มาแสดงความไว้อาลัยแสดงความเสียใจต่อการที่ท่านผอ.ได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักสูญเสียคุณแม่ไปตะวาวันก่อนจากคนทั้งหลายเพื่อนครูเพื่อนผู้อำนวยการที่เปิ่นฮู้ข่าวก็เดินต่างมาคิดว่าวันนี้วันสุดท้ายเนาะในการบำเพ็ญกุศลศพเป็นวันดาก็คงจะมากันนักกันหลายคราวแรกก็ว่าจะแยะตีบ้านเพิ่นนะเนาะตามประเพณีที่บ้านเฮาเพิ่นแยะกันก็คือทั่วไปเพิ่นก็ทำกันที่บ้านทำกันที่บ้านแล้วก็วันเสียถึงจะเอามาวัดแต่งานศพงานนี้มาพิจารณาพอแล้วถ้าบ่ไหวเนอะเพราะว่าญาติธรรมลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์ท่านพระครูวิสุวัตรวรกิจโจก็มีนักมีหลายแล้วก็เพื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีครูบาอาจารย์พระภิกษุองค์สงฆ์องค์สังฆเจ้าในพื้นที่เชียงใหม่ในพื้นที่ของจังหวัดลำปางลำพูนเชียงรายที่ฮู้จักกับท่านพระครูก็มีนักมีหลายสถานทั้งหลายเปิ้นก็จะได้มาแสดงออกเนาะถึงความเสียอกเสียใจเนาะเป็นการร่วมไว้อะไรต่อกันกับท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาคนหนึ่งของท่านพระครูแล้วก็ได้เป็นผู้ที่ท่านพระครูอุปถากอุปถัมภ์ในการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนในการทำกิจกรรมต่างๆเปิ่นก็เอาไปออกอากาศเฮือตีวัดฝ่ายหินของเฮาบางโอกาสบางเวลาบางช่วงก็ถ่ายทอดฮือสถานทั้งหลายก็เลยเป็นบุญเป็นคุณต่อกันเนาะอาตมาพอทราบข่าวว่าโยมแม่ของท่านอาจารย์ได้เสียชีวิตไปก็มาดูแลงานนี้ตั้งแต่วันแรกแล้วมาช่วยพอนั้นพอนี้มีอย่างที่จะช่วยเปิ้นได้ก็มาช่วยเปิ้นก็ละล่วงเลยมาจนถึงวันนี้ได้ปลดภาระการงานติดดูแลติสุนทรมุนีพักไว้ก่อนได้นัดหมายศรัทธาญาติโยมจะไปแอวหาจะไปร่วมบุญร่วมกุศลหลายที่หลายแห่งก็เลื่อนออกไปเนื่องจากว่าจำเป็นจะต้องช่วยครูบาอาจารย์มาเป็นโฆษกมาเป็นพิธีกรฮือพ่องแล้วก็มาจัดรายการสดฮือพ่องเนื่องจากว่างานตรงนี้บางครั้งบางทีศรัทธาญาติโยมของท่านอาจารย์เพื่อนอยู่ตังเชียงใหม่เพื่อนมาบ่ได้ก็จะได้ฟังเรื่องราวต่างๆเหมือนลักษณะเป็นการถ่ายทอดสดไปเฉพาะงานนี้เลยกลายเป็นงานที่ว่าบางคนที่เปิ้นให้หอมสตุ้งสตางมาเปิ้นบ่ได้มาที่นี่เนาะเปิ้นบ่ได้มาที่นี่แต่ว่าเปิ้นฟังอยู่ทางบ้านก็เหมือนกับได้ฟังเรื่องราวต่างๆที่เปิ้นทำกิจกรรมกันอยู่ตรงนี้อาตมาเองก็จะทำหน้าที่ตรงนี้เนอะเพื่อจะเป็นการแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมได้ทราบว่าคณะนี้ต่างงานศพนี้เป็นจะใดหลายๆคนเนาะที่เปิ้นฟังทางวิทยุวันก่อนเปิ้นก็ให้หอมมาพี่น้องหลายที่หลายแห่งโดยเฉพาะเครือข่ายทีมนักจัดรายการธรรมะคลายเครียดนะซึ่งก็มีโยมปี้พิสมัยสุริโยไฟดับเลยทดสอบไฟทีมเสร็จปักมือไฟดับกับนึงบ่เป็นยังได้แล้วแล้วก็โยมของมีโยมปี้พิสมัยสุริยดรซึ่งเป็นเจ้าของรายการเนาะทีมงานของเปิ้นมีท่านพระอาจารย์โยมปี้พิสมัยสุริยดรเปิ้นหอมมา 1,000 บาทท่านพระอาจารย์นิพนธ์พัทยาโน 1,000 บาทท่านอาจารย์สมัครยานาสีโร 1,000 บาทลุงหนุ่ยสว่างเมฆ 1,000 บาทแม่รัตนาพรหมจยา500 บาทแม่กรกำมลเขยกลาง500 บาทสามเณรเอาลัก200 บาทแม่พรป่าเศร้า200 บาทแม่สุกแก้วสอนศรีนุสร200 บาทหนุ่มเจ100 บาทแม่สายใจทัศนะกรองทอง100 บาทแม่บัวซอยกันสวย100 บาทพ่อบุญมีมั่งมูล50 บาทนางสาวพองส่องสีจนตุนกันจนตุนเนาะฮะจันตุนกัน
อ่านเพิ่นพิษมา2 วันแล้วเนี่ยโยมพี่ซองสีนางสาวซองสีจนตุนอีเนาะจันตุนโอ้จันตุนอัตมาตาบดีเนอะ อยู่สารปีเชียงใหม่200 บาทปิดตองส่องสีปิดตองส่องสีเนาะป่าบงสารปีต่อใด200 บาทแล้วก็แม่บุญกาดก้อม200 บาทเนาะอาตมาภาพก็ร่วมอยู่ในทีมงานของโยมปีพิสมัยนี้ตะวานี้ก็ได้จากญาติโยมที่เปิ้นโทรมาทางโทรศัพท์เนาะตะวานี้จัดรายการสดไปก็ศรัทธาญาติโยมโทรมาคือกำลังใจครูบาอาจารย์เน่นหนาศรัทธาบางพ่องก็โทรมาหอมตังบางพ่องก็โทรมาคือกำลังใจออกอากาศไปบางคนก็หอมมา500บางคนก็หอมมาปันหนึ่งเนาะก็เป็นกำลังคิดกำลังใจเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันกระเดียวตอนแรกนี้ก็จะถ้าได้ออกอากาศไปก็จะได้ประชาสัมพันธ์บอกคือศรัทธาญาติโยมได้รับทราบต่อไปแหมเนอะตอนนี้ก็จะถ่ายทอดสัญญาณออกไปทาง YouTube เนาะสำหรับสถานีวิทยุนี่ยังบ่ออกเตื้อตอนนี้ถ้าออกไปทางสถานีวิทยุกำเดียวก็จะเปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมได้โทรเข้ามาเนอะก็คงเหลือเวลาแหมมานักแล้วนะที่จะได้ออกอากาศเพราะว่าในช่วงเวลา17ประมาณ 16:30 นาที 17 นาฬิกานั้นจะเป็นช่วงของการทำพิธีเจิญศพขึ้นสู่ปราสาทเนอะตังครูบาอาจารย์พ่ออาจารย์เพิ่งก็จะมาประกอบพิธีมาทำหน้าที่ในการเจิญศพขึ้นสู่ปราสาทแก้ววิมานคำซึ่งลูกหลานได้เตรียมไว้แล้วศรัทธาทั้งหลายตอนนี้เนอะศรัทธาอีป่อยอีแม่ที่เดินทางมาที่ฟังก็ที่ดูทาง Facebook ก็จะหันอยู่เนอะผ่ายที่เดินทางมาแล้วก็พอ Facebook ไปตัวถ้ามีปัญหาเรื่องการเดินทางก็แจ้งมาก็ได้เนอะบอกมาก็ได้อาตมาภาพก็จะได้ฮือทางทีมงานคนที่พื้นหู้เส้นทางบอกฮือแต่บัดเดียวนี้สะดวกสบายน้อยศรัทธาญาติโยมใช้วิธีการปักหมุดทาง Google นะปักหมุดว่าโอ้จะไปที่ไหนปักหมุดลงไปว่าเขาจะไปวัดปงใต้อินาศรัทธาญาติโยมปักหมุดวัดปงใต้ก็เดินทางมาตามน้องสิริเพื่อนจะบอกสุดทางเดี๋ยวก็เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวก็เลี้ยวขวานะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอินาถึงแล้วมาเลยถึงแน่นอนตะวันนี้เนาะก็มีน้องบ่าวช่างตรีได้แจ้งมาทางไลน์บอกว่าโยมแม่คุณแม่พิกุลแม่หลงแม่มูลฝากทำบุญครับพระอาจารย์นะก็คงจะฝากทำบุญในงานศพนี่ละเปิ้นโอนมาในบัญชีนี่420 บาทเนาะเดี๋ยวก็จะใส่ซองถวายอาจารย์ในงานศพคืนนี้เนาะตะวานี้โยมแม่พิกุลก็หอมมาเตื้อหนึ่งวันนี้ก็บอกให้ลูกเปิ้นโอนมาเป็นเงินอยู่420เนาะอ๋อเป็นเงินที่เปิ้นโอนมาเฮืออาตมาหอมตะวาเนอะศรัทธาญาติโยมตะวานี้ได้หอมแตนโยมแม่ไปแล้วเนาะหอมแตนโยมแม่โยมพ่อกำท่านผู้ใหญ่บ้านแม่ยิ่งหนองลมหางชัดของเฮานี่เองนะเปิ้นก็เป็นเจ้าภาพด้วยกันงานสวดค่ำคืนที่ผ่านมาหลายคนด้วยกันศรัทธาเปิ้นโอนผ่านบัญชีของอาตมาแต่หลายคนเปิ้นก็โอนมาทางบัญชีของท่านอาจารย์อาตมาก็บอกว่า2บัญชีแล้วแต่ถ้าจะโอนมาที่บัญชีของอาตมาก็จะดำเนินการถอนสตางค์ออกมาเพื่อจะมาใส่ซองแล้วก็ถวายอาจารย์ไปแต่ถ้าโอนเข้าบัญชีของท่านอาจารย์ก็บ่จำเป็นต้องถอนศรัทธาโอนผ่านบัญชีของท่านอาจารย์แล้วก็เพียงแต่เฮาจดรายชื่อมาประกาศประชาสัมพันธ์ให้ศรัทธาญาติโยมทราบก็จบแล้วเนาะก็ต้องขอบคุณหลายๆนะศรัทธาญาติโยมเฒ่าแก่อีพ่ออีแม่ทั้งหลายที่เฮาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครูบาอาจารย์ท่านพระครูวิสุวัตรวรกิจโจเป็นผู้มีคุณูปการต่อเครือข่ายคลื่นสีขาวที่อาตมาหมู่ประสงค์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์ได้จัดรายการถ้าขาดพระครูไปเหตุคนหนึ่งศรัทธาตายแน่เลยนะ
ก็จะออกอากาศกันจะได้ถึงวันนี้ที่วัดฝ่ายหินก็ดูแลผังรายการเอาเทปเอาสัญญาณออกอากาศที่ครูบาอาจารย์เปิ่นจัดรายการวิทยุที่วัดติวาก็มาออกอากาศต่างสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินแล้วก็ส่งไปออกอากาศหลายที่หลายแห่งเนอะออกอากาศไปหลายที่หลายแห่งโดยเฉพาะการถ่ายทอดสดถ่ายทอดสดที่ไหนนั้นจะเป็นทีมงานของวัดฝ่ายหินทีมงานของทุกปีหนุ่มแต่ผู้อำนวยการที่ดูแลควบคุมรายการอยู่หรือว่ามอนิเตอร์อยู่เช็คเสียงเช็คภาพอยู่ตลอดเวลานั้นก็คือท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจท่านอาจารย์เป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระสถานปกติงานเผยแผ่นั้นหลายๆคนก็อยากจะเป็นนักเทศน์นักปาฐกถานักนักจาต่างๆเพราะมันจะได้พบปะกับศรัทธาญาติโยมแล้วก็ศรัทธาญาติโยมอย่างอาตมาภาพนี้จัดรายการอยู่ก็มีแฟนคลับไว้ที่ไหนโอ้นี่การท่านอาจารย์สมชาตินี่การท่านอาจารย์อภิวัตนี่การตุลุงยองศรัทธาญาติโยมเพิ่นก็มาหอมสตังเอาใจเป็นการน้ำกับไฟเนื้อจะอันใจอีกบ่มีไผถามหาท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจสักคนศรัทธาแต่ว่าหมู่อาตมาเขาก็เวลาจัดรายการในอย่างต่างๆก็แจ้งให้ศรัทธาญาติโยมไปว่าไผจะร่วมเป็นการน้ำกับไฟเนอะสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินก็แจ้งบอกเปิ่นไปบัญชีเลขบัญชีของครูบาอาจารย์ที่ดูแลเรื่องการน้ำกับไฟการใช้จ่ายวัดฝ่ายหินศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นเข้าใจเปิ่นก็โอนเข้าไปในบัญชีของท่านอาจารย์ตลอดเหมือนกันอันนี้น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าศรัทธาถ้าน้ำบ่มีเรือมันก็บ่เกิดประโยชน์อะไรหยังเนาะแต่ถ้าเรือมีเรือแต่ว่าบ่มีน้ำเป็นทางวิ่งเป็นทางเตียวมันก็บ่เกิดประโยชน์เหมือนกันจอดไว้คละสุดท้ายมาก็ปวกคบกินเหี่ยสุดท้ายมาก็เป็นสนิมเหี่ยจบข่าวเท่านั้นเองฉะนั้นมีน้ำก็ต้องมีเรือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอันนี้สำคัญสถานผู้ที่เป็นนักจัดรายการเป็นดีเจทั้งหลายหมู่นี้บอกเก่งในเรื่องคอมพิวเตอร์บอกเก่งในเรื่องเทคโนโลยีการสื่อสารอะไรอย่างต่างๆก็ต้องอาศัยคนที่เป็นเก่งมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญในด้านนี้ท่านพระครูบอกเก่งศรัทธาบาใจว่าบ่จังนะได้จังแต่เปิ้นบอกว่าเปิ้นบ่ได้ฝึกฝนในด้านนี้นักมัวแต่ไปจัดการดูแลเรื่องของสถานีดูแลเรื่องเทคนิคต่างๆดูแลเรื่องสัญญาณต่างๆเรื่องการถ่ายทอดเรื่องโปรแกรมต่างๆควบคุมจัดผังรายการโดยบ่มีเวลาในการที่จะมาฝึกฝนหรือว่ามาจัดรายการแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อาตมาฟังแล้วประทับใจก็คือเปิ้นบอกว่าถ้าหากเปิ้นไปจัดรายการมันก็จะมีศรัทธาญาติโยมเป็นแฟนคลับเป็นคนติดตามแล้วก็เรียกร้องให้เปิ้นจัดรายการติ๊กงานอย่างอื่นมันก็เสียฉะนั้นเปิ้นเลยเลือกเอาว่าจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งคือมันดีก็ควรจะเลือกทางเดียวถ้าเป็นนักจัดรายการก็จัดรายการไปเลยถ้าจะเป็นช่างเทคนิคเป็นคนควบคุมเป็นเจ้าของสถานีเป็นผู้อำนวยการสถานีก็ควรจะบริหารสถานีให้ดีอย่างเดียวสุดท้ายก็เลยเลือกการที่จะดูแลพอกอยสถานีเป็นผู้อยู่เบื้องหลังตื่นเจ้ารับเจ้าตื่นเจ้านอนดึกตื่นเจ้าเจ้าของท่านพระครูสมุวิศวัตนี่ก็คือตี 1 ตี 2เนื้อสถานตื่นมาเปิดเครื่องตื่นมามอนิเตอร์ควบคุมรายการสถานีต่างๆตุลุงยองตื่นมาจัดรายการตี 3ท่านพระครูสมุวิศวัตต้องตื่นประมาณตี 2 ปลายเพื่อจะมาเช็คสัญญาณในรายการอย่างต่างๆว่าสถานีของเขาปกติโอเคก่อสถานีอื่นๆที่เอาสัญญาณไปออกอากาศเนี้ยตื่นกันแล้วยังเกาะสัญญาณกันแล้วยังอย่างอีเป็นต้นสถาอันนี้ก็คือสิ่งที่อาตมาบอกว่าผู้อยู่เบื้องหลังผู้ที่ปิดทองหลังพระที่มีความสำคัญต่องานเผยแผ่ของเขาหลวงปู่จะกลับแล้วอีหลวงปู่จะกลับแล้วอีเอาสาธุวิกยังไม่ห้องหลวงปู่สันหัวลึกๆสถาเอาสาธุ
ถวายความเคารพเนอะหลวงพ่อเป็นเจ้าคณะเจ้าคณะตำบลหลวงพ่ออยู่วัดวังสิงห์คำศรัทธาญาติโยมจะกลับแล้วก็จัดรายการทางวิทยุเหมือนกันเนอะศรัทธาทั้งหลายเปิดจัดในช่วงเวลาตอนเจ้า6 โมงเจ้าเนอะเปิดจัดรายการธรรมะของหลวงพ่อสนุกสนานศรัทธาบักเครียดเนอะเสียงทุ่มกลางวานจัดรายการเพื่อนเทศกำเมืองไพเราะเนาะแล้วก็บรรยายธรรมได้สะอาดมดจดเข้าใจง่ายฟังคำเดียวก็รู้เรื่องเลยบ่มีวกวนก็เป็นครูบาอีกท่านหนึ่งที่ได้เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนองค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านทางสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินเนอะลูกเนนขอกาแฟสักแก้วหรอก็น้ำฮ้อนมาละเอามาแก้วนึงศรัทธาญาติโยมที่กำลังเดินทางมาเนอะเดินทางเข้ามาแล้วถ้าเป็นแม่บ้านแม่ครัวคนบ้านเฮาก็ไปต่างปุ้นเนอะห้องครัวปุ้นนะถ้าเป็นพี่น้องคนเฒ่าคนแก่ก็มาเพะมาอู่กับอีปออีแม่มาอู่กับครูบาอาจารย์ทางเพะเนาะส่วนพี่น้องหมู่เฮาคนหนุ่มคนกำเนอะบาแปลงแห่งนักอันดังอันใดก็ตามที่มันบาเรียบร้อยดูอันใดเกะกะความหูความตาก็ช่วยกันบริหารจัดการมอบหมายอำนาจให้เต็มที่เลยช่วยกันดูแลพอกอยไปแหมสักกรรมศรัทธาญาติโยมก็คงจะมีเท่าแก่พี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงบ้านตังตกออกขอกไตหนเหนือพี่น้องบ้านปงไตพี่น้องกัดปงพี่น้องปงเหนือพี่น้องหังชัดหลายที่หลายแห่งก็จะเดินทางเข้ามาร่วมเอาศพลงเอาศพขึ้นสู่ปราสาทแก้ววิมานคำบ่ค่ำบรรแลงค่ำคืนนี้ก็จะมีพระธรรมเทศนาค่ำคืนนี้องค์เทศนาศรัทธาญาติโยมบางพ่องได้เป็นแฟนรายการของเปิ้นฟังแต่ในวิทยุบ่เคยหันตัวกำเตื้อมาพอเอาคนเดียวเนอะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมหลายคนว่าเปิ้นถ้าจะเท่าเต็มทีละอายุ7-80แล้วก้าอีน่ะเขาได้ยินเปิ้นโทรไปหาอาจารย์ก็เป็นดีตลกเหมือนกันอาจารย์เปิ้นว่าอาจารย์คือตายอายุว่าอายุเท่าใดอีน่ะคนที่ฟังรายการเปิ้นว่าเจ้าว่าสัก80ถ้าจะได้อีว่าอาจารย์ก็ไขหัวคือความจริงเปิ้นอายุ40อยู่สถา40ปลายเนี่ยเนาะแต่ว่าได้บวชมาเมินแล้วบวชตั้งแต่เป็นสามเณรแล้วก็ฮักงานเผยแผ่ทำงานด้านการเผยแผ่มาเมินมานานแล้วตั้งแต่เป็นสามเณรมาตั้งแต่สมัยที่อัดเทปไปส่งสถานีวิทยุกระจายเสียงต่างๆจนฮอดบัดเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าชั่วโมงบินชั่วโมงที่ทำการทำงานมานักหนาบ่น้อยศรัทธาทั้งหลายวันนี้อีปออีแม่ศรัทธาเนาะก็จะได้ฟังน้ำเนียงเสียงธรรมของครูบาอาจารย์ของอาตมาท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะท่านอาจารย์บรรยงอภิวัฒโนหรือว่าพระครูอภิวัฒนวิกรมเจ้าอาวาสวัดปากตางเจริญดอยสะเก็ดว่าปากตางเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ไม่ใช่ดอยสะเก็ดเนอะจ้าในงานศพปัจจุบันนี้เนาะก็รู้สึกว่าบ่เหมือนบ่ก่อนไปหลายอย่างเหมือนกันนะศรัทธาญาติโยมปกติแล้วในสมัยก่อนเนี่ยปีน้องมีไหนบ้านไกลเรียนเคียงบ้านเฮาเนี่ยมดบ้านมดจองจะมาช่วยกันมาช่วยตะเตรียมนั่นนั่นนี่เนาะอาหารการกินก็กุมวะนะกุมก็บอกกุมก็บอกกุมนะเพราะคนนักคนหนาแต่ปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 มีการแพร่ระบาดไปนักหนา 3-4 ปีมาแล้วศรัทธาไปไหนบ่ใส่หน้ากากนี่ก็มันหู้ซึกเดียมหู้ซึกอายเพื่อนนะไปบิณฑบาตเดินไปถึงกลางทางพอจะถึงที่บิณฑบาตลืมเอาแมสไปนะจำเป็นได้ปีกไปเอาศรัทธาญาติโยมเพื่อความปลอดภัยของตัวเฮาโดยเพื่อความปลอดภัยของศรัทธาญาติโยมโดยกลายเป็นว่าบัดเดี๋ยวนี้ถ้าเฮาบ่ได้ใส่แมสใส่อย่างไปไหนก็เหมือนกับว่าจะเป็นที่รังเกียจของคนทั้งหลายไปฉะนั้นทุกคนทุกวันนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวงานศพงานสากบางทีพอบ่ได้ไปร่วมโดยช่วยกันงานบางงานนี้ถ้าในครอบครัวนั้นเป็นโควิด -19 กันเนี่ยสั่งกักตัวก็มีแผ่วกักศพสถาบางงานศพนี่
งดการจัดงานเพราะใหญ่เพราะบ่มีไผไปช่วยแล้วก็ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็บ่มีไผไปสวดช่วงก่อนเป็นจะนั้นเนาะแต่ณปัจจุบันนี้อาตมาคิดว่าสถานการณ์ต่างๆมันคลี่คลายผ่อนคลายไปนักแล้วเนาะตุลุงหนุ่มตุปีหนุ่มลองเช็คเรื่องของอันลำโพงเฮาของเฮาต่อสัญญาณไปหาเปิ้นทางพุ่นใดก่อนว่าเดี๋ยวเปิ้นจะเปิ้นจอดรถพุ่นเนาะเดี๋ยวก็ประสานงานกันเนาะเปิ้นจะมานี่ล่ะเปิ้นเปิดอยู่ล่ะฮะหันอูจากกระเปิ้นก่อนเนาะเนาะก็วันนี้เราจะถ่ายทอดด้วยนะท่านอาจารย์เวลานี้เป็นของวัดไฟหินของเขาเป็นที่ไหนนี่ออกอากาศของไหนวัดไฟหินเขาช่วงนี้อาจารย์ออกอากาศเป็นของที่ไหนวันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งบ้านเปิ่นอยากจะได้ยินเรื่องราวของเฮาที่ทำงานที่นี่อาจารย์ออกอากาศได้ก่อนลองเช็คก่อนฮะต่อเลยมาลูกเนนมาจัดการให้อาจารย์เด้อวางนี่นะวางอันจะว่าเต้นเนาะได้เต้นมาขอบให้เปิดเนาะปลอดภัยดีเนาะทดสอบ2 3 4ได้แล้วเนาะต้องขยับให้มันโป้นนันติ่นใจคาไปเตียนฝนจะตกใส่เปิดเอาเข้าเต้นก่อนก็ได้ก่อนประมาณนั้นได้ตอนนี้ก็เช็คสัญญาณอยู่เนอะศรัทธาญาติโยมท่านอาจารย์กำลังกลับมาความจริงอาจารย์อยู่ที่ไหนก็มอนิเตอร์ควบคุมได้แต่วันนี้ลืมของสำคัญลืมโทรศัพท์มือถือฝ่ายติดต่อก็ไม่ได้มีกับคนจมเวลามีการงานอย่างมันกว้างอีกครับเพื่อนว่ามันกั่งมันกว้างอย่างก็เป็นดีลืมไปหมดศรัทธาญาติโยมบางคนก็โทรมาจมอาจารย์ว่าบอกอีเมลสักกรรมโลยนะอาตมาก็เลยว่าจัดรายการทางวิทยุนี่ก็บอกผ่านรายการวิทยุแล้วศรัทธาได้ยินก็โทรไปบอกกันจิมถ้าจะมาท่านอาจารย์โทรไปบอกคนนั้นคนนี้คนเดียวเปิ้นก็บัดแล้วเนาะเพราะว่าศรัทธาที่ไปมาหาสู่ดูแลอุปถากอุปธรรมท่านอาจารย์พระครูที่วัดไฟหินมีหลายศรัทธาเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ออกอากาศของเขาแล้วเนาะ104ออกอากาศแล้วศรัทธาญาติโยมขออนุญาตเนอะไหว้ครูเหี่ยกรรมก่อนนะออกอากาศแล้วขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้า3ประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันตเจ้าจุตนจุองค์คุณครูบาอาจารย์คุณศีลธรรมกรรมฐานจงแผ่มาปกปักรักษาอภิบาลปกป้องคุ้มครองอย่างครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระเปื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ปกห่มรักษาศรัทธาถาสาธุชนคนเฒ่าคนแก่อีป่ออีแม่ทั้งหลายติดตามรับฟังรายการสารธรรมยามบ่ายทางสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินของเฮา
โดยอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยรับผิดชอบดำเนินรายการในช่วงเวลานี้แทนครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวแทนครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจก็ขอความสุขสวัสดีบังเกิดมีแก่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่รับฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองพบกันแล้วปะกันแล้วบักแล้วที่จะได้นำสิ่งเรื่องราวสาระดีๆมามาจ้ามาบอกมากล่าวคือศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบเนอะศรัทธาทั้งหลายชีวิตของมนุษย์คนเฮาทุกๆคนได้ผ่านวันผ่านวัยมาบัดแตกต่างกันศรัทธาเฮาเกิดมาจากการที่จุติเข้าไปอยู่ในท้องของมารดาของคุณแม่เหมือนกันกูผู้กูคนบ่มีไผเกิดจากนอกท้องแม่สักคนคนทั้งหลายเกิดมาเพราะมีคุณพ่อที่ฮักกับคุณแม่เกิดโดยความฮักเกิดโดยความผูกพันเกิดโดยความปรารถนาดีของคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันทั้งนั้นคุณพ่อฮักกันคุณแม่ฮักกันกับคุณพ่อสร้างครอบครัวสร้างฐานะต้องการผู้สืบสกุลเลือกมื้อจันทร์วันดีได้มีลูกมีเต้าด้วยกันแต่งการแต่งงานได้มีลูกมีเต้าด้วยกันทุกคนผ่านความการมีชีวิตเหมือนกันกูผู้กูคนหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายเกิดมาจากการที่พ่อแม่ฮักกันแล้วก็ฮือกำเนิดของเฮามาเกิดอยู่ในท้องของคุณแม่มาอยู่ในท้องของแม่ตั้งแต่ตัวน้อยๆแดงๆเป็นเม็ดเลือดเป็นตุ่มเลือดค่อยใหญ่ขยับขึ้นมาจากวันเป็น2วันจาก2วัน3วันเป็น1เดือนจาก1เดือนเป็น3-4เดือนแล้วก็เป็น9เดือน10เดือนแล้วก็คลอดออกมาระหว่างวันเวลาที่เฮาทั้งหลายได้อยู่ในท้องของคุณแม่ของบรรดานั้นเฮาได้รับความฮักความอบอุ่นจากคุณพ่อจากคุณแม่จากญาติพี่น้องทั้งหลายเฮาเป็นที่รักของทุกๆคนทั้งที่เปิ้นบ่หันหน้าหันตาเฮากำเตือกโอ้ลูกจะเป็นตัวจะได้บ่ฮู้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายบ่ฮู้ฮักไปแล้วศรัทธาญาติโยมอาจจะครบ32ก็บ่ครบบ่ฮู้แต่ฮักไปแล้วอาจจะนั่งจะนอนจะเดินจะกินทุกอย่างระมัดระวังคอยระมัดระวังยิ่งเวลาที่ลูกอยู่ในครรภ์ใหญ่ขึ้นมา7เดือน8เดือนคุณแม่จะไปที่ไหนอีป่อจะต้องประคองไประวังนะแม่มันระวังจะเต้านะเดี๋ยวจะเป็นอันตรายกับลูกกับเต้าเป็นห่วงที่อยู่ตังในท้องศรัทธาแม่นี้รับบทหนักที่สุดเพราะอะไรอย่างเพราะว่าน้ำหนักของลูกที่อยู่ในท้องบางคนน้ำหนัก 3-4 กิโลนะรวมถึงสปานที่อยู่ในท้องบัดต่ำกว่า7กิโลที่โยมแม่ที่คุณแม่จะต้องแบกน้ำหนักตัวเก่าเกินน้ำหนักจริงเป็นน้ำหนักของลูกที่อยู่ในท้องศรัทธาเดินไปไหนก็บ่สะดวกขาเดินเมื่อพอหัวไม่ตีนเพราะบ่หันก็อดทนแล้วก็รอว่าบ่ได้ลูกหน่อยของอีแม่จะเกิดเสียทีจะได้ออกมาเสียทีอยากจะหันหน้าลูกรอวันรอคืนเพื่อจะได้หันหน้าลูกถึงจะทุกข์ทรมานสักเพียงใดการนอนสถาคนที่มีท้องอาตมาบอกเคยมีกำเตือนตุเจ้าปัจจัยบ่มีโอกาสได้มีคนที่เปิ่นเป็นไม่ยิงเขามาหันเปิ่นท้องสถาการนอนก็ลำบากนะต้องคอยนอนตะแคงนอนนี่หายใจก็ลำบากนอนก็ลำบากทุกสิ่งทุกอย่างลำบากไปหมดแต่เป็นความลำบากที่มีความสุขศรัทธาทั้งหลายความสุขจิตสุขใจที่อาจจะได้มีบุคคลอันเป็นที่รักออกลืมตามาดูโลกอยากจะหารพ่อแม่ทุกคนญาติพี่น้องทุกคนกองพ่อคอยพ่ออยากจะหันลูกอยากจะหันตัวน้อยที่เกิดออกมาเพราะเกิดออกมาศรัทธาวันที่จะเกิดลูกเกิดเต่านั้นสมัยก่อนโบราณมาบ่มีโรงพยาบาลอย่างบัดเดียวนี้คนบ่ก่อนเป็นว่าเกิดบ่แปะปลาตายเกิดบ่ได้ก็ต้องตายด้วยกันถึงแม่ถึงลูกการเกิดลูกเหมือนกับการเสี่ยงชีวิตนะศรัทธาเสี่ยงชีวิตของคนเป็นแม่
บ่ใจเรื่องที่บ่ใจเรื่องเล็กน้อยสำหรับคนสมัยก่อนโบราณเพราะอะไรอย่างเพราะว่าลูกเกิดบ่ได้เนี่ยถ้าเกิดบ่ออกนี่ถ้าลูกมันขวางยะจะได้กับบ่ออกสมัยก่อนเพิ่นบ่มีการผ่าตัดถ้าเกิดบ่ได้ก็ตายคำตายถึงแม่ถึงลูกก็มีศรัทธาญาติโยมเคยได้ยินหนังเรื่องแม่นาคพระโขนงอันนั้นก็ตายนะตายคำต้องตายเกิดบ่ได้ในพุทธประวัติก็มีคนที่เกิดลูกบ่ได้เนาะอย่างท่านสามเณรสังกิจจะนั้นคุณแม่เปิ้นก็เกิดบ่ได้เหมือนกันเกิดบ่ได้10 เดือนแล้วท้องมันใหญ่เกิดบ่ออกเกิดบ่ได้เป็นลมแม่เป็นลมไปเป็นลมไปคนทั้งหลายก็ว่าเปิ้นตายแล้วเนาะก็ปาเอาไปเผาวันนั้นคนสมัยก่อนเปิ้นเผาวันนั้นเลยลูกเอาเข้าป่าช้าลากเข้าไปป่าช้าเอายองบนเชิงตะกอนก็ทำการเผาปรากฏว่าขนาดติดจุดไฟคณะติดจุดไฟอยู่นั้นเนาะปรากฏว่าฝนมันตกมาฝนมันตกมาบ่สามารถจะจุดไฟติดได้เอาหมู่ซับเปลือยะจะได้ก็บ่ได้ยะจะได้ก็บ่ได้ก็กลัวเนอะท่านอาจารย์หลวงพ่อมาเนอะท่านพระครูหลวงพ่อเจ้าอาวาสเนอะหลวงพ่อเจ้าอาวาสไปธุระทางนอกกลับมาแล้วนะคุณว่าอาจารย์บริการอย่างดีจัดห้องรับรองไว้ตั้งหลังพุ่นเนอะค่ำคืนนี้พักผ่อนได้สบายทีมงานทุกปีหนุ่มแล้วก็ท่านอาจารย์ท่านพระครูก็ได้จำวัดกันอยู่ที่นี่ธรรมภาพก็จะเปาะเปิ่นอยู่ที่นี่คนละสถานเนาะในเรื่องที่อาตมาว่าไว้ตะกี้เนาะพอจุดไฟบัดติดแล้วคนทั้งหลายซับเปลือมันข้ามมันมืดมันกลัวผีมันก็หนีออกจากป่าช้าไปเหวะสถานพอหนีออกจากป่าช้าไปปุ๊บก็ปรากฏว่าน้องน้อยเกิดตอนนั้นเกิดด้วยอิทธิฤทธิ์ของเปิ้นเพราะว่าน้องน้อยที่จะเกิดนั้นเป็นชาติสุดท้ายของเปิ้นแล้วเปิ้นก็ได้เกิดออกมาลืมตาดูโลกแล้วก็พอต่อมาเนาะคนก็เทวดาเปิ้นหันน้องน้อยเกิดออกมาแล้วก็เป็นผู้มีบุญมาเกิดเทวดาก็เลยอุ้มไปไว้ที่หน้าบ้านซับเปลือซับเปลือที่ดูแลป่าช้านั่นนะซับเปลือก็บอกว่าน้องน้อยลูกที่ไหนมาอยู่ที่หน้าบ้านอุแวะไปพอแล้วเป็นตาดีฮักก็อินดูฮักใคร่ต่อตัวของทารกคนนั้นก็เอามาเลี้ยงดูตัวลูกของตัวเก่าจนใหญ่หน้ากาบาลมาพอใหญ่หน้ากาบาลมาแล้วเนาะก็อายุได้7 ขวบน้องน้อยคนนี้ก็ไปขอป่อนะซึ่งเป็นซับเปลือนั้นป่อบัดเดียวนี้ผมเคยบวชเป็นสามเณรวะสุดท้ายก็ได้ไปบวชเป็นสามเณรในสำนักของท่านสารีบุตรแล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เป็นสามเณรก็ได้บรรลุอรหันต์ตั้งแต่หันมาศรัทธาญาติโยมอันนี้ก็เป็นเกิดว่าแป๊บปัดตายนะแล้วก็คนไทยของเขาก็มีนักมีหลายที่บ้านอาตมาก็มีหลายคนเหมือนกันที่เป็นเกิดลูกมาได้กลายเป็นว่าตายทั้งกลมเนาะตายโดยลูกไปเปิ้นก็เอาไปฝังเปิ้นบอกว่าถ้าอย่างอันนี้จะเฮี้ยนขนาดนี้นะถ้าเป็นสมัยนี้สถาบ่ได้ตายตึงแม่ตึงลูกนะถ้าเกิดบ่ได้เปิ้นก็ไปโรงพยาบาลเปิ้นก็ผ่าตัดออกมาเป็นตาดีอินดูน้อยๆเนาะสถาแม่ตายความจริงน้องน้อยตั้งในต้องยังบัดตายด้วยนะแต่สุดท้ายก็ต้องตายไปโดยแม่เพราะว่าบ่มีไผที่จะไปพาไปเอาเปิ้นออกมาได้นะบ่มีไผช่วยชีวิตเปิ้นได้ก็ตายไปด้วยกันแต่ว่าทารกบางคนเกิดการแท้งตอนที่อายุครรภ์สูงแล้วคือทารกตายในท้องก่อนสุดท้ายก็ทำให้แม่เสียชีวิตจากไปก็มีอันนี้เปิ้นถึงบอกว่าเกิดบ่แป๊ะปลาตายเกิดบ่ได้ปลาตายไปเพราะเกิดออกมาคลอดออกมานั้นศรัทธาญาติโยมถ้าบ่มีแม่คอยป้อนน้ำป้อนข้าวคอยดูแลหือน้ำหือนมกินลูกของมนุษย์บ่เหมือนลูกงัวลูกควายศรัทธาลูกงัวลูกควายเกิดมาแล้วนอนชักจำลำลึกตึกตักลุกขึ้นมาเชาะกินนมเชาะกินหญ้าได้นะแต่ลูกมนุษย์ของเฮานี้ถ้าลองปล่อยไว้ก็ตายอย่างเดียวนะกินอย่างบ่ได้บ่มีนมกินก็ตายเนาะบ่มีนมกินก็ตายถ้าบ่มีพ่อแม่คอยดูแลก็ตายไปฉะนั้นต้องอาศัยพ่อแม่ได้คอยประคบประงมดูแล
จนตั้งแต่เล็กแต่น้อยถึงใหญ่โตขึ้นมาเป็นผู้เป็นคนส่งไปห้ำไปเฮียนเฮือศิลปะวิทยาอบรมพร่ำสอนทุกสิ่งทุกอย่างเฮือลูกเป็นคนดีพ่อแม่เป็นคนดีก็อยากจะให้ลูกเป็นคนดีว่าอยากให้ลูกเป็นขยะสังคมคอยอบรมบ่มนิสัยเอาสิ่งดีๆใส่ไปในตัวของลูกพ่อแม่บ่ฮู้จะสอนลูกจะใดส่งไปห้ำไปเฮียนในโรงเรียนก็มีสถามีโรงเรียนบอกว่าจะเป็นโรงเรียนบัดเดียวนี้ถ้าพ่อแม่มีตังน้อยก็ส่งไปโรงเรียนตีเปิลมีค่าใช้จ่ายสูงเป็นโรงเรียนฝรั่งพ่องเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงโด่งดังพ่องก็เพื่ออะไรอย่างก็เพื่อจะให้ลูกให้เต้ามีการศึกษาดีแล้วก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในสังคมยุคปัจจุบันนี้ครอบครัวของอีพ่ออีแม่ป้าอุ้ยหอมเนาะป้าอุ้ยหอมแล้วก็แม่อุ้ยคำปันสิทธิวงศ์ก็มีลูกด้วยกันอยู่4คนด้วยกันคนที่หนึ่งเป็นผู้หญิงเป็นแม่หญิงเปิ้นก็เป็นครูบาอาจารย์นะเป็นครูบาอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนกีฬาตอนนี้เป็นข้าราชการที่เกษียณข้าราชการบำนาญเพราะว่าเกษียณราชการแล้วคนรองคนที่สองนั้นเป็นพ่อจายเปิ้นมีลูกพ่อจาย2 คนแม่หญิง2 คนคนที่สองก็คือท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจซึ่งทีแรกจะบวชสัก7 วันสัก15 วันเพื่อจะทดแทนบุญคุณของอีแม่แล้วก็จะไปทำการทำงานไปห่ำไปเฮียนต่อบวชไปบวชมาจาก7 วันเป็น15จาก15เป็นเดือนแล้วยาวมาจนถึงบัดเดียวนี้30 พรรษาแล้วศรัทธาก็บวชมาเรื่อยๆแล้วก็บวชมาแล้วไปห่ำไปเฮียนตั้งพระเนาะเป็นเรียกว่าปริยัติธรรมตั้งสายพระปริยัติธรรมก็มีตึงแผนกธรรมบาลีแล้วก็สามัญก็จบมาหมดแล้วศรัทธานักธรรมก็จบนักธรรมชั้นเอกบาลีก็เฮียนหู้เพื่อจะเอามาอ่านพระไตรปิฎกได้แล้วก็ในความรู้ตั้งโลกก็เป็นคนที่ได้ห้ำได้เฮียนจนจบปริญญาของมหาวิทยาลัยส่งมจรมหาวิทยาลัยส่งเชียงใหม่ได้ปริญญาตรีปริญญาโทเป็นผู้ที่ใฝ่ในการศึกษาตลอดเป็นผู้ที่ประยุทธ์นิ่งในการศึกษาศรัทธาโดยเฉพาะเรื่องราวของการเผยแผ่นี้อาตมามีโอกาสได้นั่งนั่งจ่าได้ฟังครูบาอาจารย์เปิ้นกันเปิ้นทบทวนความหลังกันตั้งแต่เป็นพระหนุ่มเน้นน้อยเนาะเป็นพระหนุ่มสมัยที่กำลังเฮียนอยู่ทำงานเผยแผ่กับครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์สาธิตท่านอาจารย์อภิวัฒนวิกรมสมัยที่ยังบ่มีวิทยุชุมชนกำเตื้อสมัยที่เปิ้นเป็นวิทยุอย่างบอกก่อน1 ปน.กาวิทยุของตั้งการถึงนั้นสถาวิทยุของทหารวิทยุของอสมทของกรมประชาสัมพันธ์ท่านอาจารย์ก็กับทีมงานที่เปิ้นชอบการเผยแพร่ทั้งหลายนี้เปิ้นก็ไปส่งเทปเนาะมีการอัดเทปเสียงอัดเทปแล้วก็ไปส่งสถานีไปเปิ้นไปเล่าคือการมากันไปฟังเปิ้นเล่าประสบการณ์ในชีวิตของเปิ้นผ่านมาเน้นหนาสถาตั้งแต่สมัยใจเทปแล้วก็ต่อมาก็ใจซีดีแล้วต่อมาเทคโนโลยีสมัยใหม่นี้เปิ้นใจโน้ตบุ๊กใจมือถืออย่างต่างๆครูบาอาจารย์ก็จำเป็นพัฒนาความรู้ให้เพิ่มขึ้นอาตมาก็ถามว่าอาจารย์ไอ้โปรแกรมอย่างโมนี้การดูแลการควบคุมที่นี้อาจารย์ไปเฮียนที่ไหนอาจารย์ว่าเฮียนด้วยตัวเองนะเฮียนด้วยตัวเองดูใน YouTube ไปดูไปห้ำไปเฮียนไปศึกษาเอาคนเดียวอาตมารู้สึกถึงในความสามารถที่อาจารย์เปิ่นไปค้นคว้าไปไปทำมาแล้วก็สิ่งที่ประทับใจที่สู้ศรัทธาญาติโยมมีญาติโยมอันหอมสตังงานศพมาโอนเข้าบัญชีอาตมาแล้วก็วงเล็บไว้ตั้งลุ่มว่าอันหอมศพของท่านอาจารย์พระครูที่อยู่เบื้องหลัง เปิ้นบ่ฮู้จักท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจเปิ้นว่าท่านพระครูที่อยู่เบื้องหลังการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่อาจารย์จังในวิทยุเนาะเปิ้นบ่ฮู้จักชื่อแต่ว่าเปิ้นบอกว่าผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จศรัทธา
คงปฏิเสธบ่ได้นะถ้าเฮาจัดรายการบอกว่าอู้ดีจะได้ก็ตามแต่บ่ได้ออกอากาศบ่มีสถานีวิทยุออกอากาศแล้วก็บ่มีคนควบคุมการออกอากาศดูแลสัญญาณดูแลเสียงอย่างต่างๆไปออกอากาศนั้นมันก็บ่มีความหมายอย่างสถาอู้ดีอู้เก่งเท่าใดก็ตามแต่ว่าคนที่บ่มีคนฟังที่บ่มีคนฟังเพราะอย่างเพราะมันบ่มีสถานีส่งไปถึงมีสถานีส่งถ้าบ่มีคนควบคุมดูแลมันก็บ่เกิดประโยชน์อย่างเช่นเดียวกันเพราะว่าเสียงเฮามันบ่ไปเข้าวิทยุอย่างอาตมาอยู่ที่นี่บัดเดียวนี้เสียงออกที่วิทยุของศรัทธาพี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็ด้วยความเมตตาของท่านอาจารย์พระครูคอยมอนิเตอร์ควบคุมตะกี้นี่ก็รอเปิ้นตั้งแต่เจ้ามาแล้วนะท่านพระครูมาก็ถึงสามารถจะควบคุมออกอากาศไปที่วัดฝ่ายหินได้ตอนนี้เนอะศรัทธาญาติโยมอาตมาก็อยากจะเช็คเสียงเนาะว่าศรัทธาญาติโยมฟังจากที่ไหนตั้งใดพ่องฟังแล้วตอนนี้ได้หู้และยังว่าโอ้ที่ครูบาอาจารย์ของพี่น้องหมู่เฮาท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจเปิ้นมีงานกับบ้านกับจองเปิ้นเป็นงานอวมงคลเป็นงานการเสียชีวิตจากไปของโยมแม่คำปันสิทธิวงศ์ซึ่งเป็นโยมแม่ของเปิ้นถ้าศรัทธาญาติโยมฟังอยู่ที่ไหนอยากจะแสดงความเสียใจกับครูบาอาจารย์ช่วงก่อนที่จะเข้าสู่พิธีกระเดียวแห่มสักกัมประมาณสัก4 โมงป่าย5 โมงก็จะเป็นพิธีเจิญศพคืนสู่ปราสาทเนอะศรัทธาญาติโยมอยากจะแสดงความไว้อะไรอยากจะจะจ่ากับครูบาอาจารย์ผ่านไมค์ตรงนี้ท่านอาจารย์เพิ่นได้ยินเนอะก็โทรมาในเบอร์โทรของอาตมา 0808844173 เนอะ0808844173โทรมาได้เจริญปอนโยมปี้พิษสมัยรอจะรอหวายเนาะได้เจ้ารอเจ้าอยู่ถึงกี่โมงท่านเขาอยู่ถึงสวดเซตปุ่นพี่เซตพิธีตอนกลางคืนปุ่นวันนี้นะเจ้าอยู่ด้วยอาจารย์ถึงกลางคืนถึงเซตพิธีหมดเลยเจ้าแต่คืนนุ่มได้ปิ๊กมากะแต่คืนปิ๊กมาบ่ได้บ่มีไผมาส่งนะมันเพราะว่าเข้าไปปุ้นแล้วก็คืออยู่ในป่าแล้วนะบ่มีไผมาส่งก็จำเป็นต้องตื่นเจ้าทับปิ๊กมาก็ต้องปิ๊กไว้แหมเพราะตอนเจ้าต้องไปบินทบาทเลี้ยงหมูเลี้ยงหมา ถ้าบ่ได้บินทบาทหมาน้อยก็ให้กินข้าวขอบคุณนะโยมพี่เนอะสัญญาณโอเคเนาะชัดเจนแล้วเจ้าดีมากเนอะสัญญาณชัดเจนเนอะศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ตอนนี้จะโทรมาให้กำลังใจท่านอาจารย์เนอะแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของโยมแม่ของท่านอาจารย์โทรมาได้เนอะเจริญปอนโยมพี่พิสมัยเจริญปอนโยมพิสมัยสุริโยดรครอบครัวของเปิ้นก็เป็นครอบครัวโยมอุปถากของท่านพระครูศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแล้วก็เปิ้นก็จัดรายการตั้งสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ตัวเนอะมาแล้วเจริญปอนโยมแม่พวงพกามาสการเจ้าชัดเจนดียายคำปันเนาะเจ้าแม่หรือว่าแม่สอนไปสู่สุคติเนาะเจ้าแม่จะได้ไปจ้ะเจ้าแม่ตะคืนฟังวิทยุเนี่ยกะร้านวันนี้เปิดโซ่ซ่าอย่างผู้ขึ้นมันมาสูนน่ะเจ้าท่านอาจารย์บ่ได้ควบคุมอยู่ที่สถานีมันก็อิดผ่องอีแม่เฮ้ยเนาะแล้วท่านมีไหนบัดเดี๋ยวเนี่ยบัดเดี๋ยวนี้อยู่นี่ละมาควบคุมที่นี่ละบัดเดี๋ยวได้ยินเสียงดีแล้วยังได้ยินเสียงดีโซ่ซ่าอย่างมุมันบัดเดี๋ยวนี้ยังโซ่ซ่าอยู่กะมันศูนย์ขึ้นมันศูนย์ขึ้นมันศูนย์อาจารย์ศูนย์จะได้นี่อย่างพวกโฆษณาขายขวามีโฆษณาเข้าไปด้วยกันตอนนี้มันบัดแจ้งในท่านนะได้ในงานนั่นนะมันที่อื่นอ่ะทันนี้ที่อื่นมันศูนย์บัดเดี๋ยวนี้ชัดเจนเนาะวันนี้เดี๋ยวแม่โซ่หาก่อนเนอะ
เอาฟัง ไม่ต้องฟังจะรบกวนละ เจ้าอีแม่ลองฟังพอแห่ไม่เนอะอาจารย์ปรับปรุงแล้วนะสาธุสา เจ้า ธุ เจ้า เจ้าเอาศรัทธาญาติโยมท่านอื่นๆโทรมาให้อาตมาเช็คกรรมอาตมาขอเช็คกรรมเนอะเช็คสัญญาณกรรมเพราะว่าตะวานี้ก็ยอมรับเนาะว่าเสียงมันอาจจะโซซ่าเนอะโดยเฉพาะช่วงที่มีการเตะตะวาอินะศรัทธาญาติโยมบางท่านก็บอกว่าโอ้อาจารย์ฟังบอกรู้เรื่องเลยมีเสียงเพลงแทรกเข้ามาก็บอกว่ามันแทรกที่สถานีปุ้นหรือว่าแทรกที่เฮาเนาะก็ไผ่ที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็โทรมาบอกมาอุมาจากันเนอะเจริญปอนโยมแม่บัวไหล เจ้าชัดเจนดีแล้วลูก อ๋อได้แล้วเนาะโอเคได้ กัน ละเมื่อคืนบ่ได้เพราะว่าเสียงมันซ้อน อ๋อบัดเดี๋ยวนี้ได้แล้วเนาะ ประเดี๋ยวนี้ได้ละ อ๋อขอบคุณอีแม่เนอะ บอกว่าท่านอาจารย์เนอะ ว่าใด คือกำลังใจเนอะ เจ้าสู้ๆอีเนาะ สู้ๆ อินดูล้ อินดู ำ ล้ำ แม่ก็มีเวลาอยู่น้อยเดียวนะเนี่ยจะทำบุญไปเรื่อยๆนะเวลาแม่น้อยละ เจ้าเวลาทุกคนนี่แม่บอกว่าไผ่น้อยเหมือนกันหมดอะทุกคนน้อยเหมือนกันหมดนะบัจใจว่าคนอายุ80-90น้อยนะคนอายุ30-40ก็น้อยเหมือนกันเขาบอกหูหวานผุ่มเจ้าเขาจะตื่นก็บัดตื่นนะกันแม่เฮย นั่นละแม่ฝังลูกทำบุญจิตตานนะลูกนะ อ๋อลู่เอาญาติเอากะ ก็แยกอ่ะเขาเป็นรบกวนท่านมหาเนี่ย เจ้าแม่ รบกวนเพื่อนน่ะเนี่ยปุญญาใดก็ดีใจละได้ทำบุญก็ยังมาได้ใส่นี่แต่เนาะ โอ้บ่เป็นอย่างอีแม่เขายินดีเป็นสะพานบุญคือคนเฒ่าคนแก่เขามั่นใจนะว่าคนแก่บัจจุทุเจ้านะ แม่บัดถ้าว่าแม่มันแน่ใจแม่ก่อนมานี้นะใจถ้ามันยักใส่วันยุดวันอย่างอ่ะโอนมือถือก็โอนบัญชีเอาก็บัญชีนี้โทรศัพท์มือถือท่านนัก ที่เชียร์ที่เจ๊เจ้าแม่ได้แล้วเนาะขอบคุณอีแม่เนอะขอบคุณอาจารย์เป็นกำลังใจท่านเนอะดูแล้ว เจ้าเจริญปอนนี่แม่ขอบคุณเนาะเจ้าแม่บัวไหลเนอะแม่บัวไหลปุ้นนะโอ้แม่กรกำมลมาแล้วแม่กรกำมลเจริญพรแม่กรกำมลดอยน้อยเนาะอีแม่จ้าฟังอยู่ชัดเจนดีโอ้ดีแล้วชัดเจนดีก็ดีแล้วมาก็วันนี้ไม่ได้ไปหรอกอันฝากอันน้องไหมหอมไปด้วยแล้วจ้ะอ๋อแต่ว่าอันค่ะอ๋อแม่กรกำมลเขยกลางเนาะ500 บาทเนาะจ้าเจ้าโอ้ดีใจกำลังใจให้อาจารย์สมุยสุภัทรด้วยนะจ๊ะจ้าท่านอาจารย์นั่งฟังอยู่เหมือนกันจ้ะจ้าแข็งแรงเนาะแม่กรกับเพิ่งเสียไปเหมือนกันเมื่อวันที่16เมษายนนะจ๊ะโอ้เมษายนเนาะโอ้อาตมาไม่ทราบเลยไม่ได้บอกใครจ้ะอ๋อสาธุก็ยังนึกอยู่ว่ามาแล้วก็ไปเนาะอายุมากอายุน้อยก็ไปเหมือนกันจ้าขอบคุณจ้าเป็นกำลังใจให้นะคะสาธุขอบคุณเด้อขอบคุณอีแม่จ้าอายุมากอายุน้อยก็ไปเหมือนกันอย่าประมาทชีวิตคนเราประมาทไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวเบอร์ใหม่6769จากตังได้เอ่ยฮับแล้วเนอะ6769เจ้านมัสการเจ้าอันนี้บ่ได้จดกำเตื้อนี่เป็นเบอร์ไผ่บ่ได้จดกำเตื้อเบอร์ไผ่เอ่ยแม่บัวบุญเสาหินหนองหอยแม่บัวบุญเสาหินหนองหอยแม่เขาชอบประกาศก่อนนะแม่บัวบุญเสาหินหนองหอยได้รับประกาศแล้วรอกรรมแม่บัวบุญเสาหินหนองหอยขอแสดงความเสียใจกับพระอาจารย์ตัวเนื้อเจ้าพระอาจารย์จะรู้จักแม่บัวบุญเจ้าแม่บัวบุญเสาหินเนาะหนองหอยเจ้าพอดี
ก็ได้ไปตัวเนิ่นนะเจ้า เจ้าเจ้าโอ้บ่ได้มาเนาะ เจ้า เจ้า เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพระอาจารย์เนาะ ใจละ ก็บอก ใจละ ว่าพระอาจารย์ ใจละ เจ้าเจ้า แต่อีแม่เปิ้นอายุยืนเปิ้นอายุยืนแล้วก็เปิ้นไปด้วยความสงบนะบ่ได้รบกวนอย่างไผซักอย่างอีแม่ อายุมันตั้งใดก็เจ้า 83นะม อ๋อ83 83ก็ได้38ก็ได้เนอะ เปิ้นก็ไปดีแล้วเจ้าเนาะ เจ้า อ่า เจ้า แสดงความเสียใจกับพระอาจารย์ตัวเนอร์ สาธุขอบคุณเนอะแต่ท่านอาจารย์อีแม่เจริญปอ เจ้าน เจริญปอน นมัสการเจ้า เจริญปอนเจ้า ถวายความเคารพหลวงตามาแล้วแฟนรายการประจ โอ้ยชัดเจนชัดเจนวิทยุผมไม่ค่อยดีฮะ ำอ๋อเหรออ๋ออ๋อ เอา อ๋ วิท อ ยุต้องแขกของแขก อ๋อขอแขกขอแขกเป็ เขา น มันเป็นเครื่องมันของไอ้นั่นนะของชาตินี้นะ จ้า โอ้ฐานเห็นมาตรการครับบทใช้บทเวลาแล้ว อ้าวสาธุสาธุฝนตกไหมวันนี้หลวงตาแต่ว่าโทรได้คำเดียวฝนตกว่ะ ฟังยังเหีย ศรัทธาญาติโยมเนาะก็หลายๆคนท่านอาจารย์ก็ฟังอยู่เนอะท่านพระครูก็นั่งฟังอยู่ไปโดยเนาะก็เหมือนกับว่าเฮาบ่ได้มาแต่เฮาทักทายมาเฮือกำลังใจท่านอาจารย์ตลอดถึงลูกหลานครอบครัวเพิ่นด้วยนะเพิ่นอยู่ด้วยกันนี่หมดเนอะลูกหลานของอีป้ออีแม่เพิ่นมีอยู่4เสียชีวิตไป1ลูกลาเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วแม่อุ้ยบุญสว่างวันบ้านป่าลานสันทรายโทรมา2เตื้อบ่ได้รับอีแม่โทรมาแห่ใหม่เนอะถ้าฟังอยู่แม่อุ้ยบุญสว่างวันบ้านป่าลานสันทราย2ขอบคุณอีแม่เนอะถ้าบัดโทรมาก็ขอบคุณนี่แต่ถ้าโทรมาก็จะได้นาใหม่กับครูบาอาจารย์เนาะศรัทธาญาติโยมในงานศพของบรรเฮาวันดานั้นปกติเปิ่นจะเอาแจใส่หีบเย็นเนาะตั้งแต่วันแรกจนถึงก่อนจะถึงวันชาปนกิจศพวันดาอย่างอีตอนมแมลงเปิ่นก็จะเอาศพออกจากปราสาทเนาะแม่อุ้ยบุญมาแล้วเจริญปอนอุ้ย อายุ63ไม่ได้ปิดอุ้ยแล้วเนาะ โอ้ได้ก่ะมีอุ้ยมีหลานแล้วยังมีเหลนแล้วยัง บ่มีเจ้า โอ้อ่ะ เพราะว่าลูกบ่าวเสียไปแล้วได้10 ปีนะเจ้า อ๋อบ่เป็นยังเนาะ บอกว่าอันชัดเจนดีเนี่ยสถานีอ่ะ เจ้า กับตีบัวบูนคนเดียวกันนะกับท่าน ฮะ แม่บัวบูนสว่างบานกับอุ้ยบูนกับคนเดียวกันนั่นแหละ ที่แต่ว่าโทรมา โอ้ โทรไปอ่ะ โอ้ เป็นเซลล์ตุลุงยองน่ะกะ โอ้ ไม่เซลล์กันนะ กะเป็นแม่เซลก็จะ จ้ะ ลุงโอ้จ้า จ้ะ เออ ฟังอยู่ว่าเสียงอันวิทยุชัดเจนอยู่เชียงใหม่เพนะบ่มีอย่างรบกวนเนอะเดี๋ยววัน โอ้ดีละ อาจารย์จะซับสนกับเครื่องทรงนะกะ อ๋อได้กะตะคืนถ้าจะแต้อยู่ตะคืนเป็นว่า เจ้า เสียง แต่ บ่ คืน ชัด มีกะแต่คืนแม่ก็ฟังมันมีกะที่อันพระเปิ่นเทศนั่นนะ ดี พระธาตุหายนิ่ง อ๋อดีแล้วอีแม่ เจ้าเขาว่ามันฝนตกอะเมื่อคืนน่ะเนาะ อ๋อเจ้า เจ้าสาธุนะเจ้า สาธุเฮาบันทึกไว้นี่แม่อุ้ยบุญเขาจะฮ้องอุ้ยเนี่ยเนอะฮะ อุ้ยก็ได้ลูกมัน เออ 63แล้วลูกจะ64แล้ว เฮาฮ้องอุ้ยนะสา อุ้ย ธุ ได้ สาธุ กะอุ้ยดีกว่าง่ายดี น่า เจ้า ดีแล้วสาธุคุณหมอโอ้อีแม่คุณหมอมาแหมแล้วเจริญปอนอีแม่ตะวาหอมให้แม่แล้วนะเจ้าน มัสการเจ้า คุณหมอโอนมาแล้วเนอะ อ๋อแม่ก็ไม่จะบอกคือว่าเพิ่นโทรไปกับเพิ่นโอนไปหรือว่ามันแรงแล้วเด้อ เจ้าเพิ่นโอนมา แม่ แล้ว แล้ว เจ้าเพิ่นโอนมาให้ แม่ แล้ แล้ว ว เจ้า เจ้า ขอบคุณอีแม่บ่ได้จะได้ปะกันแหมหู้เนาะ วันหน้าตรงนี้วันหน้าตรงนี้ นะกะเดี๋ยววันหน้าไปปุ้นเนออีแม่ตีอันบัดเดี๋ยวนี้วางศิลาฤกษ์วัดอันทุ่งเศรษฐีแล้ววันหน้าเปิ้นฉลองสมโพธิไปเนอะ อ๋อนั่นนะครับเพิ่นชวนคุณหมอไปกองกาถ้าแม่ไปคนเดียวไปได้ยังไง ก็จอนคุณหมอนึกกะจอนอีแม่ก็หมายความว่าจอนคุณหมอนึกกะนะแม่ดูก็แต่ว่าก็ไม่จะโทรจะพูดกันอาจารย์ก็ล็อก นักกะ แล้วคนปีแต่ก่อนอย่างแม่สาธุบุญรักษาขอบคุณอีแม่เจ้าขอบคุณเจ้า เจ้า สาธุ
เจริญปอนโอ้วันนี้สีโพธารามแม่สุแก้วคำอ้วนเจริญปอนอีแม่ จับใส่พอดีอ่ะเจ้า เอาจับใส่พอดีล่ะ เจ้า อืมดีแล้วดีแล้ว เจ้า ตอนนี้ก็รอเอาศพลงอีแม่ตีงานนี่นะ เจ้า เดี๋ยวปอจานเปิ้นมาก็จะได้ทำพิธีเอาศพลงเอียกอะ เจ้า จะเอาศพขึ้นปราสาท อ๋อเจ้าตะคืนแม่ก็หันอยู่เหรอ อ๋อแต่คืนก็ถ่ายทอดนะประเดี๋ยวนี้ก็ถ่ายทอดเหมือนกันนี่แม่ก็หันหน้าเขาอยู่นะ โอ้ยังเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่กำลังอู้โทรศัพท์อยู่ตอนนี้แม่จะพอเจ้า แล้วก็เนาะ เจ้าเจ้า ขอบคุณนี่แม่เนอะแทนท่านอาจารย์ เจ้า และก็ลูกหลานของแม่อุ้ย เจ้า แม่อุ้ยคำปันสิทธิวงศ์ทุกคนนะ เจ้า เจ้าสาธุสาธุแม่สุแก้วคำอ้วนเนาะสีโพธารามเนอะศรัทธาญาติโยมก็แฟนรายการเนาะเปิดฟังกันจากหลายที่หลายแห่งโดยเฉพาะตังในเขตเมืองเชียงใหม่วันนี้ก็คงเฉพาะเขตเมืองเชียงใหม่ตังเมืองฝางก็ดีตังเวียงปะเป้าก็ดีเปิ่นมีครูบาอาจารย์จัดรายการอยู่ในช่วงนี้แต่ช่วงนี้ที่เชียงใหม่ก็จะได้ยินเนาะตังวัดฝ่ายหินของเฮาเนี้ยออกอากาศไปในพื้นที่ของอำเภอเมืองสันทรายตังแม่โจ้สันทรายตังแม่ริมแถวนี้เปิ่นก็จะได้ยินเสียงอยู่แต่ถ้านอกพื้นที่ออกไปถึงเมืองฝั่งใช้ประการถ้าตอนแม่อายพุ่นนี่ก็ต้องอาศัยจากสถานีวิทยุวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาถึงจะได้ฟังกันตอนนี้ก็เป็นเฉพาะในเชียงใหม่ของเฮาเนาะถึงเขตลำปูนอยู่ก็พี่น้องลำปูนที่ฟังรายการจาก104.50 เมกะเฮิรตซ์ลองโทรมาบอกจิมลกพี่น้องลำปูนมีไผ่พ่องเนอะพี่น้องลำปูนที่ฟังรายการอยู่โอ้ตะกี้ก็หลายคนแล้วนะเริ่มจังแต่โยมปีพิษสมัยแม่พวงพกาจากวัดจากอุโมงค์แม่บัวไหลหลังมอหลังแม่โจ้นะแม่กรกำมลนี่อยู่ดอยน้อยเนาะแม่กรกำมลนี่ก็เป็นทีมงานของธรรมะคลายเครียดของเฮาเหมือนกัน6769นี้ตะกี้ไผ่ก็แม่บัวบุญเสาหินเนาะหนองหอยอันนี้ฮู้จักกับท่านอาจารย์แล้วก็หลวงตานี่อยู่เชียงดาวได้ยินเนาะหลวงตาเนาะแล้วก็แม่อุ้ยบุญสว่างวันบ้านปัลลานตำบลสันทรายแล้วก็มีโยมแม่ของคุณหมอโยมแม่ของคุณหมออยู่ดอยสะเก็ดเนอะศรัทธาญาติโยมอันถามว่าลูกเพื่อนเป็นไผอีน่ะลูกเพื่อนบอกว่าลูกเพื่อนเป็นคุณหมอก็เลยว่าเอ้าโยมแม่คุณหมอเลยห้องเพื่อนอย่างอันว่าโยมแม่คุณหมอจริงๆแล้วเพื่อนมีชื่อของเพื่อนอยู่เหมือนกันเนี่ยอาตมาห้องติดปากโยมแม่คุณหมอโยมแม่คุณหมอก็เลยเรียกอันนั้นมาเนาะศรัทธาญาติโยมเนอะไผ่ที่ฟังอยู่ตังเชียงใหม่จะโทรเข้ารายการมาถ้าบ่มีเบอร์โทรกำเตื้อจดไว้กำหนึ่งเนาะ08088441173เนอะ0808844173เป็นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกันได้เข้ามาในรายการออกอากาศด้วยกันได้เนอะก็สำหรับวันนี้เป็นวันสุดท้ายในการจัดงานศพเนาะบำเพ็ญกุศลงานศพของโยมแม่คำปันสิทธิวงศ์โยมแม่ของท่านอาจารย์เนอะเจริญปอนอีแม่จากตั้งใดจ้าเจ้าอาจารย์ เจ้า กับลูกแดงกับแปงเจ้า แม่อุ้ยอย่างกอ แม่แก้วลูนเจ้า แม่แก้วลูน เจ้าจากกระแปงละวะแดงตำบลละวะแดงจากกระแปงเจ้า อยู่ตัวแม่ยายพรนะกะแม่แก้วลูนน่ะ เจ้าถวายกำลังใจพระเจ้ากำลังใจท่านสมุทรวิศวัตพระเจ้า เจ้าร้องวัวแดงเจ้าแม่ขอบคุณแม่อุ้ยลูนเนอะขอบคุณแม่อุ้ยลูนเนอะสาธุขอบคุณเจ้าแม่อุ้ยลูนสันกำแพงเบอร์นี้โล9285จากตังใดจ้าแม่ริมเชียงใหม่อีแม่อย่างจ้า แม่สิริวัลย์พัทลินเจ้า แม่สิริ วันเจ้า
แต่ว่าอันแม่ได้เรียนร่วมทำบุญกับอันนั้นแม่ของท่านพระครูนั้นไป300 บาทอะจ้ะอ๋อเจ้าอีแม่อันโอนเข้าบัญชีท่านพระครูแล้วเนาะเจ้าอ๋อดีแล้วเจ้าแม่สิริวัลพัทรินเนาะแม่เนาะแม่ริมเชียงใหม่เจ้าฟังอยู่ชอบฟังเจ้าเพราะว่ามีข้อคิดมีสาระอย่างดีๆแต่ไม่ได้โทรดีแล้วโทรมาพ่องจะได้เป็นกำลังใจให้กันก็อันก็บอกฮู้ว่าไผโทรจากไหนพ่องอีแม่เจ้าโอ้ดีนะนี่โทรว่าลองขอลอยนะเจ้าโอ้ดีโทรติดเนาะเจ้าโทรติดพอดีเจ้าสาธุไหว้สาเจ้าเจริญปอนเจ้าโอ้พี่น้องเชียงใหม่กลับแล้วเจริญปอนอีป้อนันเติงท่านพระมหาครับจ้าป้ออันตะวันเอาน้ำไปทำบุญผมคิดว่าน่าจะย้อมไปหน่อยเนาะอ๋อตัวใดฮะแต่ว่าเอาอันน้ำมาตัวใดอันเขาว่าซาวแฟกมันตกอยู่240อะครับอ๋อก็240นะพอดีเขาว่าน้ำขาดสต็อกไปน้อยบ่อยอ๋อบ่เป็นอย่างนะป้าตัดเขานี่ก่อนนี่นะจะจำเป็นอย่างได้แต่อีกก็ดีแล้วได้ร่วมบุญแล้วลูกเนาะครับผมขอไป360กับ480อะอ๋อบ่เป็นอย่างได้ต่อฮื้อกับเจ้าอันเพราะว่าเขาก็ซ้อทั้งเหนือทั้งใต้จะได้ก็ได้นะอ๋อจ้าขาดสต็อกไปปล่อยมันบ่เป็นอย่างแต่วันนี้เขาก็หอมเพื่อปอแล้วเนอะครับผมสบายใจได้เรียบร้อยแล้วแจ้งท่านอาจารย์แล้วครับท่านพระมหาครับสาธุผมนั่งฟังรายการอยู่ตรงนี้ผมกันตอนนี้ท่านอยู่บ้านซุปอยู่ไรอยู่ช่วยอาจารย์จนถึงบักคืนป่ะอ๋อครับผมจ้าขอบคุณเนอะปอเนอะครับท่านครับผมป้อนันเติงพนมเกียรตินะศรัทธาญาติโยมอันนี้ก็เป็นญาติธรรมอยู่ตั้งแม่ริมพุ่นนะเพิ่นก็เป็นศรัทธาของวัดฝ่ายหินของเฮาศรัทธาของครูบาอาจารย์เนี้ยเนาะเพิ่นก็มาช่วยงานกับวัดฝ่ายหินของเฮาเวลามีงานเอาน้ำเอาอย่างมาเขาก่อนอาตมาก็เจอกับป้อนันเติงพนมเกียรตินี้ที่วัดฝ่ายหินได้ฮู้จักเพิ่นเด้ออีป่อเวลามีงานของเครือข่ายขึ้นสีขาวก็ดีมีงานของตั้งคณะสงฆ์ที่เปิ่นออกอากาศจัดรายการตั้งสถานีถ้าอีป่อเปิ่นหูเปิ่นทราบเนี่ยการที่ไหนทำกิจกรรมกันที่ไหนก็จะโทรไปบอกบริษัทนิ่มซีเสงในพื้นที่คือเอาน้ำไปเน้ออีน่ะเอาน้ำไปถวายคือจิมเอากี่แพ็คเปิ่นก็ว่ากันไปตอนนี้เปิ่นเตรียมแล้วเนอะศรัทธาเตรียมเพื่อจะเอาศพขึ้นสู่ปราสาทแก้ววิมานคำกระเดียวถ้าปออาจารย์เปิ่นมาเปิ่นเข้าพิธีวันนี้ก็จะถือว่าถ่ายทอดพิธีไปด้วยถ้าเปิ่นถ่ายทอดกิจกรรมที่จะเจิญศพขึ้นสู่ปราสาทก็ศรัทธาญาติโยมก็จะได้ฟังโดยกันไปเนาะปออาจารย์เปิ่นจะกฎเกณฑ์เว้นตาลสุมากวตานกฎเกณฑ์เว้นตาลปราสาทตันเข้าของเครื่องใจอย่างต่างๆตั้งบ้านตันเฮือนไปเฮยแม่นี่เพิ่นก็จะเว้นตาลเนาะเว้นตาลแล้วก็ตาลเข้าตาลของต่างๆเสร็จเรียบร้อยก็จะเจิญศพขึ้นสู่ปราสาทพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าลูกหลานตันเต้าจูงศพอีแม่ขึ้นสู่ปราสาทแก้ววิมานคำแล้วกาเรียบร้อยแล้วกาก็จะกินข้าวน้ำจ้ำข้าวแรงกันนะสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆเป็นจะใดก็จะเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังเนอะส่วนในภาคของกลางคืนวันนี้ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเป็นนักจัดรายการในเครือข่ายคลื่นสีขาวเป็นผอ.สถานีผู้อำนวยการเรียกว่าผู้อำนวยการสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาก็ซึ่งมีสำนักงานอยู่ที่วัดปากตางเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็จะมาแสดงพระธรรมเทศนาที่นี่เป็นคืนสุดท้ายเมตตารับนิมนต์แล้วศรัทธาญาติโยมที่อยู่แถวละปูนบอกไก่ถ้าจะมาร่วมงานศพจะมาฟังน้ำฟังธรรมด้วยกันก็เรียนเชิญเจริญพรแต่ว่าถ้ามาบ่ได้ท่านอาจารย์ก็ฟังอยู่ที่บ้านเนอะสถานีวิทยุวัดไฟหินของเฮาจะเป็นสถานีวิทยุแม่ข่าย
ที่จะออกอากาศเอาสัญญาณไปออกอากาศที่เชียงใหม่ตัวก็เท่ากับว่าเปิดเทศที่นี่ฟังอยู่40-50 คนฟังอยู่100 คนแต่ฟังอยู่ตั้งบ้านเป็นปันคนสถาก็ได้ประโยชน์ได้อานิสงส์ร่วมกันเนอะทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการที่เขาทำกันที่งานศพของอีแม่เพื่อก็จะเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปเหือเป็นทักษิณานุปทานกิจส่งไปเหือจิตตดวงวิญญาณของโยมแม่คำปันสิทธิวงศ์เนาะเจริญปอนโยมปี้ว่ายังไดจ้าเจ้าตะคืนนี่โหถ้าใครที่ฟังท่านมหาสังฆายนะสุดยอดเนาะก็ข้าเต้านี่บ่เคยฟังด้วยซ้ำแล้วก็เดี๋ยวแม่ฟังที่บ้านเดินผ่านแต่ว่าเดินบอกกันท่านพระครูเพิ่นมรณภาพเนาะผมเล่าที่ฟังสารท่านอาจารย์ดรเนี่ยมันเก่งในการเนี่ยเนาะเจ้าผมมาได้ยินตะคืนเนี่ยเจ้าพี่ลูกไก่เอาที่สุดสมรสนะเจ้าคุณจอตะคืนเนี่ยวันที่ดูวิดีโอฟังหน่อยจ้าได้ฟังก็คือเขาได้ฟังใช่ไหมนะฮะช่วงนั้นเขาจัดรายการพอดีเขาได้ฟังตัวใช่ไหมเดี๋ยวไปฟังในYouTube เอาโยมปี่จ้าย้อนหลังแล้วเนาะจ้าขอบคุณนะโยมปี่นะจ้าโทรยังไม่แดงดอกตะล่อมเจ้าแม่แดงดอกตะล่อมกะเจ้ายังโทรมาอยู่เจ้ามีสายที่บ่ได้ฮับเนอะโทรมาแหมใหม่5913เนอะตะกี้ติดสายของโยมปี่พิสมัยมาแล้ว5913เจริญปอนจากตังใดจ้าไว้จ้าเจ้ากับนมัสการเจ้าเป็นกำลังใจเนอะเจ้าอีแม่จากไหนจากยาแดงเจ้ายาแดงดอกตะล่อมกะเจ้าโอ้เสียงชัดเจนดีเลยนะเสียงยายชัดเจนเนาะค่ะแล้วโอ้เก่งแล้วเหรอฟังอยู่เนอะเจ้าแม่ถ้าผมทำบุญแต่นั่งใหม่วันนั้นละจ้าเขาประกาศไปให้แล้วนะจ้าไม่ใหญ่เลยไม่สาเจ้าเจริญปอนแม่แดงดอกตะล่อมเจ้าเจริญปอนโยมแม่แดงดอกตะล่อมนะ5913มีไลน์เนาะมีไลน์ของแม่แดงเนาะ5913แม่แดงดอกตะล่อมอันนี้ปดเติงเขาโทรไปหาเพื่อนกะไปต่ำสิกะญาติโยมตั้งหลายเนอะที่อยู่ต่างบ้านต่างจองเป็นรายการสดนะอาจจะอึกอักหน่อยเพราะว่ามันมีคนเปิ้นฮัลโหลอยู่ เปิ้นทดลองเสียงตั้งปุ้นเดี๋ยวก็ดึงสัญญาณเปิ้นเข้าในอันของเฮาเลยเนอะถ้าช่วงเปิ้นทำพิธีดึงสัญญาณของเปิ้นไปเลยเพราะว่าของเฮานี่มันถ้าเฮาจัดรายการไปยังอีกก็ถือว่าเป็นรายการสดกิจกรรมที่เปิ้นทำอยู่ในคณะที่เฮาออกอากาศก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ออกอากาศไปเลยเนาะวันนี้ปนานมาแล้วโฆษกปนานปอาจารย์ที่เปิ้นจะกฎเกณฑ์เว้นตาลครูบาอาจารย์วันนี้จะมีตาลประสาทเนาะเปิ้นก็จะสู่มาขวตาลเว้นตาลประสาทแล้วก็จะเจิญศพขึ้นประสาทต่อไปสถาญาติโยมสถาพี่น้องที่อยู่ต่างบ้านต่างจองเนอะอยู่ต่างบ้านต่างจองจะร่วมแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตจากไปของโยมแม่ของท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจจะโทรเข้ามาเพื่อกำลังใจลูกหลานของเปิ้นลูกหลานของท่านพระครูก็โทรมาเข้ารายการมาได้ในเบอร์
0808844173 ที่อาตมาภาพจัดรายการอยู่เนาะหลวงพ่อมาแล้วตุลงมาแล้วเนอะสถาถ้าจะได้เวลาแล้วก็เนาะเอาลูกหลานเนอะอยู่ที่ไหนตั้งใดตอนนี้ 16:14 นาทีปล่อยอาจารย์ลองไมค์เลยเอาละถ้าเรียบร้อยทั้งพุ้นก็เอาได้เลยเนอะรถ2 3 4ต่างเพิ่นก็ลองเสียงลองไมค์อยู่เนอะสถาญาติโยมท่าเดียวถ้าทั้งพุ้นพร้อมก็จะเปิดสายจากทั้งพุ้นเข้าเครื่องของเขาเลยเนอะก็จะเป็นการถ่ายทอดสดนะพิธีเท่ากับเปิ้นจะเว้นตานประสาทถ้าปล่อยจานทั้งปุ้นพร้อมก็ออกอากาศเลยเอาเสียบมาอันดับต่อไปกับขอยกมือขึ้นยกกราบนิมนต์ท่านพระครูวิษณุวัฒน์ขอหลักพิโจนะฐานะเป็นตนเป็นองค์เป็นลูกเป็นเต้าก็จะได้กดชวิกผู้เพียรบูชาพระรัตนตรัยนะครับขอกราบนิมนต์ครับวันนั้นไปเก็บกันกินนะจะได้ไวฝากครับสิหลังจากที่ตั้งเจ้าภาพคนกะได้กดชวิกถูกเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราก็จะได้ไหวพระหับสินนะครับเนี่ยต่อไปกับกราบพระนะครับพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถอิมินาจักกะเลนะพุทธังอาภิปุจจยามิอิมินาจักกะเลนะธัมมังอาภิปุจจยามิอิมินาจักกะเลนะสังฆังอาภิปุจจยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยัง
เตติสลาเนนาสาหาปัญจศีลานิยาจามาตุติยามปิเตติสลาเนนาสาหาปัญจศีลานิยาจามาตติยามปิยังพันเตติสลาเนนาสาหาปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ พุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ พุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสรณะคัมนังนิสิตังอามะพันเตนาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีอาปะทังสมาธิยามิตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาตินาตนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมรยมัชฌปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาตถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสาธุสีเลนะโภคสัมปทาสาธุสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุต่อไปก็จะได้สุมาขอทานครับแล้วก็จะได้โอกาสเวนทานประทานนะครับนะสา
ธุสาธุอาหังวันตามิสัพพะวัตถุทานังสัพพังโตสังฆมาธัมเมพันเตสาธุสาธุโอกาสากาเดสัพพะยังเครื่องขอทานทั้งหลายม้วนมากเวลานี้ก็จะถึงที่จักโอกาสเวนตานเพื่อให้เป็นปริโยสารจูจอดให้ปั่นเอาเวียงแก้วยอดเนรปานนั่นจุงจักมีแต่แต่ดิหลีบัดนี้ไม่มีเจ้าฝากเจ้าศรัทธาไม่มีพอหอมหรือว่าปดน้อยสิทธิวงศ์พร้อมโดยลูกหลานหายังจะตุปัจจัยพร้อมโดยปราสาทหนึ่งหลังจักได้มาถวายปิ่นตาลในวันนี้ยามนี้แล้วก็เพื่อจักเงิมขวดตานทั้งหลายม้วนผุงนี้ได้เป็นขวดตานอันบริสุทธิ์หมดใสปราศจากภาระมลทินก็ได้ตรงแต่งแปลงผ่ำพ้อมน้อมนำมายังน้ำสูตากะคือน้ำทรงปล่อยแก้วเม่นศรัทธาผู้คาทั้งหลายได้ยกน้ำทรงปล่อยขึ้นใส่ขันหันป้อตาเอาน้ำทรงปล่อยนินาสละสลุงพระพรหมใส่แล้วก็ก่อฮือกับกายเป็นขวดตานอันบริสุทธิ์ใส่ปองแผ้วงามดีจุกได้กับกายเป็นบุญญาไร้สีอันแก่กาแก่ศรัทธาผู้คาทั้งหลายจูพวงจูคนจูน้อยใหญ่ใจหญิงนั่นจุกจักมีแต่ดิหลีดังผู้คาจะขอสุมาตาภาษาบาลีว่ากายะตัวเลวจีตัวเลมโนมตัวเลกายะกัมเมนาวาวจีกัมเมนาวามโนกัมเมนาวาสันจิจามอาสันจิจาอาติตะโตสังปัจจุปนะโตสังสปังโตสังคามาตุโนสาธุสาธุสามันตาจักกาวาเลสุอิอันอยู่ดันดาวเขตไปบนตั้งเต้าสีตนอันอยู่ฮักษายังเจ้าสัตปันเจ็ดเหลี่ยมเล่มเขาจุกันทอนมนุษย์กะจรโคตรกีบเต็มใส่เจิมว่าไออียิงใจนำขึ้นเมื่อถวายแก่สัตโตเทวราชอยู่จอมเขาอัดอ่างจุกันทอนตังดาบุตรฤาษีจรวิโรธโตนสุดสร้างตนก่อตั้งแป่งเมืองกับตั้งสงเต้าสีบุญเรืองอนัตตายุทธสลาบตนป่าแปะแล้วหมู่แดนดอนอันอยู่ฮักษายังเมืองนครลำปางและวัดปงไตตินีแต่เก้าแต่เงากับหมู่เจ้าโสดาบานกามกลุ่มพันคุดหนักหน้าหมู่นาทีกับนางเบกกรณีอันอยู่ฮักษายังนาทีและแม่น้ำเทวบุญเทวดาเจ้าอันอยู่ฮักษายังเทียนธรรมด่านดอยดงเทวดาเจ้าอันอยู่ฮักษายังตนตัวเจ้าศรัทธาตานทั้งหลายจูปูก่ออันเจิญเจ้าทั้งหลายจงมาพัมรู้จูวาอันตีบัดนี้ผู้กาก่ออันเจิญตั้งเต้าทอลันนี้ตนป่อจึงจันวราชลือลมกับนางอุดมดวงแม่กับนางเต้าแผ่ปุ่มตะหลวงกำลูกใจดวงปีอายจื่อว่าปวงทุลีกับลูกหญิงดีน้องลาจื่อว่านางแก้วกาหนัดไทยเมธทอลันนีก่ออันจืนตั้ง3-4เต้ากษัตริย์สี่จงได้มาเป็นสักขีหมายเมียดมันจดจื่อเจ้าศรัทธาตานผู้ฆ่าตั้งหลายในทีขามกาละบัดนี้นั่นจุงจักมีแต่ดิลีวาโยสันนิสินโนวะลัมโพธิมูเลมาลังสะเสนังมะหันติงวีใจโยสัมโพธิมากจิงอานันตัญญาโนโรมกุตตาโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆังบัดนี้ผู้กาจะก่อจิตนาศรัทธาเจ้าฝับเก้าวาสาธุดิลาอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันนี้เป็นวันสันติสุภาพมังกาละอันประเสริฐลำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายบัดนี้ไม่มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาไม่มีป่อหอมหรือว่าปดน้อยสิทธิวงศ์เป็นเก้าพร้อมโดยลูกเต่า
เหล่าหลานญาติปีน้องจูผู้จูคนก็ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็ได้หามยังปราสาทหลังหนึ่งก็เพื่อจักได้ถวายเป็นตานไปจูมไปจอดไปรอดไปถึงผู้จุติตายไปสู่โลกไปนามีน้ำมาก่อนถือว่าแม่คำปันหรือว่าแม่สอนสิทธิวงศ์หลอนว่าแม่คำปันหรือว่าแม่สอนสิทธิวงศ์หลอนได้ตายได้วางอารมณ์อะไรจิตเจตนาไปบ่จังได้ไปสะลำคำกาหยานน้ำโกหาฐาน้ำตัดตีไก่ตีไก่ตีได้ก็ดีก่อนก่อนว่าอยู่ตีไก่ก็ขอเฮือจุงได้มาพัตตาอนุโมทนารับเอาภาระนาบุญกุศลผลบุญตานบัดเดี๋ยวนี่ตั้นใจแม่นว่าอยู่ตีไก่สุดวิสัยมาบทใดบทหลอดผูกค่าก็ขออัน หน้าผลบุญตานปราสาทหลังนี้จุงได้ไปหล่องร้อยล่ำเอาดวงวิญญาณของแม่คำปันหรือว่าแม่สอนสิทธิวงศ์ใดไปหล่องลอยเราเอาดวงวิญญาณของแม่คำปันหรือว่าแม่สอนสิทธิวงศ์ใดขึ้นมาอยู่ปราสาทหลังนี้แล้วก็ขอคือปราสาทหลังนี้จุงใดไปโดนบันดาลอยู่บนสวรรค์จันทร์ผ้ากายเป็นปราสาท6หลังมีบันลังก์เต้นแก้วเมนว่าเจ้าภาพเจ้าศรัทธาโปรดน้อยสิทธิวงศ์พร้อมโดยลูกเต้าเหล่าหลานได้ตานปราสาทดังนี้แล้วก็ขอคือได้เป็นพระราชปัจจัยตามพระธรรมวินัยตั้งสี่จุงได้เป็นสัตว์คำขี่มุงหัวจุงได้เป็นขวาหาวคำไตเป็นตีสดใสใหม่ดีงามมือได้กลายเป็นเกินแก้วได้คำนำเอาจีนตาดวงวิญญาณของแม่คำปันหรือว่าแม่สอนสิทธิวงศ์คือได้ไปอยู่บนสวรรค์จันทร์ฟ้าตาวะถึงสานั่นจุงจักมีแต่ดิหลีบัดนี้ปูกาจะขอโอกาสเว้นตานตามภาษาบาลีว่าสาธุโอกาสะมายังพันเตอิมานีปาสาตังจตุปัจจัยยะมุลานิจะภิกขุสังกัสสะสักกะจังเตมะผู้เจมะตุเตมยัมติตาติยัมปิสาธุโอกาสะมายังพันเตอิมานีปาสาตังจตุปัจจัยยะมุลานิจะภิกขุสังกัสสะสักกะจังเตมะผู้เจมะสัพพะโลกิยามโลกุตตะละสัพพะสัมปตินังยาวะอารามหันตาอรหันติมากะญานังนิปานะปัจจโยโหนตุโนเจ้าครับท่านนงศักดิ์ถวายพระพุทธแล้วก็ถวายเห็นประสาทนะอันที่ได้ใส่ศีลที่บนมัดประสาทเอชิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาอายัญจโขทักกินาทินาสังกมิสุปัตติติตาทีฆารตังหิตายะสถานโสอุปกปปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตนะปูชาจกตาอุราราพลัญจะภิกขุนะมโนปตินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปกันติสปีติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีธิกายุโกภวะพิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังตูต่อไปกับไหว้พระใครไปตายสักน้อยครับเด้อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสัพเพสัตตาสัตว์ตั้งหลายตั้งมวลเวลาหนตัวเป็นผู้บ่มีเว้นเตออัปปยาปัจจาหนตัวเป็นผู้บ่เบียดเบียนกันเตออานิฆาหนตัวเป็นผู้บ่มีทุกข์กายทุกข์ใจเตอสุขีอัตตานังปัปลิหารันตุเป็นผู้มีสุขรักษาตนเตอสัพเพสัตตาสัตว์ตั้งหลายตั้งมวลทุกขาปะมุนจันตัวจุงพ้นจากทุกข์เตอสัพเพสัตตาตั้งมวลมาลทะสัมปติโตวิคัสสันตุยามปัสสะจากสมบัติอันตนได้แล้วนั่นเตวันตามิปันเตสัพพังปาละทังคมาทะเมปันเตมายากาตังปุญญังสามินาอนุโมติตาปังสามมินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาตุสามตุอนุโมตามิครับอันดับต่อไปกะพิธีตั้งศาสนาก็เสร็จแล้วนะครับนะก็จะได้ช่วยกันหามสรีระซากศพของแม่สอนสิทธิวงศ์นะครับขึ้นอยู่ปราสาทนะครับเพราะจะได้กับคนหนุ่มคนกำเด้อเอาดอกเอาดวงอย่าเอาไปก่อนกับฟังลีดฟังเลิศกำเดียวกะจะได้ช่วยกันหามสรีระซากศพนะครับเอาแล้วกะเม็ดเอาได้ใส่ฉินตีเอาได้ใส่ฉินตีมัดลงศพเอามาไว้นี่ตีลงลายไทยนี่เดี๋ยวจะตัวเจ้ามันจะจุ่มขึ้นนะครับทดสอบ2 3 4ทดสอบ2 3 4ทดสอบ2 ทดสอบ2 3 4กำเร็วเอาได้แต่ดีมาได้กะน้ำทุกเจ้ามันจะสูงขึ้นประสาทนะครับเนี่ยหลังจากอยู่กับลูกกับหลานมาได้82 ปีวัดนี้การจะได้อยู่ประสาทวัดผู้การจะได้จำใจจับจากติอยู่ติหินจากบ้านจากจ้องจากสามีกาลูกเต้าครับไปสู่ภพสู่ภูมิติเปิดได้รับบุญสารมานะครับทดสอบ2 3 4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  5 6 7 8 9 0ทดสอบ2 3 4ออกไหมออกไปนู้นด้วยออกเดี๋ยวเขาใจของเขานี่เข้าปุ่นล่ะก็ว่าใจปุ่นเข้าเพศ
และกับส่วนที่ย้ายจะเป็นวัดโป่งรอดนะครับวัดโป่งรอดบนได้อยู่เพราะฉะนั้นเขาจะวันโน้นแกเรื่องการมาฟังเสียง ทดสอบ2 3 4ทดสอบ2 3 4ทดสอบ2 3 4ลด2 3 4ทดสอบ2 3 4เอาตามสบายนะครับใช้เครื่องตะบุ่นเขาก็ใช้เขาเปิ้นประเดี๋ยวนี้มันจะออกที่เปิ้นก่อนประเดี๋ยวนี้ไม้เปิ้นดังดีนะทดสอบ2 3 4ของเปิ้นจะดังดีแล้วของเขาเนาะเอาเนื้อสถานพี่น้องญาติโยมช่วยกันเนาะลูกหลานของอีพ่ออีแม่นะก็เป็นหน้าที่ของพวกเราจะได้ช่วยกันหอบคุมตุงเปล่าเอาสรีระสัดส่วนของอีแม่วันนี้เป็นคืนสุดท้ายที่อีแม่จะได้อยู่นอนในโรงลูกหลานในหู้ในหันก็ยังมีโยมแม่ยังมีอีแม่อยู่ยังมีอีแม่อยู่กับเราที่นี่นะตอนนี้ก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพ่อแม่ทั้งหลายเปิดกำลังช่วยกันเนาะลูกหลานของแม่วันนี้ต้องขอได้รับความขอบคุณจากลูกหลานของแม่โดยที่เปิ้ลเป็นเจ้าภาพเขาเจ้าศรัทธาเขาได้ขอบคุณศรัทธาญาติโยมพ่อแม่เท่าแก่ทั้งหลายที่เปิ้ลมาร่วมงานในวันนี้คุณครูธนพรคณะทิชยะนะโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางอันนี้เป็นลูกคนโตเป็นลูกเก้าของแม่แล้วก็ท่านอาจารย์วิษณุวัฒน์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจวัดฝ่ายหินมชท่านผอ.สิทธิชัยสิทธิวงศ์โรงเรียนปงรัชดาภิเษกพะเยานะก็เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็นำปาพี่น้องญาติกาพี่น้องทุกผู้ทุกคนร่วมกับโยมป้อนะโยมป้อหอมสิทธิวงศ์อีป้อก็ปาลูกปาเต้าทำบุญสุนทรทานทำให้ดีที่สุดเพื่อโยมแม่ของท่านอาจารย์ก็โยมแม่คำปันสิทธิวงศ์จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีบ่ต้องมาติดข้องอย่างต่างๆเห็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ก็ทำตามคำนบทำตามธรรมเนียมประเพณีประจานครูบาอาจารย์เจ้าเนาะพออาจารย์เป็นปัจจัยการกฎเกณฑ์เว้นตานะเรียบร้อยไปแล้วเป็นการบอกกล่าวให้เทวดาทั้งหลายได้รับทราบว่าลูกเต่าเหล่าหลานของอีป่ออีแม่นั้นได้การปราสาทแก้ววิมานคำไปเฮออีแม่เพื่อจะติดตนติดตัวเปิ้นไปเป็นปราสาทแก้ววิมานธรรมอยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้าเตาวัดติงสาตังบนพุทธเนาะคุณงามความดีศรัทธาญาติโยมที่โยมแม่เปิ้นได้สร้างก็มีนักมีหลายลูกหลานลูกเต้าเหล่าหลานของอีแม่ก็ได้รับทราบเป็นอย่างดีที่ผ่านมาเนาะงานการในหมู่บ้านในชุมชนของเฮาโยมป่อโยมแม่ตลอดถึงลูกหลานของอีป่ออีแม่ได้ช่วยการช่วยงานในหมู่บ้านในชุมชนงานวัดงานวาเปิ้นให้หอมอาอย่างเปิ้นกินตานบอกว่าจะเป็นวิหารอุโบสถศาลาอาอย่างต่างๆซื้อที่ดินถวายวัดทำบุญสุนทรทานกินตานกับต่างวัดต่างวามาตลอดพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในวัดในวาก็จะรู้จักโยมแม่เป็นอย่างดีโยมแม่เป็นอุบาสิกาแก้วอุบาสิกาที่ตั้งอกตั้งใจในการทำบุญตลอดเวลาตั้งแต่เป็นละเล็กละอ่อนแล้วก็มามีครอบครัวป้าลูกป้าเต่าเข้าวัดเข้าวาตลอดท่านอาจารย์ท่านพระครูวิสุวัฒน์วรกิจโจก็เป็นผู้หนึ่งที่เป็นหลักฐานยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าโยมพ่อโยมแม่เปิ้นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสั่งสอนลูกหลานให้ตั้งอยู่ในศีลในธรรมจะได้เนาะถึงเวลาที่ครบบวชอุปสมบทแล้วท่านอาจารย์เปิ้นได้บวชเพื่อจะ
ตอบคุณแทนคุณคือกับโยมแม่แต่สุดท้ายก็ได้อยู่ในกัมจูวรพระพุทธศาสนาเป็นพระสงฆ์องค์สังฆาองค์สังฆเจ้าที่มีคุณธรรมมีศีลธรรมเป็นผู้สุปฏิปันโนทักงานในการเผยแผ่ช่วยเหลือครูบาอาจารย์ที่ทำการเผยแผ่เมื่อใดมีโอกาสเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทางช่องทางของการถ่ายทอดทางวิทยุทาง YouTube ต่างๆสถานเป็นผู้ที่มั่นคงในพระพุทธศาสนาถวายอกเท่ากับพระพุทธศาสนาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้ววันนี้ได้หามท่านอาจารย์กับโยมป้องนะได้ส่งสรีระของอีแม่ขึ้นไปสู่ปราสาทแก้ววิมานคำก็เป็นสิ่งที่น่าหันแล้วก็น่าอินดูเป็นภาพที่งดงามศรัทธาญาติโยมนะท่านอาจารย์ได้ให้กำลังใจโยมป้องนั่งอยู่ใกล้ชิดติดเคียงคอยกำมือกำแขนอีป้องคนเฮาศรัทธาญาติโยมอยู่ด้วยกันมาเป็นเวลาหลายปีมีลูกด้วยกัน4 คนได้เลี้ยงดูได้ดูแลช่วยเหลือกันมาตลอดแต่วันนี้โยมแม่ได้จากโยมป้อไปแล้วจากลูกจากหลานไปแล้วต่อไปนี้โยมป้อก็คงจะเหงาเหมือนกันนะแล้วกันแล้วงานแล้วก็คงจะเหงาว่าอีแม่ไปอยู่ที่ไหนจะได้จ้าอีนะบางครั้งบางทีเหมือนครับจะหันอยู่เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์คนเฮาก็จากเพื่อนก็จากเฮาศรัทธาญาติโยมใครจะไปก่อนใครจะไปหลังอนุมานประมาณบ่ได้อนุมานประมาณบ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์บ่ได้โยมพ่อโยมแม่มีอายุเท่ากันโยมพ่อจะแก่เดือนโยมแม่จะอ่อนเดือนเนาะกว่าโยมพ่อแต่ว่าสุดท้ายโยมแม่ก็จากไปก่อนเป็นเรื่องเป็นสิ่งที่มันหลีกเลี่ยงบ่ได้อันความตายใจนาลีนี้บ่พ้นจะรวยจนก็ต้องตายกลายเป็นผีถึงจะฮักจะได้ก็ต้องร้างห่างอยู่ดีบ่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็วชีวิตมนุษย์คนเฮาก็ต่างกันชะตาเหมือนกันผู้คนอาจจะช้าจะเร็วนั้นอยู่ที่บุญไผ่บุญมันนึงบางพ่องเกิดมาอายุ30บางพ่องบ่ถึงด้วยซ้ำไปชะตาก็ตายไปบางพ่อง30ตายไปบางพ่อง40 50 60 70นะบางพ่องก็อายุไปถึง80 90 100ได้เสียชีวิตไปแล้วแต่บุญของไผ่ของมันโยมแม่ได้มีอายุ83 ปีก็ถือว่าถ้าเอาชีวิตอายุของพระพุทธเจ้าเป็นเกณฑ์ตั้งเป็นตัววัดตัวตั้งเป็นข้อบ่งชี้เนาะพระพุทธเจ้ามีพระชนมายุได้80 พรรษาแล้วก็ได้นิพพานไปอีแม่อยู่เลย80มาแห่ม3 ปีสถาน83 ปีแล้วก็ได้เสียชีวิตจากไปเป็นธรรมดาสถาสังขารมนุษย์คนเฮาสุดท้ายมีการเกิดมันก็มีการแก่แล้วก็มีการแก่แล้วมันก็ต้องไปสู่ความเจ็บความปวดแล้วก็ความตายในที่สุดเป็นสิ่งที่เฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้กฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้บ่เที่ยงแท้แน่นอนโดยเฉพาะชีวิตของมนุษย์คนเฮาเกิดแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปสรรพสิ่งก็เหมือนกันทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ดับไปบ่มีสิ่งหนึ่งประการใดสิ่งใดก็ตามมีเกิดแล้วก็มีแก่แล้วก็มีเจ็บแล้วก็มีตายเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็ดับไปโดยธาตุขันธ์โดยสังขารขันธ์ของมนุษย์เนาะเมื่อเกิดขึ้นก็ตั้งอยู่ระยะหนึ่งชั่วเวลาหนึ่งเต้าอั้นแล้วก็จากไปวันเวลาจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์คนเฮาทั้งหลายเนาะหลวงพ่อได้เมตตาหลวงพ่อเจ้าอาวาสได้เมตตาตอนรับดูแลคณะของครูบาอาจารย์จากทางเชียงใหม่ท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจในฐานะที่เป็นคนในหมู่บ้านในชุมชนเดียวกันเหมือนกันเนาะหลวงพ่อท่านพระครูเป็นก็เป็นเจ้าอาวาสที่นี่มีลูกเนรมีพระสงฆ์องค์สามเณรอยู่ที่นี่วันนี้เปิดก็จัดห้องรับรองไว้ให้สำหรับท่านพระครูและคณะได้พักผ่อนตามอัธยาศัยเป็นห้องรับรอง
ที่เปิ่นสร้างแปลงใหม่สถาโอ้ห้องน้ำห้องท่าก็เรียบร้อยเนอะห้องน้ำห้องท่าที่รับที่นอนแล้วก็มีพัดลมติดทุกที่ทุกแห่งก็สบายนะครูบาอาจารย์ค่ำคืนนี้ก็คงจะพักผ่อนสบายก่อนที่วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายในการเตรียมงานทำการชาปนกิจศพก็จะได้เหนื่อยกันแห่งรอบหนึ่งวันนี้ได้นำศพของโยมแม่มาบำเพ็ญกุศลที่นี่ในวันดาถ้าบักปากันเอามาเนี่ยที่นี่คงจะวุ่นวายพอสมควรเพราะว่าลูกหลานของพ่ออุ้ยแม่อุ้ยดังเปิ่นมีญาติพี่น้องอยู่หลายที่หลายแห่งศรัทธาโดยเฉพาะเป็นครูบาอาจารย์ก็มีซึ่งเปิ่นก็จะเดินต่างมาร่วมงานศพในค่ำคืนนี้หลายท่านด้วยกันถ้าเขาจัดที่บ้านสถานที่ก็อาจจะเพียงพอที่จะต้อนรับแขกเรือที่จะมาร่วมงานกันคืนนี้ขนาดช่วงนี้เป็นช่วงของโควิด -19 นักศรัทธาญาติโยมก็ยังมีคนเฒ่าคนแก่อีพ่ออีแม่ทั้งหลายที่ทราบข่าวการเสียชีวิตจากไปของโยมแม่คำปันหรือว่าแม่ซอนแม่จากไปแล้วคนทั้งหลายก็มาร่วมโดยช่วยกันมาช่วยเหลือเติมกิจการงานในครั้งนี้กันนักกันหนาอยู่ที่บ้านติจองตัน2-3 วันที่ผ่านมาก็มีญาติพี่น้องหมู่เฮาไปช่วยเหลือพอกอยทำให้งานทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ำคืนนี้มีพระธรรมเทศนาโดยท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นสื่อข่าวเพื่อชาวประชาประธานเครือข่ายนักจัดรายการคลื่นสื่อข่าวเพื่อชาวประชาจะได้มาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาฉลองศรัทธาสาธุชนให้ได้ฟังน้ำฟังธรรมด้วยกันแล้วก็ฉลองศรัทธาของท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจกับน้องนุ่งปี้กับปี้อายและน้องนุ่งเพื่อจะได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลอุทิศกัลปนาทักษิณานุปทานนี้ไปให้จิตตาดวงวิญญาณของโยมแม่เนาะโยมแม่คำปันสิทธิวงศ์วันนี้ได้หันศรัทธาพี่น้องซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติกาวงวานของพ่อหลวงหอมแม่หลวงคำปันแม่หลวงซอนสิทธิวงศ์ได้มาช่วยงานกันตั้งแต่เฮาห้างเฮานาย้ายศพเคลื่อนศพของอีแม่มาที่วัดตั้งแต่เจ้าแล้วศรัทธาพี่น้องทั้งหลายมาตั้งโต๊ะตั้งเต็นท์มาขนเก้าอี้อย่างออกมาคอยต้อนรับดูแลพี่น้องศรัทธาทั้งหลายที่เพิ่นเดินทางมาจากหลายที่หลายแห่งจะได้พักผ่อนอย่างสบายเนาะที่ศาลาบำเพ็ญบุญของเฮานี่โอ้ก็กว้างขวางศรัทธามีที่พักรับรองแขกเรือที่มาเดินทางมาที่นี่มีพัดลมอย่างพร้อมหมดเนาะไฟฟ้าอย่างก็แจ้งลึกอาคารสถานที่พร้อมทุกอย่างทุกประการแต่ถ้าจัดที่บ้านนั้นก็อยู่ที่ในเต็นท์กันเจ้าอันพอมาจัดที่นี่ก็สะดวกขึ้นมาแห่งจัดนักก็ขอบคุณทางผู้นำหมู่บ้านคนหลวงบ้านแล้วก็ท่านผู้นำท่านผู้ช่วยหัวหน้าคุ้มต่างๆเป็นน้องอสม.วันนี้เป็นน้องอสม.เพิ่นก็ยังมาช่วยกันตรวจคัดกรองเนอะมาช่วยคัดกรองโควิด -19 ไปก็ตามที่เจ็บเป็นยิ้มอุ่นบอกค่อยสบายเสื้อก็ต้องงดการมาร่วมงานก่อนตรวจATK เรียบร้อยแล้วกาโอ้ปลอดภัยดีก็บ่มีปัญหาอย่างแต่ว่าถ้าแบบปลอดภัยนั้นก็จะต้องพักในการที่จะมาช่วยงานไว้ก่อนก็ขอบใจขอบคุณเด้อศรัทธาพี่น้องทุกท่านทุกคนที่เป็นมาช่วยงานในวันนี้กว่าน้อยกว่านานกว่าอาจารย์พี่อายใต้หัวหมู่เฮามาช่วยกันเพื่อจะให้งานนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบัดติดคัดบัขาดตกบกพร่องอะไรอย่างเตรียมไว้เนาะสักกรรมนี้ก็เล่นเจริญพรเนอะอีพ่ออีแม่ทั้งหลายเดี๋ยวกินข้าวเข้าน้ำจำเข้าแรงด้วยกันเพราะว่าทางครอบครัวลูกหลานแม่บ้านพ่อบ้านเตรียมอาหารการกินข้าวน้ำโภชนาอาหารพิษอาหารตาลเพื่อจะให้อีพ่ออีแม่ทั้งหลายพี่น้องเขาทั้งหลายที่มาช่วยงานนี้ได้กินได้บริโภคกินข้าวน้ำจำข้าวแรงก่อนจะกลับบ้านกลับจองก็ห้ามพังกลับไปไหนเพื่อนะไหนๆก็มาแล้วมาช่วยงานกันแล้วเนอะช่วยกันแล้วก็อยู่ดูแลกันจนถึง
บักค่ำบันแรงพุ่นเนาะแล้วก็กลับไปอาบน้ำอาบผ้าเนาะโอ้พระสงฆ์องค์เนรมาแห่มคณะหนึ่งอยู่ตั้งหน้าพุ่นเนาะพอที่จะลดให้เพิ่นกรรมจะเข้ามาจังในอันนั้นเพิ่นมาจังในโอ้พระวัดเฮากะวัดไฟหินพุ่นเนาะเอาควาไปไว้หลังพุ่นเลยก่อนเอาควาไปไว้เพิ่นเข้าจังพุ่นเลยกะนิติเข้าก่อนบอกเพิ่นก็ได้แล้วลูกเองไม่พอแล้วเอารถทายเพิ่นนอนนี่ก่อนรถจะนอนก่อนถ้ารถนอนบอกเอาไว้จอดในเลยทางสำนักงานเขาเลยเอาควาลงพุ่นเลยก็ขอบคุณเลิศเมตตาจากหลวงปู่หลวงพ่อของเฮาเนาะอาจารย์พระครูท่านเมตตาเปิดห้องรับรองคือกับคณะครูบาอาจารย์จากวัดไฟหินได้พักผ่อนตามอัธยาศัยมีห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยวันนี้พระภิกษุสงฆ์องค์เนรจากวัดไฟหินก็จะมาช่วยกันช่วยงานก็จะมาพักผ่อนด้วยกันที่นี่ก็ขอบคุณในเมตตาของหลวงปู่หลวงพ่อที่เมตตาจัดห้องพักเป็นที่เรียบร้อยกราบอนุโมทนาแล้วก็ไหว้สาขอบคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเนาะตะกี้ก็ให้ลูกเนนไปเที่ยวไปพัดปัดกวาดไปเจ็ดไปถูหื้อเพื่อความเรียบร้อยสะดวกสบายตอนนี้ก็ได้เจ็ดกวาดปัดกวาดเจ็ดถูเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงนะตอนนี้ลูกเนนจากทางวัดฝ่ายหินมาแห่มลำรถนึงกระเดียวก็จะเอาครอบเอาควาไปไว้ที่ตั้งห้องรับรองที่พักที่จะพักกันในค่ำคืนนี้ก็พอดีเนาะห้องที่ห้างก็จะพอดีกับการพักผ่อนของลูกเนรของศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาจากทางวัดฝ่ายหินครูบาอาจารย์ท่านพระครูวิสุวัฒน์วรกิจโจไปเป็นรักษาการตอนนี้รักษาการอยู่ศรัทธาแห่งบำเบินแล้วก็คงจะแต่งตั้งเป็นทางการเพื่อจะเป็นเจ้าอาวาสวัดฝ่ายหินดูแลผอกอยพระภิกษุสงฆ์องค์เนรพัฒนาวัดวาอารามที่วัดฝ่ายหินของเฮาที่หันที่สำคัญท่านอาจารย์เพื่อนได้เป็นผู้อำนวยการเป็นคนที่ดูแลสถานีวิทยุ104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินออกอากาศเป็นเรื่องของออกอากาศสถานีวิทยุเป็นเรื่องของการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมวัดฝ่ายหิน104.50 เมกะเฮิรตซ์ศรัทธาญาติโยมมีพ่อมีแม่ตั้งหลายไปเชียงใหม่เนาะไปแวะไปแอวหากันก็ได้ไปแอวหาครูบาอาจารย์ดูว่าโอ้คนบรรเทาไปเป็นรักษาการไปเป็นเจ้าอาวาสอยู่พุทธวัดวาอารามเป็นจะได้พ่องก็ไปแอวไปแวะไปหากันพุทธเนาะทางเชียงใหม่อาจจะมาไป 2-3 ครั้งแล้วศรัทธาไปได้ช่วยเหลือการงานของครูบาอาจารย์ไปตามพระป่าที่หันไปช่วยเหลือดูแลกับทีมงานของธรรมะไทยเครียดไปจัดรายการที่หันไปเชียงใหม่ก็จะแวะไปที่วัดป่าหินไปพักผ่อนที่หันเพราะชอบธรรมชาติต้นไม้ไม้นีมต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ที่หันเยอะเลยแล้วก็ติดป่าติดเขาบ่เจ้ามาก็ได้ยินเสียงสัตว์ป่ามันฮ้องเนาะเป็นลิงเป็นกั่งเป็นโวดห้องกันโวกเวกเพราะว่ามันอยู่ใกล้สวนสัตว์แล้วค่ะอยู่ตรงข้ามกับสวนสัตว์ทันอยู่บ่ไกลกันก็ได้ยินเสียงสัตว์ป่ามันฮ้องที่คนเอาไปเลี้ยงเนาะเป็นสวนสัตว์ที่หันเป็นบรรยากาศที่สบายเรื่องวัดป่าหินของเฮาใครจะทำบุญสุนทรภานกินตานไปกันที่หันก็ได้ตอนนี้ก็ออกอากาศไปในเครือข่ายของวัดฝ่ายหินของเราอยู่เรื่องส่วนภาพนั้นตอนนี้ก็ตั้งลูกหลานกำลังจัดประดับประดาปราสาทนะเอาศพอีแม่ขึ้นสู่ปราสาทเรียบร้อยแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมกำลังประดับตกแต่งอยู่กำลังประดับตกแต่งเอาพวงหลีดที่หมู่เพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานของลูกเต้าของท่านกับนิมนต์หลวงพ่อมาทางเพชรก่อนครับมาทางเพชรก่อนกับนิมนต์หลวงพ่อมาทางศาลาให้ท่านพระครูอยู่ทางเพชรครับหลวงพ่อนิมนต์ครับกับนิมนต์ก่อนก็เดี๋ยวจะไปผ้าครัวเอาไปไว้ที่พักก่อนนะลูกเลี้ยงไปพอที่พักก่อนเอาครัวไปไว้พุ่นก่อนปะก่อนมีบาทมีอย่างมาตัวไปที่ห้องรับรองเลยนะ
าญาติโยมนะตอนนี้ตู้ปีดตู้อาวตู้ลุงตู้ป่อนะมาจากต่างวัดไฟหินเชียงใหม่สามเณรพัดหนุ่มเนนน้อยวัดไฟหินไปเดินทางมาถึงแล้วไปใช้สถานที่ที่หลวงพ่อเป็นอนุญาตปงปันแล้วห้องรับรองสามารถพักผ่อนกันใหญ่ตีหันเลยเรื่องห้องรับรองหลวงพ่อเป็นเปิดห้องรับรองไว้มีน้ำมีไฟเรียบร้อยน้ำไฟน้ำท่าเรียบร้อยทุกอย่างทุกประการตะกี้ก็ไปเที่ยวไปพัดปัดกวาดล้างห้องน้ำห้องท่าจัดสถานที่สำหรับการที่ครูบาอาจารย์จากทางเชียงใหม่จะมาพักด้วยกันเนาะดีแล้วเริ่มไปพักผ่อนกันที่ห้างไม่เห่าของเพื่อนอยู่ไหนของเพื่อนอยู่ตรงไหนนะจ่ายใส่ปุ๊บของสถานญาติโยมนะตอนนี้เราจะได้เตรียมการเตรียมงานอย่างต่างๆกันเตรียมความเรียบร้อยให้เรียบร้อยไปตรงนี้ก่อนศรัทธาญาติโยมติดฟังอยู่ทางบ้านนะก็ฟังกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันอาตมาได้มาทำหน้าที่อยู่ต่างหน้างานเนาะก็จะรายงานสดนะเกี่ยวกับศรัทธาญาติโยมได้รับฟังอยู่ทางนอกพุทธนะอยู่ทางนอกครับพี่ลูกเนรเมื่ออาจารย์จะเอาไปออกแล้วอย่างก็ทางพุทธเลยนะประเดี๋ยวนี้ทางเขาใช้ไม้ลอยไว้ตรงหันแหมตัวได้ก่อนถ้าจะว่าทางพุทธมาเพราะไม้ตัวนี้อาจารย์ต้องไปใช้ตั้งหลังใช้พุทธของที่นี่เขาใช้ไม้ลอยตัวได้ก่อนเขาหันเนาะถ้าเป็นใจเสียงกับพุทธเขาของไม้ลอยไปใช้หันตัวเท่ากับตัวนี้ก็บ่ต้องลงไปเขาเตรียมไม้ลอยแล้วปัจจัยละตอนนั้นปัจจัยของเปิดแล้วมันทำมันต้องใจตัวนั้นตอนเตะก็ใจไม้ตัวเนี้ยใจไม้ของเปิดเลยใจไม้ของเปิดเพราะมันเสียงมันจะได้โอเคตอนพระครูอภิวัตรนะตอนเตะเขาจะใจไม้ตัวนี้อันนี้เอาสายออกเห็นกันนะเอาสายออกแล้วก็ต่อสายของอาจารย์บิ๊กมันจะได้ออกศรัทธาญาติโยมเนื้อที่ฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนาะอาตมาภาพเป็นตัวแทนครูบาอาจารย์ได้มาทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ได้มาทำหน้าที่มาอุจากับศรัทธาญาติโยมออกอากาศไปตั้งบ้านโดยพี่น้องที่ฟังอยู่ตั้งบ้านเหมือนกับที่มาอยู่ในงานนี่เหมือนกันถ่ายที่ดู Facebook ไลฟ์ใดหรือว่าดูที่ YouTube เพิ่นก็ถ่ายทอดออก YouTube ไปอันนี้ก็คืองานศพของแม่หลวงคำปันแม่อุ้ยมอนคำปันหรือว่าแม่ซอนสิทธิวงศ์โยมแม่ของท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจผู้อำนวยการสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินท่านอาจารย์เป็นลูกคนที่สองลูกคนที่หนึ่งเป็นลูกไม่ยิงเนาะเกษียณราชการไปแล้วเป็นคุณครูอยู่โรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางคุณครูธนพรธนพิชยะโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางเกษียณอายุแล้วนะวันนี้คุณครูเปิ้ลก็ถือว่าเป็นพี่สาวของท่านพระครูเนาะท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจแล้วก็คนที่3ทัดจากท่านพระครูก็เป็นผู้อำนวยการสิทธิชัยสิทธิวงศ์โรงเรียนพงษ์รัชดาภิเษกจังหวัดพะเยาตะวาเปิ่นก่อมีเพื่อนครูท่านผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆนะได้มาร่วมกันในการแสดงความไว้อาลัยต่อ
ครอบครัวของท่านผู้อำนวยการและท่านผอ.สิทธิชัยสิทธิวงศ์ที่ได้สูญเสียโยมแม่ไปเพื่อนที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นคนในที่ทำงานเป็นครูในโรงเรียนปงรัชดาภิเษกก็ได้มาแสดงออกแสดงความไว้อาลัยต่อการเสียชีวิตจากไปของโยมแม่เนาะอาตมาภาพก็ได้มาพบมาปะครูบาอาจารย์หลายท่านด้วยกันที่มาตะวานี้สถาพี่น้องและตะวาเนื่องมีสถาญาติโยมติดฟังรายการออกอากาศสดตะวานี้ในร่วมไห่หอมมาหลายท่านด้วยกันตะวาก็ได้ออกอากาศไปแผ่วเวียงปะเป้าสถาออกอากาศไปแผ่วเมืองฝางนะออกอากาศไปทางเวียงปะเป้าออกอากาศไปทางเมืองฝางตะวานี้มีหลายท่านด้วยกันที่เป็นไห่หอมมาวันนี้ก็ขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเด้อตะวานี้ที่ไห่หอมมาก็มีโยมแม่บนยิ่งหรือว่าแม่พิกุลนะแม่พิกุลวงแก้วอีแม่หอมมา200 บาทเป็นน้องบันหนองลมห้างชาติโยมแม่สำราญมโนหารมโหรานเนาะมโหรานเป็นน้องบันเจดีสาวบันมอเจดีสาว200 บาทแม่คำมีทาจุม100 บาทแม่น้อยอุตุดีบันให้นาน้อยคงแสนทอง100 บาทแม่วันนี้เครือคำหล่อนาค่ายสุรศักดิ์มนตรี200 บาทแม่น้อยท่าโทก100 บาทแม่สุมารี100 บาทพี่น้องบรรปาแล้วแม่วัชราพรสุพินิจ500 บาทจากปากท่อปัตตันเชียงใหม่และแม่สุภาอุปนันท์100 บาทบ้านหมู่1ตำบลหนองหานวัดสันทรายแม่คำสุขโยธินคุณคำสุขโยธิน100 บาทเป็นญาติพี่น้องบ้านบุญเกิดนะก็ฟังรายการวิทยุนางคำสุขใจยามีพี่น้องบ้านด่านสันดอนแก้ว100 บาทแม่จินดาใจยามีด่านสันดอนแก้ว100 บาทก็จรัญอินน้อยบ้านผาแมวแม่ทัก200 บาทแม่สมบูรณ์วงแสน100 บาทแม่ยายเพน500 บาทแม่ยายเหลิม100 บาทแม่สาวรักษ์อภิวงศ์100 บาทแม่สีพรเปรมจิตพี่น้องจากตังชัยประการเชียงใหม่อำเภอชัยประการ100 บาทอันนี้ตะวานี่จด2ที่แม่วัชราวันสุพินิจเนาะ500 บาทนี้ก็กลายเป็นว่าโอ้ได้ลงไป2ที่เพราะฉะนั้นก็อาจจะตะวานี่ถวายปัจจัยที่อาจารย์ไปแล้วก็เลยจะต้องลงไปแล้วก็ให้หอมไปในนามของอาตมาไปแม่ศรีนวลเทียนสันแห่ง200 บาทแม่สุแก้วคำอ้วน200 บาทนางชนิดาภาชัยชนะ200 บาทแล้วก็แม่ปราณีรอดเรือนโอนเข้าบัญชีท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจเรียบร้อยแล้ว200 บาทแม่จันเพ็ญชัยล้อมโพธาราม200 บาทนางทวารัตน์รินพลพี่น้องบ้านลำปางกลางของเขา200 บาทแม่เทียมจันทร์พลเที่ยงพี่น้องจากบ้านสันมาเค็ดเวียงปะเป่า100 บาทแม่มณีถมมาป่าไม้แดงหมู่7ดอยสะเก็ด200 บาทแม่จงดีเชื้อกันพา250 บาทพี่น้องเมืองฝางแม่บัวพัดกุหลันพี่น้องจากเมืองฝางแห่ม100 บาทแม่แดงวัฒนาพรพิจิตรกุล100 บาทแม่จันศรีสุขา50 บาทแม่นิพามูลเทียน100 บาทแม่วัชรีเชี่ยวนพรัตน์100 บาทแม่นางคำอ้ายบ้านเด่นศาลาเวียงปะเป่า100 บาทแม่ไลผักเตจักบ้านสันทรายเวียงปะเป่า100 บาทแม่คำนวณกำลังแข็งบ้านดินดำอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง200 บาทแม่แก้วสิงแก้วนะ100 บาทแล้วก็ท่านผู้ใหญ่สุรชัยคุณสุธาพินีสีแก้ว200 บาทแล้วก็พ่อพนมเกียรติแก้วปลูกบ้านแม่ริม100 บาทอาตมาก็ได้ให้หอมแทนสถาญาติโยมส่วนหนึ่งไปแล้วนะเพราะว่าบางส่วนก็โอนมาตามบัญชีของอาตมาแต่บางส่วนไม่ได้โอนมาก็บ่เป็นหยังเนาะเขาก็ทำหน้าที่ให้หอมให้กับสถาญาติโยมไป
เนื่องจากว่าเป็นผู้เที่ยวผู้จักมักคุ้นกันเปิ่นผู้จักอาตมาผ่านทางสถานีวิทยุเฮาจัดรายการทางวิทยุเปิ่นได้ยินน้ำเนียงเสียงปากน้ำเนียงเสียงธรรมของเฮาเปิ่นก็อยากให้หอมกับท่านอาจารย์ก็ฮู้แยะใดก็เลยโทรมาว่าท่านอาจารย์มาหาหอมหื้อแม่ได้ก่ออยู่ก็จำเป็นได้หอมหื้อเนาะศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายถ้าอาจจะฝากอาตมาหอมท่านอาจารย์เนาะก็บ่มีปัญหาเนาะศรัทธาญาติโยมจะฝากให้หอมท่านอาจารย์อาตมาก็จะได้หอมแทนไปก่อนแล้วปะกันเมื่อใดวันหน้าวันตาหรือว่าจะโอนมาถ้ามีลูกหลานที่โอนมาได้ก็โอนมาทางบัญชีธนาคารก็ได้เนี่ยโอนมาหาอาตมาที่บัญชีของอาตมาก็ได้หรือว่าจะโอนมาที่บัญชีของท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจก็บ่มีปัญหาอย่างศรัทธาสามารถโอนมาได้เนาะครูบาอาจารย์จากทางเชียงใหม่มาอีก1 รูป 1 องค์เนาะเดี๋ยวขอให้ท่านอาจารย์เขียนชื่อมานะท่านอาจารย์จะได้ประกาศนะครูบาอาจารย์มาจากเชียงใหม่อีก1 รูป 1 องค์ศรัทธาพี่น้องขอบคุณไวยสาถวายความเคารพกับครูบาอาจารย์ที่ได้เมตตาเนาะครอบครัวของท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจตอนนี้มี4เหลือ3เนาะมีพี่สาวแล้วก็พี่สาวคนโตแล้วก็ท่านพระครูแล้วก็น้องบ่าวน้องบ่าวของเพิ่นเป็นผู้อำนวยการเป็นผอ.อยู่โรงเรียนปงรัชดาพิเศษเป็นโรงเรียนมัธยมศรัทธาญาติโยมก็ช่วงปิดเทอมพอดีนะก็สบายน้อยถ้าบอกปิดเทอมนี่ก็ลำบากเหมือนกันต้องดูแลโรงเรียนต้องบริหารจัดการอย่างสะปะสะเปดนะวันนี้เป็นลูกมาทำหน้าที่ของลูกของเต้าเป็นหน้าที่ของลูกที่จะต้องทำบุญสุนทรทานกินตานไปให้อีแม่เปิ้ลเอาละศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านอาตมาอยากจะพักเสียงเหมือนกันเนาะอยากจะฟังว่าศรัทธาญาติโยมฟังอยู่ที่ไหนจังไรอาจจะโทรมาให้กำลังใจลูกหลานครอบครัวของโยมแม่คำปันซึ่งก็หมายมีมูลสมณศรัทธาท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจศรัทธาญาติโยมก็สามารถโทรมาให้กำลังใจมามาจ่าหน้าใหม่ใดเนาะศรัทธาญาติโยมตอนนี้เปิดโอกาสให้ท่านทั้งหลายได้โทรมานะก็โทรมาหากันเนอะโทรมาให้กำลังใจครอบครัวลูกหลานของท่านพระครูของโยมแม่คำปันสิทธิวงศ์โยมพ่อหอมสิทธิวงศ์ขอเรียนเชิญเจริญพรได้โทรเข้ามาได้เลย0808844173เนอะ0808844173ตั้งตั้งหลายโทรเข้ามาได้โทรเข้ามาเพื่อกำลังใจมาจากันหรือว่าจะแจ้งผลการรับฟังมาอีแม่ฟังจากตรงนั้นตรงนี้เสียงได้ยินก็ดีก็บ่ได้ยินดีเสียงมันมีปัญหาจะใดก็โทรมาแจ้งมาบอกกันมาแล้วเอาจากทางใดจ้าแม่สีทรจมฟองป่าไผ่สันทรายเจริญพรอีแม่รับสายแล้วเด้ออีแม่พูดได้เลยจ้าแสดงความเสียใจเลยขาดเลยจ้าท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจเนาะแม่เนาะท่านพระครูและครอบครัวของเพื่อนขอบคุณดีแม่ฟังชัดเจนดีเนาะดีค่ะฟังชัดเจนดีเนาะสาธุขอบคุณขอบคุณดีแม่นะสาธุศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่โทรมาเป็นกำลังใจให้ท่านอาจารย์ด้วยและก็เป็นกำลังใจให้อาตมาภาพที่จัดรายการอยู่ด้วยจัดรายการออกอากาศสดเป็นการรายงานข่าวรายงานสดจากพื้นที่การประกอบพิธีทางศาสนาเนอะศรัทธาญาติโยมจะโทรเข้ามาให้กำลังใจเจ้าภาพซึ่งก็หมายมีสมณศรัทธาท่านอาจารย์พระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจก็โทรมาได้นะ
โทรมาหน้าใหม่มาอูมาจ้ามาให้กำลังใจครูบาอาจารย์ได้ในเวลานี้เขาก็ออกอากาศไปจนถึง18 นาฬิกาเนาะออกอากาศไปเรื่อยๆก่อนเจริญพรแม่ยายพรเจ้าแม่เจ้าเจ้าได้ยินแต่เสียงเนาะเปิ่นบอกค่อยอู้นะท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์นี่บอกค่อยออกอากาศฟังเปิดแห่ม่วนนี้แหละฟังแห่ไปด้วยฟังเสียงอู้ไปด้วยเนาะนั่นกะเสียงแห่ก็เปิดก่อนแห่เบาๆคลอกันไปตอนนี้ศรัทธาเฒ่าแก่ที่เป็นมาช่วยการช่วยงานเพื่อปักกินข้าวกินป่ากันโยมไม่ยายพรบัดเบิดท่านพระครูอภิวัตจะมาเทศเนอะอย่างก็แม่ตกอ่ะตกแต่ว่าปอนักก็ได้นะพอจะตอนเจ้านี่ก็ตกอยู่นะตอนเที่ยงนี่ฝนตกอยู่ที่นี่นะโอ้ตกนักก็ดีแล้วจะได้มีน้ำมีท่าเนาะเจ้าแม่เจ้าสาธุขอบคุณแม่ยายพรเนอะสาธุขอบคุณแม่ยายพรเป็นกำลังใจให้ครูบาอาจารย์เพื่อนน้องเจริญพรเจริญพรเอาศรัทธาญาติโยมท่านอื่นๆฟังอยู่ที่ไหนก็โทรมาเนอะโทรมาให้กำลังใจกันให้กำลังใจครูบาอาจารย์มีงานศพเนาะงานเรียกว่าเป็นงานข่าวดำงานเจอีนั้นเป็นงานที่บัได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวอย่างศรัทธาญาติโยมเป็นงานที่เกิดขึ้นโดยปัจจุบันทันด่วนเพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีท่านอาจารย์พระครูบัได้แจ้งบอกคนนั้นคนนี้จะได้กระตามเรื่องก็หวังว่าศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจะได้เข้าใจอาตมาก็อู้กันกับทีมงานว่าจะได้เขาก็ออกอากาศตั้งวัดสายหินบอกคือศรัทธาญาติโยมของท่านอาจารย์ที่เพิ่นรับฟังรายการตั้งวัดสายหินได้รับทราบโดยก่อนแล้วกันพี่น้องแจ้งคือเพิ่นทราบจาผ่านออกอากาศไปคือเพิ่นทราบว่าตอนนี้โยมบรรดาโยมแม่ของท่านอาจารย์พระครูเนิ่เพิ่นได้เสียชีวิตไปก็เพื่อที่พี่น้องหมู่เฮาทั้งหลายศรัทธาญาติโยมของท่านพระครูถ้าจะให้จะหอมถ้าจะร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันในการบำเพ็ญกุศลในงานศพก็โทรมาหาอาตมาก็ได้หรือว่าโอนเข้าบัญชีของท่านพระครูก็ได้ก็มีหลายท่านด้วยกันโอนเข้าบัญชีของท่านพระครูไปแต่ว่าท่านพระครูก็บอกมีเวลาได้พอเฟซฟอร์ไลน์ศรัทธาพี่น้องทั้งหลายในเมื่อบอกมีเวลาได้พอมันก็เลยว่าสามารถจะประกาศได้เนาะแต่อาตมาเจอว่าศรัทธาญาติโยมได้โอนมาร่วมบุญร่วมกุศลแล้วก่อนแล้วใจละบ่ได้หวังว่าเปิ้นจะต้องประกาศประชาสัมพันธ์คือแต่ประการใดเนอะรัตนพรเรามีเบอร์โทรเข้ามาครับก่อนเนอะ8436จากทางด้านลุงหนุ่ยกะลุงหนุ่ยมาก่อนวันนี้มาครับมาให้กำลังใจกันเนาะขอบคุณเนอะลุงหนุ่ยสาธุลุงหนุ่ยโทรมาให้กำลังใจกันครับอันนี้เบอร์ไผ่วางสายไปเสร็จแล้วก็ตะกี้กดผิดเนอะศรัทธาโยมที่โทรมาตะกี้โทรมาแห่งใหม่อาตมากดวางไปหาโยมโทรมาร่วมบุญซ่อมกุฏิอันนี้อีแม่ตีเชียงใหม่เนอะเจริญพรอีแม่นมัสการเจ้าแม่
เอาของอาตมาอะไรไม่ล่ะก็ว่าของท่านอาจารย์ ของท่านสุดาละค่ะ เอาของอาตมากี่บาทอีแม่ 300เจ้า 300ตะวาอีแม่บ่ได้โทรเนาะโทรวันนี้แหละ โอ้มาเดียวเนี่ยเจ้า โอเคเดี๋ยวอีแม่บอกชื่อเขาจริงลูกเน้นเขียนชื่อกันนะ อ๋อนั่งขันจอนลาละอี แม่ขจรสารพีเนาะ ค่ะ จำได้ไหมแม่ขจรสารปีน้ำสกุลสารปีครับแม่ นั่งสกุลสารพีบ้านอยู่ร้อยละเอ็ดเจ้า อ๋อบ้านอยู่ร้อยสะเก็ดเนาะสาธุเนาะอีแม่เขาอันโอนมาเท่าไรตะกี้เขาไม่ได้ขอกันเถอะ โอนไป300ค่ะ เอาโอนมา300โอเคเดี๋ยวเขาจะเอาอันปัจจัยของเขาออกมาใส่ซองด้วยแม่ก่อนเนอะสาธุขอบคุณคุณโยมขจรสารปีนะให้หอมมา300 บาทขจรสารปี300โยมแม่สายบัวจากเชียงไฮ้แม่โทรมาแห่มใหม่เนอะแม่สายบัวจากเชียงไฮ้โทรมาแห่มใหม่แม่สายบัวโอ้แม่สายบัวแต่ว่าลูกเน้นจดไว้แล้วเนาะลูกเน้นจดไว้แล้วสายบัวแต่ว่าที่จดไว้อยู่ไหนเนี่ยโยมแม่สายบัวจากเชียงไฮ้แม่หอมมาต่อใดก็แม่บอกเห็นกำลังแม่โทรมาเด้อยมแม่สายบัวเพิ่นจะโอนมาห้องบุญงานศพอีแม่บอกเห็นกรรมเนอะเดี๋ยวจะได้เอาปัจจัยใส่ซองเพื่อตั้งอาจารย์ที่วันนี้สถานญาติโยมแต่ปีนี้เปิ่นโทรมานะตมาขออนุญาตพอไลน์กันนะพอไลน์กันที่เปิ่นโอนเข้าบัญชีมาแม่สิริวัลย์พัทรินนี่เป็นเพื่อนใหม่กันแอดไลน์มาใหม่โยมพี่พิสมัยโทรมาเห็นเจริญพรโยมพี่พิสมัยเจ้าโยมพี่เจ้าดีแล้วเพิ่นกำลังสนทนากันโยมก็เดี๋ยวจะขอเมตตาเพิ่นและพระอุมาจารย์เนาะเจ้าโยมติเจ้าโยมติสถานญาติโยมนะเขาเจริญปอนโยมแม่บัวปโทรมาทางโทรศัพท์โทรมาทางไลน์ที่นี่เจริญปอนนี่แม่พูดได้เลยจ้าแม่มาสการเจ้า เจ้าแม่พูดได้เจ้าอันพร้อมแม่แล้วมันก็ หอมสะใดก่อนแม่หอมสะใด200จ้ะถ้าเป็นแม่กัดเปิดกัดตัวแม่ออกคนนั้นจะไปโอนนะ200เนาะแม่ตะวันลูกเน้นเป็นจดไว้ไหนบอกว่าไอ้แม่จดแห่งใหม่ละไอ้แม่บอกชื่อแห่งใหม่ละแม่บัวบุญมาลูกเน้นแม่บัวบุญมา200อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายแม่บัวบุญมาอำเภอเทิงเชียงราย200โอเคแม่เดี๋ยวจะจัดการให้ประเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกันเปิดกัดตัวไอ้แม่เปิดกัดตัวแม่ไปถึงวันที่17นะลุงเน200 บาทวันที่17กันแม่วัน2 วันกันแฮม2-3 วันวันนี้วันที่17วันนี้วันที่14เนาะ15 16 17แฮมบอกกี่วันแล้ววันที่18นะแม่จัดการเจ้าสาธุแสดงความเสียใจกับท่านพระครูด้วยเนอะเจ้าท่านพระครูได้ยินอยู่พอดีโยมแม่เจ้าสา
ธุสาธุอนุโมทนาบุญกับโยมแม่เนอะ สาธุสา เจริญพรท่านอาจารย์ตุ้ลุงนุมมหากรรมอาจารย์ไม่ได้กันขอเวลาพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เป็นมาเนี่ยขออาจารย์เขียนมาผมคือเน้นเขียนนะถามท่านพ่อครูก่อนศรัทธาญาติโยมตอนนี้เนาะก็อีปอยอีแม่จากต่างบ้านต่างจองแล้วก็ครูบาอาจารย์จากวัดวาอารามต่างๆโดยเฉพาะจากเชียงใหม่ก็กำลังเดินทางมาเนาะหลายรูปหลายองค์เนาะหลายรูปหลายองค์เพื่อนก็เดินทางมาครูบาอาจารย์แต่ละที่ละแห่งก็รู้จักกับท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจได้ร่วมงานด้วยกันวันก่อนก็เครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาท่านพระครูวันที่12เนาะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมพร้อมกับทีมงานของเปิ้ลมาจากเมืองน่านไปงานศพที่เมืองน่านแล้วก็แวะมาร่วมงานศพของโยมแม่คำปันสิทธิวงศ์ก็ปาเครือข่ายครูบาอาจารย์ที่จัดรายการด้วยกันในเครื่องสีขาวมาด้วยกัน7-8 รูป 7-8 องค์ตังเปียงป่าเป่าก็มีตังเชียงใหม่ก็มีท่านพระครูสุเมธท่านหลวงปู่หลวงพ่อหลวงอาทั้งหลายก็มาด้วยกันเป็นหมู่เป็นคณะวันนี้ก็มีกลุ่มนักเผยแผ่พระพุทธศาสนาตั้งสถานีวิทยุหลายคลื่นหลายความถี่ที่จัดรายการด้วยกันตะกี้หลวงพ่อวัดวันสิงห์คำท่านพระครูก็มาบัดเดี๋ยวนี้ก็ครูบาอาจารย์จากเชียงใหม่ก็มาอีกรูปหนึ่งเนอะกระเดียวก็ได้ชื่อเสียงเรียงนามก็จะประกาศให้ศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านได้รับทราบด้วยกันอนุโมทนาบุญขอบคุณครับโยมแม่บัวสารปีเนาะแม่บัวสารปีจากตังแม่บัวสารปีจากมีอยู่ในหนองแม่บัวสารปีจากอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายเนาะอีแม่โทรมาแต่กี้ความจริงอีแม่ติดต่อมาแต่วากรรมแล้วแต่มีรายชื่อที่จดไว้อยู่ตรงไหนบ่ฮู้วันนี้ก็อีแม่โทรมาอีแม่ได้หอมแหมอีแม่ได้หอมแหม200 บาทนะอีแม่หอมแหม200 บาทกระดาษสมุดเนาะขอกระดาษสมุดติดโต๊ะบริจาคคุณมีกระดาษสมุดอยู่มีกระดาษสมุดอยู่นะกระดาษสมุดอยู่ติดโต๊ะบริจาคเอามากับของศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านเนาะอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลในงานศพของโยมแม่ของท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจก็ได้โปรดเนาะโทรมาแจ้งบอกที่อาตมานี่ก็ได้จะโอนเข้าบัญชีของท่านพระครูแล้วก็แจ้งตังไลน์ส่งมาที่อาตมานี่ก็ได้นะเบอร์ไลน์ของอาตมาก็เบอร์นี้นะศรัทธาเบาได้ก่อนเบาในของเฮาบังเข้าในของเฮานักในของเฮาเสียงมันดังศรัทธาญาติโยมเด้อที่ฟังอยู่ทางบ้านฟังอยู่ทางจองอยากจะร่วมบุญกับงานศพของโยมแม่ของท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจจะโทรมาหาอาตมาเนอะจะโทรมาที่นี่ว่าเพื่อท่านอาจารย์ได้ให้ได้หอมร่วมกับตังจะร่วมให้ร่วมหอมกับตังครูบาอาจารย์ตังจะได้ให้ได้หอมเนาะศรัทธาญาติโยม
รัศทายาติโยมได้ยินก่อนทางพุทธใจสองไม้เนาะศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านเนอะอันนี้มักไม้สองไม้แล้วตอนนี้ไม้ของตังภาคสนามไม้หนึ่งแล้วก็ไม้ที่มันก็เข้าถึงสองตัวกันถ้าใจสองไม้ก็เสียงเพลงก็เหมือนเดิมนะเอาตอนนี้เอาเสียงนี้ได้ก่อนเสียงเพลงก็เพลงไปเนาะเสียงนี้ก็ได้ยินลำโพงนี้พอแล้วเนาะโอเคเจริญปอนเนอร์ศรัทธาญาติโยมตอนนี้ได้แก้ไขเรื่องระบบเสียงตะกี้เสียงตะกี้เสียงเข้าตังปุ้นเนาะเข้าไปที่ตอนนี้ลองเช็คพอเนอะมอนิเตอร์เช็คดูพอว่าเสียงเพลงเข้าไปปุ้นเท่าใดพ่องสกี้มันเข้าตัวไม้ไปตอนนี้เขาเบาได้แล้วได้แล้วเนาะโอเคตามนี้นะศรัทธาญาติโยมต่อโยมแม่บัวโยมแม่บัวบุญมาจากอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย200แล้วก็โยมเนาะอาตมาก็เป็นตัวแทนให้กับอีปออีแม่ตั้งหลายเป็นคนประสานงานให้กับอีปออีแม่ตั้งหลายที่อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอที่อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลกับท่านพระครูอย่างที่อาตมาได้บอกศรัทธาญาติโยมไปท่านพระครูเป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระอยู่เบื้องหลังการเผยแพร่ของครูบาอาจารย์ตลอดเวลาเนาะอยู่เบื้องหลังการเผยแพร่ทำหน้าที่ควบคุมตั้งสถานีวิทยุที่วัดฝ่ายหินบ่ได้จัดรายการแต่อย่างใดศรัทธาญาติโยมหลายคนก็อาจจะบ่คุ้นชื่อบ่ฮู้จักเปิ้นแต่ว่าถ้าบ่มีครูบาอาจารย์ถ้าบ่มีครูบาอาจารย์ท่านพระครูเนาะได้ควบคุมตั้งสถานีวิทยุพี่น้องศรัทธาทั้งหลายก็จะบ่ได้ฟังรายการธรรมะนะรายการธรรมะอย่างต่างๆที่ออกอากาศผ่านทางวัดฝ่ายหินผ่านทางสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินก็ผ่านการดูแลควบคุมโดยท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจที่ศรัทธาญาติโยมได้ฟังรายการธรรมะมาเมินมานานเป็น10ปีนั้นเป็นผลงานเป็นการทำงานของท่านอาจารย์เป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระบารอยู่ตั้งหน้านะศรัทธาญาติโยมอยู่ตั้งหลังไผ่บ่ฮู้จักนะส่วนคนที่จัดรายการธรรมะเนี่ยได้บอกชื่อตัวเก่าทุกเจ้าทุกเย็นลูกอาตมาจัดรายการทางวัดฝ่ายหินโจโลเข้ารายการไปก่อนแนะนำตัวแล้วศรัทธาอาตมาภาพชื่อโน้นชื่อนี้ศรัทธาญาติโยมก็คอยได้ฟังอยู่ทางบ้านพอได้ยินได้ฟังแล้วก็ดีใจโทรมาให้กำลังใจแต่ว่าบ่มีไผที่ฮู้จักกับท่านอาจารย์เลยท่านอาจารย์ปิดทองอยู่ตั้งหลังพระปุ้นบ่มีไผได้ฮู้จักท่านอาจารย์ฉะนั้นเวลามีการมีงานอย่างอี้เนาะก็คนส่วนใหญ่เวลาบอกว่าท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจก็ถามว่าเปิ้นจัดรายการอะไรหยังวะเปิ้นบ่ได้จัดรายการศรัทธาแต่ว่าเป็นผู้ที่อำนวยการทำให้รายการของเฮาได้ออกอากาศไปเนาะอันนี้เปิ้นโอนเงินผ่านมาเนอะนางขจรสารพีติตะกี้เนาะแม่ขจรสารพีพร้อมกับครอบครัวอยู่บ้านเลขที่70หมู่5ตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่ประกอบด้วยนายอุดมสารพีนางสาวรัตนาพรสารพีนางสาวนวรัตน์สารพีร่วมบุญชาปนกิจ13 พฤษภาคม 2565 จำนวน300 บาทฟังจากสถานีวิทยุเปิ่นโอนมาตังบัญชีอาตมาอันนี้จะจดไว้ก็เดียวก็จะต้องเอาออกจากบัญชีมาถวายท่านอาจารย์สถานอันนี้โอนมา300เนาะโอนมา300เนอะครอบครัวคุณโยมขจรสารปีเนี่ย
โอนมาหลายรอบแล้วศรัทธาโอนมาร่วมบุญกับอาตมาหลายรอบแล้ววันก่อนก็โอนมาโอนเข้าบัญชีของอาตมามาเนาะหลายรอบแล้วนะสำหรับอันโยมขจรสารปีตอนนี้ก็คงจะฟังอยู่ร่วมบุญทุนการศึกษาอันนี้นมัสการข้านางขจรสารปีพร้อมครอบครัวได้มอบทุนสมทบทุนการศึกษาสามเณรตะวันที่ผ่านมาเนาะที่เขาจัดรายการด้วยกัน 1,000 บาทนะเพิ่นโอนผ่านมาอาตมาก็โอนเข้าไปในบัญชีของลุงหนุ่ยเรียบร้อยแล้วเพิ่นโอนมาที่บัญชีของอาตมาเพราะเพิ่นฮู้จักสถาฮู้จักบัญชีของอาตมาเพิ่นบอกว่าทั้งนี้เนื่องจากรายการวิทยุเป็นการสื่อสารทางเดียวผู้ฟังทางบ้านหลายท่านอยากจะร่วมบุญแต่บ่สามารถติดต่อเข้าทางรายการธรรมะคลายเครียดได้รบกวนแจ้งดีเจพิสมัยตอนนั้นพุทธนาอันนี้อ่านเรื่องเก่าเนาะอาตมาโอนเข้าไปเฮือกับลุงหนุ่ยก็โอนโทรไปบอกให้เปิ้นได้รับทราบทำวันนี้เปิ้นโอนมาเนาะโอนมาร่วมบุญน้องรัตนาพรสารปีใครจะเป็นลูกสาวของเปิ้นทำหน้าที่โอนเนาะโอนปัจจัยเข้ามา300 บาทเพื่อจะร่วมเป็นเจ้าภาพงานศพของโยมแม่คำปันสารปีเนอะแจ้งให้ทราบแล้วศรัทธาญาติโยมก็ขอบคุณทุกท่านนะติดตามรายการสารธรรมยามค่ำในวันนี้โดยอาตมาภาพออกอากาศที่วัดปงไตอำเภอปงยางคกจังหวัดอำเภอตำบลปงยางคกอำเภอห้างชัดจังหวัดลำปางเนอะเอาศรัทธาอีป่อยอีแม่ตั้งหลายไผ่จะโทรมาตอนนี้ก็เดียวถึงเวลา16 นาฬิกาก็จะพักเบรกสักกรรมนะส่วน 17 นาฬิกาอาตมาก็จะเข้ารายการออกอากาศไปทางจังหวัดลำปางแต่ช่วงเวลานั้นเนาะก็คงจะเป็นครูบาอาจารย์ท่านอื่น17 นาฬิกา 37 นาทีเนาะตอนนี้18 นาฬิกาเขาจะพักสักกรรมเนาะ18 นาฬิกาก็ตัดเข้าเกี่ยวกับข่าวต่างๆของทั้งสถานีไปก่อนส่วน 19 นาฬิกาถ้าจะมีครูบาอาจารย์มาช่วยเหลือเตือนเติมมานั่งนั่งจ่าตรงนี้ก็จะเป็นการดีเพราะว่าเก้ากับผมอาตมาภาพจะต้องไปจัดรายการส่งไปที่สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางก็จะถ้าบ่มีไผ่นั่งตรงนี้ก็คงจะถ่ายทอดพร้อมกันไปที่สถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางพร้อมกันไปเลยแต่ก็จะมีปัญหาว่าบางครั้งบางทีครูบาอาจารย์จากทางเชียงใหม่ที่มีเปิดเดินทางเข้ามานั้นก็อยากจะให้มาพบปะกับสถาญาติโยมได้ได้จ๋าผ่านทางสถานีวิทยุวัดไฟหินของเฮาที่นี่ก็เพิ่นก็จะได้ได้จ๋าด้วยกันไปเนาะตอนนี้ขออนุญาตเช็คไปทางไลน์ก่อนแล้วกันมีหลายคนติดต่อมาทางไลน์เนอะสิริพรไหว้สาเจ้าฝากทำบุญบวชตุวันที่15ตัวเนื้อเจ้าบอกว่าจะได้ไปก่อเจ้าถ้าจะได้ทุกปีบอกวันเวลาแห่มกำเนออีนะอันนี้น้องสาวจากวอแก้วเปิ่นร่วมบุญไปงานบวชเนอแม่สีดาคนงามจากเวียงเป่าส่งกำปอนมาเนาะวันศุกร์เนาะวันศุกร์วันพระคุ้มครองนายไตรทิพย์สามหงอันนี้เปิ่นหอมตังมัตตวาแล้วหอมหือยมแม่ครูยาก็ได้หอมมาแล้วเนอะท่านอาจารย์คุณดอกอ้อนี่ก็หอมมาตวาแล้วคุณดอกอ้อนี่เปิ่นอยู่ที่บ้านลำปางกลางสถาญาติโยมเปิ่นร่วมบุญมาตะวา200 บาทเนาะก็เป็นเครือข่ายญาติธรรมที่ลำปางกลางที่ฟังรายการของอาตมาแม่น้อยปั่นอันนี้เปิ่นหอมมา
ทำรายการจากบัญชีเรียบร้อยแล้วโอ้หอมมาขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าอาจารย์เป็นอย่างสูงอันนี้แม่บานเย็นสำเนียกเนอะแม่บานเย็นสำเนียกเปิ้นหอมมาแหม500 บาทพระพี่จดเธออาจารย์คำแม่บานเย็นสำเนียกหอมมาแม่บานเย็นแม่บานเย็นสำเนียกเนาะเปิ้นหอมมาหอมผ่านบัญชีของอาจารย์เนาะพระมหาสมชาติ500 บาทกระเดียวก็จะถอนมาฮื้อกับท่านพระครูเปิ้นตั้งใจหอมบุญมาแล้วศรัทธาเปิ้นโอนสตังเข้าบัญชีอาตมาไปแล้วเนาะขอบคุณเนอะขอบคุณโยมแม่บานเย็นสำเนียกเนาะที่ได้หอมมาแม่บานเย็นเปิ้นเป็นคนใจดีใจงามศรัทธาญาติโยมเขาก่อนที่อาตมาเดินธรรมยาตราเพื่อการศึกษาไปปะเปิ้นก่อนจะเดินขึ้นไปหาที่พักก่อนจะถึงดอยนางแก้วเนาะก็ไปปะโยมแม่เปิ้นไปเชียงใหม่มาก็มาปะกันที่หันโยมแม่ก็ถวายปัจจัยให้อาตมาตอนที่เดินธรรมยาตราวันนี้ถวายปัจจัยมาร่วมบุญงานศพของโยมแม่คำปันสิทธิวงศ์500 บาทเนอะขอบคุณโยมแม่เนอะได้แจ้งให้ท่านอาจารย์ทราบแล้วขอบคุณนักนาศรัทธาญาติโยมถ้าบ่มีไผโทรมาก็ขอฝากบทกลอนไว้ให้กับบทกลอนสอนใจให้กับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมรับฟังกันเป็นคติสอนใจไปเนอะเริ่มเป็นไม้ไกลฝั่งต้องนั่งคิดเหลือชีวิตยาวนานสักปานไหนเมื่อมดกรรมจำพรากจากโลกไปจะเป็นใครชื่นชมสมบัติเฮาจะมีใครชื่นชมสมบัติเฮาถึงมีบุตรสุดรักก็อยากพึ่งสักวันหนึ่งก็รักตัวครอบครัวเขาเฮาอุตส่าห์หาให้คงไม่เอาล้วนของเก่าเกินวัยไม่อยากรับมองถ้วยโถถ้วยสวยสีที่เคยคุ้นเริ่มมดเงาขาวขุ่นเพราะฝุ่นจับหนังสือเก่าเบียดเสียดขี้เกียจนับวางสุ่มทับอับชื้นเริ่มขึ้นหาค้นปืนผ่าหน้าไม้จากใต้ตู้ยังดีอยู่ของเก่าเฮารักษารูปภาพเก่านานนมสะสมมาทั้งเงินตราเก่าใหม่บ่ใจน้อยหีบเสื้อผ้าแต่ก่อนตั้งซ้อนทับถูกเก็บพับห่างงานการใจซอยเสื้อกันหนาวกร่ำงานผ่านดงดอยมีร่องรอยเลาะลุยคุยหิมะนึกถึงวันข้างหน้าถ้าเฮาสิ้นอาจจมดินเน่าเหม็นเป็นขยะห่วงพระเครื่องใส่กล่องเต็มห้องพระเป็นภาระของใครยังใบหูเริ่มแจ้งชัดสัจธรรมอันล้ำค่าเฮาเกิดมามือเท้าเปล่าทั้งคู่หลงไขว่คว้ามาครองเป็นของกูกองสุมอยู่เปล่าตอนเฮาตายศรัทธาญาติโยมทั้งหลายคนเฮาทั้งหลายบัดนี้บ่พ้นไปสักคนอีป่ออีหม้อแม่หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายทุกคนสุดท้ายก็ต้องมีวันที่เฮาจะต้องจากไปแต่ตอนนี้มีชีวิตชีวาอยู่ยังมีลมหายใจอยู่เฮาก็จะต้องสะสมคุณงามความดีบุญกุศลที่เฮาทำนั้นมันก็จะติดตนติดตัวของเฮาไปสู่สัมปรายภพในเบื้องหน้าเฮาไปโลกหน้าไปทิศเบื้องหน้าไปทางหน้าไปสวรรค์ชั้นฟ้านั้นศรัทธาญาติโยมเฮาจะเอาทรัพย์สินเงินคำเอาลูกหลานบริวารไปโดยเป็นไปบ่ได้มีลูกมีเต้าเป็น10เป็น20ตอนเท่าตายไปนั้น
เขาก็ไปส่งได้แค่ปัจจาสุสานแต่บุญกุศลที่เขาสร้างเขาทำกันตั้งหลายสร้างสมปั่มเปงมาตั้งแต่น้อยถึงใหญ่ถึงเท่าถึงแก่นี้เท่านั้นที่จะติดตามเขาไปบุญกุศลมันเกิดขึ้นโดยปัจจัยอย่างพ่องเกิดจากการที่เขาทำบุญทำทานสถาฮื้อทานฮื้อทานเป็นเรื่องแรกเลยทานทรัพย์สินเงินทองทานร่างกายแรงงานทานวิชาความรู้เพื่อคนทั้งหลายได้หู้คนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ดีคนที่เป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็ดีได้หู้น้ำหู้ธรรมได้เฮียนหู้อย่างมาหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นภูมิปัญญาเจ้าบ้านเปิ่นมีกรรมหู้เรื่องนั้นเรื่องนี้อาจจะเป็นคนที่มีความหู้เรื่องจักสารก็ดีมีจำหู้เรื่องการเกษตรการทำไร่ไถนาก็ดีความรู้เหล่านี้ถือว่าเป็นความรู้ที่เราสามารถเอามาเป็นวิทยาทานได้ความรู้ธรรมะก็เช่นเดียวกันศรัทธาครูบาอาจารย์บวชเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าได้ห้ำเฮียนได้เฮียนหู้พระธรรมได้เฮียนหู้เรื่องวินัยสงฆ์เฮาได้เฮียนหู้มาเฮาก็เอามาเผยแผ่มาบอกมากล่าวให้ศรัทธาญาติโยมผ่านตั้งใดก่อนแล้วแต่อาจจะตั้งสถานีวิทยุหรือว่าได้ได้จ่าได้ปาฐกถาตามวัดวาอารามงานศพก็ดีงานขึ้นนั้นดันจีปีใหม่ได้แม่มาจ๋ากับคนทั้งหลายฮือกำหูเปิ่นอันนี้ก็เป็นวิทยาทานอย่างหนึ่งเหมือนกันแล้วก็การแสดงพระธรรมเทศนาผ่านตั้งรายการวิทยุก็ถือว่าเป็นช่องทางที่ได้เผยแผ่เป็นวิทยาทานเนาะพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศรัทธาเป็นพระธรรมคำสั่งสอนที่มีหลายระดับด้วยกันระดับศีลธรรมก็คือเรื่องการให้ทานการรักษาศีลระดับปรมัตถธรรมก็คือธรรมะชั้นสูงขึ้นไปเป็นธรรมะชั้นสูงขึ้นไปที่เฮาทั้งหลายจะได้ฟังนั้นก็จะมีครูบาอาจารย์ที่เปิ่นมีคุณวุฒิมีกำหูทางด้านการวิปัสสนากรรมฐานก็ดีมีความรู้ตั้งอภิธรรมก็ดีเปิ่นก็จะมาถ่ายทอดมาบอกมากล่าวมาเผยมาแผ่ในสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินของเฮาก็เปิดโอกาสให้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกระดับศรัทธามาจัดรายการด้วยกันบางครั้งบางทีก็มีการเทศน์กำเมืองเทศน์พื้นเมืองก็มีอย่างที่เป็นการมรดกอนุรักษ์รักษามรดกธรรมกำเมืองก็มีครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์ที่เปิ้นทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นเนาะอาตมาภาพก็เป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปจัดรายการโดยครูบาอาจารย์ในเครือข่ายของวัดฝ่ายหินของเฮาและก็เครือข่ายตั้งคลื่นสีขาวที่ออกอากาศไปตั้งเจียงใหม่ไปตั้งเวียงป่าเป้าอย่างต่างๆอันนี้ก็เท่ากับว่าเฮาก็มีโอกาสได้ถือเป็นวิทยาทานกับศรัทธาญาติโยมบางครั้งบางทีเปิ้นบ่มีโอกาสไปห้ำไปเฮียนน้ำไปห้ำไปเฮียนธรรมของพระพุทธเจ้าหรือว่าบางคนเปิ้นเคยห้ำเคยเฮียนมาแล้วแต่ว่ามันหลงมันลืมไปพอต่อมานั้นมีครูบาอาจารย์เอามาเผยมาแผ่มามาจ่าผ่านตั้งรายการก็ได้เฮียนหูกับพี่น้องศรัทธาเจ้าบ้านไปด้วยกันตั้งสถานีวิทยุก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเกิดประโยชน์ฮือฮาทานธรรมทานวิทยาทานถือว่าเป็นการฮือทานที่ประเสริฐเป็นการฮือทานที่สูงสุดนอกจากการฮือทานที่จะเป็นบุญเป็นกุศลแล้วการรักษาศีลก็เช่นเดียวกันศรัทธาก็เป็นบุญที่ยิ่งกว่าทานอีกถ้าไผ่ก็ตามที่รักษาศีลด้วยความบริสุทธิ์เนาะศีลธรรมต่างๆศีลของคฤหัสถ์ก็มีศีล5เนาะศีลของคฤหัสถ์ศีล5ศีล8ศีลของสามเณรก็ศีล10อย่างอีเป็นต้นศีล5นี่ศรัทธาญาติโยมบอกว่าถ้าไผ่จะไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์นั้นถ้าบ่รักษาศีล5แล้วก็ปิดทางสวรรค์ไปเลยฉะนั้นไผ่อยากจะขึ้นสู่สวรรค์วิมานชั้นฟ้า
สิ่งแรกที่จะต้องคำก็คือศีลห้าจะต้องบริสุทธิ์ศีลห้ามีอย่างพ้องศรัทธาญาติโยมอันที่หนึ่งก็ห้ามฆ่าสัตว์เราที่เราเคยได้ฟังกันมาห้ามฆ่าสัตว์ห้ามเบียดเบียนสัตว์ข้อที่สองก็คือการบ่ฮื้อลักทรัพย์ไปลักยกของคนอื่นบ่ฮื้อไปเบียดเบียนของรักของชอบใจของคนอื่นก็คือทรัพย์สินของคนอื่นบักวนถ้าเปิ้นบ่ฮื้อบอกวันที่จะไปลู่ไปแย่งไปชิงเปิ่นมาไปลักขโมยเปิ่นมาอันนี้ถือว่าผิดศีลข้อที่สองของไผ่ก็ฮักของไผ่ก็หวงทรัพย์สินเงินทองนั้นทุกคนหามาก็หวังจะได้ใจโอ้เปิ่นมีเงินมีทองไปลักไปจกเอาของเปิ่นเหี่ยเปลี่ยนมีเข้าของเครื่องใจไปลักไปจกของเปิ่นเหี่ยคนที่โดนลักไปเขาก็ทุกอกทุกใจคนที่เฮาลักไปนั้นถึงจะเฮาเอาไปกับเอาไปขึ้นไปขายเอาไปมาใจมันก็จะบัดใจเป็นเงินที่มีความสุขศรัทธามันเป็นเงินที่อยู่กับความทุกข์ของคนอื่นเวลาตายไปแล้วยมพบาลเปิ่นไปพอแล้วพอจดไว้หมอนี้มันขี้ลักโลข้อศีลข้ออื่นมีแต่ว่าขาดศีลข้อนี้ขี้ลักขี้จกเปิ่นบ่ฮื้อขึ้นสวรรค์สกรรมนอกศีลจากการลักทรัพย์แล้วศีลข้อที่สามก็คือห้ามประพฤติผิดในกามหรือว่าของรักของชอบใจลูกเมียของผู้นั้นผู้นี้หรือว่าลูกสาวเขามีลูกมีเมียแล้วมีลูกมีผัวแล้วไปชอบมีลูกมีเมียแล้วยังไปชอบแม่ห้างนางสาวอยู่ของคนอื่นไปจุไปหลอกเปิ้นมาเป็นของเฮาอันนี้ก็ถือว่าเป็นการผิดศีลข้อกาเมสุมิจฉาจารสถาศีลข้อที่สามศีลข้อที่สี่นั้นการมุสากล่าวกำเท็จกล่าวกำหยาบอูบดีบ่งามอูลามกจกเป็ดอย่างอันนี้ก็ผิดศีลข้อที่สี่ศีลข้อที่สี่นี้ถ้าคนเฮารักษาศีลข้อที่สี่สถาก็จะได้ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้านะเปิ้นเรียกว่าสัจจะเนาะสัจจะมีสัจจะศีลข้อที่ห้านี้ก็คือการดื่มสุราเมรัยคนทั้งหลายส่วนใหญ่เป็นฆราวาสญาติโยมญาการญางานบักค่ำมาแรงมาแก้แอวเขาว่าแก้แอวถามว่าได้ก็ถ้ากินเป็นยาก็คงบอกเป็นอย่างแต่ส่วนใหญ่มันบัดใจกินเป็นยาปีนเอาม่วนเอานันเพราะมันเกินม่วนเกินนันก็กลายเป็นไปสร้างปัญหามีปัญหาฮื้อครอบฮื้อครัวบางครั้งบางทีเนี้ยตังบ่มีจะกินจะใจแต่ว่าเขาเอาไปซื้อเหล้าซื้อยามากินเหี้ยการดูแลครอบครัวแทนที่ครอบครัวจะได้กินได้ใจอย่างอยู่สุขสบายอีป่ออีแม่เอาไปกินเหล้ากินยาเหี้ยเพราะกินเหล้ากินยามาก็ไปมีปัญหาสะปะสะเปดบางครั้งบางทีไปเมาเหล้าที่ร้านอาหารกลับบ้านบ่ได้หรือว่ากลับบ้านพยายามจะกลับบ้านมาไปประสบอุบัติเหตุขับรถด้วยความมึนเมาไปจนเปิ้นเสียชีวิตก็มีหรือว่าตัวเองบาดจนภัยขับรถไปแหกโค้งได้รับบาดเจ็บสูญเสียทรัพย์สินเงินคำไปก็นักก็หลายแล้วก็ศีลข้อที่ห้าเนี้ยศรัทธาทั้งหลายเปิ้นบอกว่ามันคอยจะไปทำให้ศีลข้ออื่นของเฮาเสียนี่อย่างเฮาพิศีลข้อที่ห้าไปกินเหล้ากินยาบัดตั้งใจก็จริงละแต่เฮาขับรถด้วยความประมาทไปโจรเปิ้นตายเท่ากับเฮาไปฆ่าเปิ้นตายเหมือนกันนะคนเสียชีวิตจากไปโดยการที่เฮาไปผิดศีลข้อที่ห้าทำให้เปิ้นได้เสียชีวิตไปก็เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรเป็นกรรมเกิดกับตัวของเฮาศีลข้อที่ห้านี้เปิ้นบอกว่าเป็นศีลที่ทำให้ถ้าเฮารักษาได้เนี่ยเฮาจะมีสติสัพพัญญะสมบูรณ์บ่ไปล่วงเกินศีลข้ออื่นศรัทธาพี่น้องทั้งหลายฉะนั้นคนเฮาทั้งหลายเวลาเฮามาวัดมาวาเนี่ยก็มาทำบุญสุนทรทานเริ่มแรกจากการกินกันทานก่อนให้หอมอันนั้นอันนี้มาถวายข้าวน้ำโภชนาอาหารแก่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าอันนั้นก็ได้บุญไปแล้วจากนั้นก็ไปไหว้พระไปน้อมระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปไหว้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าไปขอศีลไปฮับศีลไหว้พระแล้วก็ไปฮับศีลตุเจ้าเปิ้นก็จะสรุปศีลให้เฮาฟัง
สีเลนะสุขติงยันตินะคนจะถึงความสุขถึงสวรรค์วิมานใดโดยศีลสีเลนะโภคสัมปทาคนจะไปสู่สวรรค์ก็ด้วยศีลสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเยคนที่จะไปสู่ภพภูมิที่ดีในเบื้องหน้านั้นก็สู่นิพพานใดก็ด้วยศีลศรัทธาญาติโยมทั้งหลายฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นเจ้าพุทธนับถือพระพุทธศาสนาแล้วก็เชื่อฟังองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเปิ้นสอนอย่างไว้เขาก็ยกขึ้นสู่การปฏิบัติเอานำมาประพฤติปฏิบัติกันงานศพเนาะก็มีเพื่อจะแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่ลูกหลานมีต่อผู้วายชนแล้วก็มีขึ้นเพื่อจะให้คนทั้งหลายที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องของลูกของเต้าของผู้วายชนผู้เสียชีวิตไปจะได้มาแสดงออกถึงความเป็นมิตรเป็นเพื่อนเวลาเพื่อนตกทุกข์ได้ยากมีประสบปัญหาได้รับความเดือดร้อนเขากลับมาช่วยกันช่วยเหลือเติมเป็นกำลังจิตกำลังใจให้กันในคราวครั้งนี้ท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจได้สูญเสียโยมแม่ของเปิ้นไปสูญเสียแม่เหมือนแปะแตกศรัทธาพี่น้องเฮาก็ดีว่าครูบาอาจารย์ลูกหลานๆของโยมแม่เปิ้นมีโยมแม่ที่อายุยืนถึง83ปีสูญเสียแม่ไปแต่ก็ยังมีโยมป่อมีชีวิตเป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่ก็ยังดีถ้าสูญเสียแม่ไปแล้วป่อก็บ่มีแหมก็เข้าตำราที่ว่าสูญเสียป่อเหมือนทอฮักสูญเสียแม่เหมือนแปะแตกตอนนี้สูญเสียโยมแม่แปะแตกไปแล้วแต่ก็ยังมีป่อที่คอยค้ำคอยยันเหมือนกับเป็นร่มโพร่มไทรคือปกเก่าเกษาของลูกของเต้าเป็นที่พึ่งของลูกของเต้าต่อไปอยู่ก็หวังว่าอีป่อหลวงหอมสิทธิวงศ์จะอยู่กับลูกกับเต้าไป100 ขวบเข้าวษาพออีป่อแล้วก็ขยันขันแข็งแรงอยู่ศรัทธาญาติโยมก็ดีใจเนอะอีป่อกับอีแม่เปิ้นเป็นคนที่มีบุญนักสักใหญ่ลูกเต้าเหล่าหลานก็มีงานทำที่มั่นคงเนาะท่านพระครูอภิวัตรท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจก็ไปเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้านักเผยแผ่เป็นผู้ทำงานด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนเป็นผู้ที่มีคุณค่าในตัวเองส่งเสริมงานของคณะสงฆ์อยู่เบื้องหลังตลอดมาก็ทำให้โยมป่อโยมแม่ของเปิ้นได้บุญได้กุศลไปด้วยลูกเต้าเกิดจากป่อจากแม่เมื่อเป็นลูกของป่อของแม่เวลาลูกทำคุณงามความดีเอาหยังเนาะป่อแม่ก็จะได้บุญได้กุศลตัวลูกตัวเต้าไปเหมือนกันกูคู่กูคนวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วเนอะศรัทธาเหลือเวลาแห่ม 2-3 นาทีกระเดียวก็จะเข้าสู่โฆษณาของสปอร์ตของตังรายการตังสถานีวิทยุเนาะสำหรับการออกอากาศสดเนาะในวันนี้เนอะที่วัดปงไต่ในช่วงเวลานี้เราก็จะยุติการออกอากาศสดไปสักชั่วโมงหนึ่งก่อนเพื่อต่อไปชั่วโมงที่จะถึงนี้16 ถึง 18 ถึง 19 นาฬิกาก็คงจะเป็นรายการของตังสถานีหลังจากนั้น19 นาฬิกาก็ตังป่อน้อยป่อนานป่ออาจารย์โฆษกมรรคนายกของวัดเฮานี้ก็จะเข้ามาทำหน้าที่โฆษกพิธีกรก็จะได้มอบเวรประเกณฑ์ใหม่ไว้ให้เปิ้นต่อไปเลยส่วนอาตมาเวลา 19 ถึง 20 นาฬิกานั้นจะไปจัดรายการออกอากาศในวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเวลา 20 ทุ่มโดยประมาณท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็จะมาแสดงพระธรรมเทศนาในงานศพของโยมแม่คำปันสิทธิวงศ์ศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านก็คอยรับฟังกันเนอะจะออกอากาศไปในวิทยุเครือข่าย23 สถานีทั่วถึงหมดเนาะตั้งแต่ 20 ทุ่มขึ้นไปถึง 4 ทุ่มจะเป็นการถ่ายทอดสดไปอีกช่วงหนึ่งสำหรับช่วงนี้ก็จะฟังจะขอโอกาสเนาะศรัทธาญาติโยมว่าขอพักตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นก็ขออำนวยอวยใจให้ศรัทธาญาติโยมทุกท่านที่ฟังรายการอยู่ในขณะนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
บุญกุศลที่บรรดาเจ้าภาพลูกหลานของแม่หลวงคำปันได้กระทำกันในคราวครั้งนี้ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลของศรัทธาญาติโยมจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปรมังสุขัง
ทดสอบ1 2 3ขอนอบน้อมบังคมกราบนบไหวตีเคารพแก้ว3 ประการ สมเด็จพุทธพระตนศักดิ์สวรรค์พระธรรมบาลกรรมสอนตั้นเจ้าสังฆพระสงฆ์ตนสืบเก้าเงาศาสนาเฮาพุทธปิตามารดาอาจาริยะผู้เป็นครูแก้วสอนดีตูข้าม่อนไทยขอเอาวาจีเป็นกรอนวาตีโบราณเข้าซอยต่างโดงบุปผามาลาดอกน้อยน้อมถวายวันตาตั้นไทยแลเฮยขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพยิ่งถวายความเคารพท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจอำนวยการสถานี 104.50 และพระมหาเถระพระนักจัดรายการดีเจนักเทศทุกรูปด้วยความเคารพยิ่งขอเจริญพรเจริญสุขบรรดาญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่อยู่ในสถานที่วัดปงไต้แห่งนี้หรือญาติโยมศรัทธาที่ได้ชมทั้งภาพและเสียงในการถ่ายทอดสดผ่านสถานีวิทยุในเวลานี้18:55 นาทีกระจายเสียงถ่ายทอดสดสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารของคุณแม่คำปันสิทธิวงศ์อายุได้82 ปีได้ถึงแก่ชีวิตนิจกรรมลาละจากโลกนี้สู่โลกหน้ายังบ่มีวันย้อนปอกปิกขึ้นมาได้ซึ่งเป็นโยมแม่หรือโยมมารดาผู้คือกำเนิดบังเกิดเกล้าของท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจตลอดจนถึงเป็นผู้เฒ่าผู้แก่อาวุโสคือความเคารพอย่างพระพุทธศาสนาคือความเคารพอย่างพระเจ้าพระสงฆ์องค์สามเณรอยู่ในศีลกินในธรรมมาโดยตลอดวันนี้อาตมภาพลูกพระอาตมภาพเก้ากระผมพระสมุกฤตนิธิทัศน์ใต้แห่งนี้พร้อมกับท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเจ้าวาดวัดจังกรรมผู้ดำเนินรายการตั้งสถานีวิทยุตลอดจนถึงพระประพันธ์ตุบีแดงและกัลยาณมิตรสหธรรมิกทุกรูปทุกท่านญาติโยมศรัทธาท่านผู้ฟังตั้งหลาย
ที่กำลังรับฟังและรับชมการถ่ายทอดสดในเย็นและค่ำวันนี้แม้ว่าญาติโยมศรัทธาได้ยินได้ฟังแล้วก็คงจะสะดุ้ง หรือว่าตกใจว่ายังได้ยินเสียงตุเจ้าสปุงตุเจ้าป่าสังโดยปกติก็จะอู้ยองในช่วงวาทธรรมกำยองดำเนินรายการประจำเจ้า8 โมงถึง 10 โมงวันเสาร์และวันอาทิตย์นั้นญาติโยมศรัทธาท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านวันนี้ธรรมภาพก็ได้รับมัดมือชกหรือว่าได้รับฉันทานุมัติยินยอมพร้อมใจกับทางท่านนักจัดรายการคณะทำงานตลอดจนถึงทีมงานที่ได้นำเครื่องเสียงเครื่องกระจายสัญญาณเสียงมาแพร่ภาพสดถ่ายเสียงสัญญาณสดณที่นี้ดังนั้นแล้วญาติโยมศรัทธาทั้งที่อยู่ในบริเวณวัดปองไต้ของเฮาที่นี้ตลอดจนถึงญาติโยมท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่ได้ชมและได้ฟังในช่องทางสถานีวิทยุหรือ Facebook ของทางสถานีหรือ YouTube และหลากหลายช่องทางดังนั้นขอเจริญพรทุกคนทุกท่านอย่างทั่วถึงโดยพร้อมเพียงกันมาชมและก็มาฟังเนิ่นญาติโยมศรัทธาท่านสาธุชนโยมพ่อโยมแม่โมเฮาเจ้าข้าท่านทั้งหลายในโอกาสค่ำคืนวันนี้ก็ถือว่าเป็นค่ำคืนสุดท้ายในการตั้งศพบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารของคุณแม่คำปันสิทธิวงศ์สิริอายุได้82 ปีนับว่าโยมแม่นั้นได้สละทั้งกายเพื่อบุตรเพื่อลูกเพื่อหลานสละทั้งใจสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเอากายเข้าแลกเลือดเนื้อลมหายใจให้กับลูกเอาใจเข้าแลกยังความจงรักและภักดีเมตตาต่อพระพุทธศาสนามาโดยตลอดไปปอนั้นโยมแม่ได้นำบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ตยไปยังชายผ้าเหลืองของพระลูกชายตลอดจนถึงบุญตั้งหลายบารมีตั้งหลายที่คุณแม่นั้นได้สั่งสมมาก็จะเป็นตบะเดชะพลวปัจจัยให้โยมแม่ได้เกิดไปเป็นเทวบุตรพุทธขึ้นไปเป็นเทวดาในอนาคตตามบุญสมภารที่ได้บำเพ็ญและกระทำสั่งสมมาดังนั้นญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายปราชญ์ราชบัณฑิตหรือครูบาอาจารย์ท่านได้ลิขิตเกี่ยวกับธรรมะและหลักธรรมในน้อมนำในการมางานศพหรืองานชาปนกิจบอกว่าจะเป็นงานข่าวดำของปอดใจเม่นยิงตุพระหรือว่าสีใดก็ตามคนใดก็ตามนั้นครูบาอาจารย์ท่านได้จารึกบันทึกคำสอนไว้บอกว่าคติธรรมนั้นเวลาเฮามาร่วมพิธีก็ตามหรือวันที่เฮาไปเผาหรือว่าไปส่งสการตานคาบก็ตามนั้นคือระนึกกึดถึงไว้3 ประการโดยกัน3 ประการโดยกันญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายการมางานศพนั้นคืน2 คืน3 คืน4 คืน5 คืนนั้นก็โดยทั่วไปปกติสามัญก็แน่จริงแน่นอนอยู่แล้วว่าจะต้องมีการบำเพ็ญกุศลหลังจากนั้นบักเกิน5 วัน3 วัน7 วันก็ไปตามระยะเวลาก็จักลากเข้าสู่กล่องฟอนหรือเมนต่อไปเพื่อที่จะได้สลายร่างเพื่อที่จะได้เอาร่างเอาสิ่งที่นอนอยู่ในโลงเนี้ยปิกปอกขึ้นสู่ธรรมชาติดังนั้นครูบาอาจารย์ท่านเลยลิขิตขีดเขียนแต้มคุณธรรมในการมาเผาศพไว้3 ประการหลักๆญาติโยม
ถามว่า3ประการนั้นมีอย่างพ้อง1เวลาเราไปแล้วเราจะต้องเกิดว่าไปเผาเพื่อให้หาย2ไปเผาเพื่อให้เห็น3ไปเผาเพื่อให้หอม3ประการ3หอหีบนี้ญาติโยมศรัทธาสาธุชนครูบาอาจารย์หลายรูปหลายตนเนาะก็คงจะกล่าวคงจะอู้ถึงเป็นปกิณกธรรมหลายๆครั้งแต่วันนี้ตมาภาพก็เลยจะหยิบยกขึ้นมาเพื่อที่จะได้เตือนสติให้กับญาติโยมพ่อแม่พี่น้องญาติโยมศรัทธาคนเฒ่าคนแก่หนุ่มกำได้ฟังและก็ได้มีสติได้จดได้จือกันแหมยิ่งฟังยิ่งเกิดความจำความหู้ยิ่งฟังยิ่งเกิดปัญญาเอาเข้าสู่ปกิณกธรรมยามค่ำคืนในวันนี้ญาติโยมแท้จริงอยู่แล้วว่าพรุ่งนี้จะต้องจ้อยกันจักลากสรีระสังขารของคุณแม่นี้เข้าสู่กองฟอนหรือเมนต่อไปหรือป่าจ้าบ้านเฮาวัดเฮาดังนั้นแล้วตะกี้ได้บอกไป3ประการว่า1เผาเพื่อให้หาย2เผาเพื่อให้เห็นและ3เผาเพื่อให้หอมนั้นเผาเพื่อให้หายคือดินน้ำลมไฟร่างสรีระสังขารดินคืนสู่ดินลมคืนสู่ลมไฟคืนสู่ไฟน้ำปิกปอกคืนสู่น้ำธาตุสี่ได้แตกมังสลายไปกับขี้เต้าเท่าทานกับลมกับไฟเปลวเพลิงและนี่เป็นต้นนี่คือเผาเพื่อให้หายไปจากโลกหายไปจากวัฏสงสารบ่ได้เจ็บบ่ได้ฮ้อนบ่ได้หนาวบ่ได้ยิ้มบ่ได้มีความสุขบ่ได้เตวบ่ได้วิ่งบ่ได้หมอบการกินเข้าบ่ได้อย่างต่างๆละนี่คือเผาเพื่อให้หายเอาปิกคืนสู่ธรรมชาติเพราะนั้นแล้วนี่คือประการที่1สำหรับประการที่2เผาเพื่อให้เห็นอะไรเห็นสัจธรรมความจริงของชีวิตว่ามาเดี๋ยวเนี้ยวันพุธเนี่ยสรีระของคุณแม่คำปันสิทธิวงศ์ท่านก็จะได้ขึ้นสู่กองฟอนหรือว่าสู่เมนเตาเผาในที่สุดเผาเพื่อให้เห็นว่าแม่เปิ้นก็หายไปกับไฟเพลิงเหมือนกันวันใดวันหนึ่งเฮาตั้งหลายบาดจ้าก็โรยบันนุ่มก็เท่าจะต้องปิกขึ้นไปอาจจะได้อยู่สภาพเดียวกันกับคุณแม่คำปันนี่เหมือนกันนี่เผาเพื่อให้เห็นสัจธรรมความจริงประการสุดท้ายประการที่3เผาเพื่อให้หอมแท้จริงแล้วคุณแม่คำปันสิทธิวงศ์นั้นท่านได้บำเพ็ญได้สั่งสมได้สร้างอย่างคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีความดีต่างๆไว้ชื่อเสียงตลอดจนถึงกิตติคุณกิตติทรัพย์ของเปิ้ลนั้นได้จดจารึกบันทึกไว้ในบัญชีแห่งบุญเป็นประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาดังนี้เป็นต้นดังนั้นแล้ว3ประการนี้เผาเพื่อให้หาย2เผาเพื่อให้เห็นและ3เผาเพื่อให้หอมญาติโยมศรัทธาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านก็ได้ฟังกันเอาเป็นหลักธรรมปกิณกธรรมในค่ำคืนและในงานบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารหรือญาติโยมศรัทธาจะไปงานศพงานสากงานเข่าดำห้องไผ่ก็ตามบอกว่าบ้านเหนือบ้านใต้ตกออกพระเจ้าพระเนรมรณภาพญาติโยมก็เอาสิ่งนี้คุณธรรมข้อนี้ไปเป็นเครื่องเตือนย้ำสติประการต่อมาตมาภาพอยากจะเตือนสติให้กับญาติโยมศรัทธาว่าครูบาอาจารย์ท่านได้บอกได้กล่าวลิขิตขีดเขียน
เรื่องของความกตัญญูไว้หลายประการเหมือนกันแต่ในที่นี้อาตมาภาพจะนำมาอู้ให้กับญาติโยมศรัทธาที่ฟังอยู่ในบ้านประเดี๋ยวนี้แล้วก็นั่งฟังอยู่ในวัดของเฮาที่นี่หรือชมอยู่หน้า Facebook ไลฟ์ถ่ายทอดสดทุกช่องทางเสียงตามไซหอกระจายเข้าได้ก็ตามได้กึดได้มีสติได้ฟังกันญาติโยมศรัทธาครูบาอาจารย์ท่านสรรเสริญลูกหลานศิษยานุศิษย์หรือผู้ที่มีสติปัญญาระนึกกึดใจในเรื่องของความกตัญญูครูบาอาจารย์ท่านได้ลิขิตว่ากตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนักนี้เป็นหลักของคนดีมีครบถ้วนตอบแทนท่านให้งามตามสมควรคนดีล้วนใจมั่นกตัญญูเพราะฉะนั้นความกตัญญูเป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่าเราเป็นคนดีญาติโยมถามว่าทำดีกึดดีอู้ดีเน่าห้องว่ามีความกตัญญูจะได้ก็กตัญญูต่อตัวเก่ากตัญญูต่อตัวเก่าบ่ต้องกตัญญูต่อบุพการีผู้ให้กำเนิดบังเกิดเกล้าเหมือนอย่างลูกหลานอันมีหลวงพ่อดำพระครูสมุวิสุวัตและลูกเต้าเหล่าหลานญาติโยมผู้เป็นที่รักเป็นจิตเป็นใจของคุณแม่คำปันท่านนี้เช่นเดียวกันนี่คือการสร้างความกตัญญูและเปิ้ลบัจจัยแค่สร้างอย่างเดียวเนอะญาติโยมเนอะอันนี้เปิ้ลทำให้หันโดยนะเปิ้ลทำให้ญาติโยมหันโดยว่าเนี้ยเปิ้ลกำลังสร้างกำลังเสริมกำลังเปล่งรัศมีของความกตัญญูเป็นการเตือนย้ำให้กับลูกหลานคนอื่นครอบครัวอื่นหรือบ้านอื่นเปิ้ลหันว่านี่กำลังสร้างความกตัญญูและกำลังลงมือทำตอบแทนคุณของมารดาผู้ให้กำเนิดบังเกิดเกล้าอยู่เป็นนั้นแล้วถามว่าความกตัญญูนั้นจะเป็นยารักษาหรือเป็นสิ่งสำคัญประการใดพ้องประการสำคัญคือจะคุ้มครองผู้ที่หูจักความกตัญญูนั้นเมื่อเวลาเจ็บเป็นเย็นฮ้อนเย็นอุ่นเกิดอุบัติเหตุเพศภัยตกน้ำไฟลามได้ก็ตามตกอับย่ำแย่อับจนข้นแค้นเมื่อใดก็ตามที่ญาติโยมหรือลูกหลานเยาวชนหรือประชาชนหรือเพศไหนไว้ไหนก็ตามเรามีความกตัญญูนั่นแปลว่าจะมาเข้าค้ำชูจะมาเข้าสมทบทุนจะมาเข้าเยียวยารักษาและกอบกู้คือเฮาปิกมาได้ดีได้ดีบังเกิดอุบัติเหตุเพศภัยแม้ว่าภัยตกต่ำย่ำแย่บาร่ำบารวยหรือฐานะปานกลางเมื่อเฮามีความกตัญญูต่อบุพการีผู้ให้กำเนิดบังเกิดเกล้าแล้วนั้นก็จะต้องได้รับผลตอบแทนอันยิ่งใหญ่มหาศาลญาติโยมศรัทธาแล้วก็ถามแหมว่ากตัญญูต่อพ่อแม่อย่างเดียวกาตุหรือท่านบัจจัยตอบว่ากตัญญูต่อครูบาอาจารย์ลุงป้าน้าอาครอบครัวญาติผู้ใหญ่หรือพระสงฆ์องค์เนนกตามเพราะนั้นแล้วนี่ขึ้นชื่อว่าความกตัญญูสังเกตดูว่าลูกหลานหรือศิษยานุศิษย์หรือลูกศิษย์หรือภัยก็ตามท่านมีความกตัญญูบุคคลคนนั้นจะได้รับการยกย่องเชิดชูจะได้รับการสาธุการแก่คนและก็เทวดาทั้งหลายไปที่ไหนเปิ้ลก็จะยกย่องสรรเสริญไปที่ไหนเปิ้ลก็จะสาธุอนุโมทนาส่งให้หน้าที่การงานเขาได้ดีส่งให้ชีวิตของเขาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเพราะนั้นมีลูกสอนลูกมีหลานบอกหลานญาติโยมศรัทธาที่ฟังทางวิทยุหรือถ่ายทอดสดตอนนี้หลายท่านหลายคนก็อาจจะมองข้ามเรื่องความกตัญญูว่ามันไม่ได้เกิดอะไรอย่างกะฮะจริงอยู่ญาติโยมศรัทธาทั้งหลายชีวิตของเรานี่บ่ได้โฟกัสในเรื่องของความรัก
ความกตัญญูสักเท่าไหร่ยิ่งวัยรุ่น10 ปลาย20 ปลายบางคนบางท่านบางช่วงก็30บ่ค่อยมีความตระหนักรู้คุณบ่ค่อยมีความสำคัญเกี่ยวกับความฮักของพ่อของแม่ไปโฟกัสหรือไปความสำคัญของคู่รักหรือสามีภรรยาหรือแฟนหรือเจ้าหมู่เจ้าฝูงยิ่งช่วงวัยรุ่นมักจะให้ความสำคัญและแบ่งปันความรักความห่วงใยแก่คู่ครองหรือแฟนหรือคู่นอนหรือกัลยาณมิตรหรือเพื่อนฝูงอันนี้เป็นต้นดังนั้นแล้วญาติโยมศรัทธาทั้งหลายประการแรกหรืออันดับแรกเราจะต้องเคารพกตัญญูรักเชิดชูพระในบ้านสำคัญที่สุดครูบาอาจารย์พระมหาเถระรูปหนึ่งในจังหวัดลำพูนท่านได้กล่าวว่าภัยก็ตามที่ไปตาลเป็น10 วัด20 วัด100 วัดเอาเข้าฮือตุฮือพระฮือครูบาเป็น100 ปันวัดไปตาลเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไปต่างประเทศไปหั่นไปนี่แสวงบุญแสวงเบิ้ลแต่บัดได้เปลวพอปิ๊กปอกมาตั้งหลังว่าโอ้บุพการีหรือพ่อแม่ของเฮานี่ความเป็นอยู่ท่านเป็นจะใดถามว่าได้บุญก่อนที่ทำก็ได้แต่มันบัดเต็มดังนั้นก่อนเฮาจะไปห่วงใยไผก่อนที่เราจะไปทำบุญให้ไผดูแลท่านก่อนอุปถัมภ์อุปถากท่านก่อนอยู่กับท่านก่อนเนาะเป็นดวงจิตเป็นดวงใจไม่นั้นแล้วญาติโยมเวลาเราจะทำอย่างนี้จะไปลืมกึศถึงพ่อถึงแม่อย่างลูกหลานอันเป็นที่ฮักของคุณแม่คำปันสิทธิวงศ์ท่านเนี้ยตระหนักถึงความกตัญญูตระหนักถึงความรักตระหนักถึงสิ่งที่ท่านฮื้อลูกหลานมาตั้งแต่เกิดมากำเนิดมาจนถึงวัย82 83ท่านก็ได้ปรงได้มดห่วงหาอะไรเพราะลูกหลานรวมแล้วเป็นอภิชาตบุตรญาติโยมศรัทธาทั้งหลายครูบาอาจารย์ท่านได้บอกต่อไปเรื่องความกตัญญูของลูกหลานว่าเปิ้นแบ่งไว้3 ระดับลูกหลานแบ่งไว้3 ระดับ 1. อวชาตบุตร 2. อนุชาตบุตรและ 3. อภิชาตบุตร3 ประการนี้เปิ้นเป็นสัจธรรมและคุณธรรมปกิณกะให้กับผู้เป็นลูกบุตรธิดาลูกหญิงลูกสาวลูกชายลูกบ่าวมีอย่างพ้อง 1. อวชาตบุตรคือลูกชั้นต่ำอวชาตบุตรคือลูกชั้นต่ำลูกที่สร้างความอับอายเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับครอบครัววงตระกูลพ่อแม่หรือพ่อแม่ได้มีความชอกช้ำเจ็บน้ำอกใจทำให้พ่อแม่เดือดร้อนแก้ปัญหาให้ตลอดบ่สร้างความปลื้มปิติบ่สร้างความภาคภูมิใจให้กับพ่อแม่อันนี้อวชาตบุตรเป็นลูกที่ใจบ่ได้บ่ดีเป็นลูกที่อักตัญญูเลยเพราะนั้นแล้วฝากเตือนข้อนี้เป็นข้อแรกประการต่อมาอนุชาตบุตรข้อที่ 2เป็นบุตรธิดาหรือลูกชั้นกลางที่บึดก็ดีบึดก็ให้อย่างน้อยเขายังสำนึกอยู่ยังเอารอยยิ้มเอาความภาคภูมิใจความดีใจเข้าวงตระกูลเข้าครอบครัวอยู่เขาตั้งหลายก็ยังมีสำนึกแม้นว่าเบื้องต้นจะพลาดไปในท่ามกลางก็ปรับปรุงตัวและในที่สุดเขาก็เป็นลูกที่ดีได้นี่คืออนุชาตบุตรต่อไปสิ่งสำคัญข้อนี้สำคัญมากๆอภิชาตบุตรอภิชาตบุตรหมายความว่าลูกบอกว่าจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวที่ส่งเสริมเลี้ยงดูอุปถัมภ์อุปถากให้ความรัก
ให้ความห่วงใยและเอาชื่อเสียงเข้าวงตระกูลให้พ่อให้แม่ได้มีความสุขให้พ่อให้แม่ได้อิ่มเอิบอิ่มเอมในความสำเร็จของลูกคนนั้นเชิดชูพ่อแม่ดูแลเลี้ยงดูอุปถัมภ์อุปถากเชกเช่นตระกูลของโยมแม่คำปันสิทธิวงศ์นี่คืออภิชาตบุตรดังนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังที่ชมและก็ฟังอยู่นั้นเอา3ประการนี้ไปเปรียบเอา3ประการนี้ไปกึดพอกึดได้แล้วพิจารณาแยกแยะได้แล้วจำจื่อได้แล้วกลับไปบอกลูกเต้าเราหลานวันเนี้ยแต่คืนตุเป็นว่า3อย่างเนี่ยสู่จะเป็นยังไง1. อวชาตบุตรลูกชั้นต่ำลูกบดีให้พ่อให้แม่ได้เจ็บใจ 2. อนุชาตบุตรเป็นลูกที่ชั้นกลางดีพ่องหายพ่องบัดเสียแล้วก็บดีจนเกินไปในขณะเดียวกันก็ยังสร้างหอยยิ้มเอาความฮักความกตัญญูหูกุลให้พ่อแม่อยู่ในส่วนที่3อภิชาตบุตรคือยิ่งใหญ่มหาศาลเลยลูกนี่หูตอบแทนกุลพ่อกุลแม่ดังนั้นก็บอกลูกเต้าเราหลานบอกว่าจะเป็นไม่ยิงพอใจเนาะดังนั้นญาติโยมศรัทธาสาธุชนต่างหลายท่านที่รับชมและก็รับฟังอยู่บางครั้งบางทีในเรื่องของความฮักในเรื่องของความดูแลเอาใจใส่เฮาต่างหลายมักจะหลงลืมไปบางคนนั้นด่าพ่อตีแม่บางคนนั้นดูถูกเหยียดหยามตระกูลของตัวเก่าทำให้เจ็บเนื้อช้ำใจพ่อแม่หัวใจพอจะแตกเป็นส่วนโยมจะทานท่านผู้ฟังต่างหลายอาจารย์ท่านบอกว่าลูกคนใดทำกรรมแก่พ่อแม่สุดเลวแท้ชั่วช้าสิ้นราศีลูกด่าพ่อตีแม่ลูกกาลีลูกไม่ดีเสเพลเนรคุณนี่คือคำกรอนสอนใจมาได้เป็นคำกรอนด่าไผ่เป็นคำกรอนที่เตือนสติว่าคุณในฐานะเป็นลูกอย่าทำบดีอย่าทำให้พ่อแม่ได้เสื่อมเสียอย่าทำให้นามสกุลได้เสียและในขณะเดียวกันอย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือวงตระกูลหรือนามสกุลของเราหรือแม้กระทั่งในขณะเดียวกันถามว่าความกตัญญูนั้นเราจะทำกับครูบาอาจารย์กับเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรตุพระได้ก็ได้เหมือนกันญาติโยมศรัทธาต่างหลายก็แสดงออกซึ่งความกตัญญูและความรักอย่างมีระเบียบแบบแผนอย่างเกรงใจและอย่างถูกต้องถูกคันลองครองธรรมบะทำจนเกินหน้าเกินงามหรือบะทำจนเกินไปหรือบะทำจนบะทำตามกระแสสังคมบะทำตามกระแสโซเชียลจะหันหลายๆเคสหรือจะหันหลายๆตัวอย่างญาติโยมศรัทธาต่างหลายอาตมาภาพนั่งฟังและก็นั่งดูรายการอยู่รายการหนึ่งของช่อง3ตะวาพิธีกรได้สัมภาษณ์โยมผู้หญิง2คนเป็นผู้เสียหายในกรณีที่ญาติโยมเกาะหูหันตันเหตุการณ์กันอยู่ว่าของหลวงปู่ท่านเนี้ยโยมผู้หญิง2คนนั้นบอกว่าถูกยุแยงตะแคงรั่วแล้วก็ถูกบังคับแต่จิตใจนั้นค้านตลอดว่าอยากจะเข้าใกล้พระสงฆ์แต่มีความรักมีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอย่างมากก็รู้อยู่ว่ามันผิดว่าโยมผู้หญิงสตรีเข้าใกล้พระมันบัดถูกแต่คนรอบข้างเขายุแยงตะแคงให้เข้าไปก็จำเป็นจำยอมด้วยสถานการณ์ดังนี้เป็นต้นในนั้นญาติโยมศรัทธาทั้งหลายเมื่อเฮาดูอะไรแล้วบอกแล้วปิกมาพอตัวเก่าทำให้ถูกต้องทำให้ถูกอย่างเดินให้ถูกอย่าง
ครูบาอาจารย์พ่อแม่ผู้กำเนิดบังเกิดเกล้าบ่มีไผที่จะสอนให้ลูกเตวไปในตังอัปมงคลบดีและก็บ่มีไผที่จะให้ลูกนั้นเตวไปในตังอบายมุขอบายภูมิหรือสิ่งที่มันบดิบดีดังนั้นความหวังของคนเป็นพ่อเป็นแม่นั้นก็เพียงแค่หวังว่าลูกเขานี่จะเป็นคนดีคำว่าลูกเขาจะเป็นคนดีนี่มันดีได้ทุกสิ่งทุกอย่างดีทั้งการศึกษาดีทั้งวาจากำปากดีทั้งหัวจิตหัวใจความคิดดีทั้งสติปัญญาและดีทั้งหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกได้ดิบได้ดีพ่อแม่แม้ว่าจะจนจะบ่มีเงินบ่มีทองท่านก็ดีใจดังนั้นแล้วเวลาเปิ้นหันเฮาได้ดีเวลาเปิ้นหันเฮาได้ขึ้นที่สูงเวลาเปิ้นหันเฮาได้เป็นเจ้าใหญ่นายโตหรือเป็นคนมีครอบครัวที่ดีฐานะที่ดีท่านก็ดีใจละดังนั้นแล้วนี่คือสัจธรรมความจริงปกิณกธรรมประจำค่ำคืนงานศพญาติโยมศรัทธาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ชมอยู่ก็คงจะมีสติขึ้นมาเจอเหลือเกินว่าหลายท่านหลายคนเป็นพ่อคนแม่คนและในขณะเดียวกันหลายท่านหลายคนคิดถึงคุณพ่อคุณแม่แม้ว่าท่านจะตายไปแล้วแม้ว่าท่านจะมรณภาพไปแม้ว่าท่านจะบ่ได้อยู่กับเฮาหลายปีดีดักแล้วแต่กิตติคุณกิตติศัพท์และความรักท่านก็ยังลงเรืออยู่แต่บางคนนั้นบหันความรักที่เปิ้นมีบหันความดีที่เปิ้นทำญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายครูบาอาจารย์ได้ตระหนักและก็ได้ปลูกฝังให้ลูกหลานนั้นจะต้องมีความกตัญญูเนาะดังนั้นไผ่ที่มีความกตัญญูก็คงจะได้เป็นประจักษ์ว่าความดีจะประจักษ์ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อตกน้ำมาไหลและก็ตกไฟบ่ไหม้พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มาถึงยังสถานที่วัดปงใต้แห่งนี้หรือฟังชมอยู่ที่บ้านผ่านทางสถานีวิทยุหรือชมผ่านทาง YouTube หรือ Facebook แม้ว่าญาติโยมมาได้เดินทางมาก็ทรงจิตทรงใจกำลังบุญร่วมอนุโมทนาเป็นบุญกตัญญูกตเวทิตาธรรมเป็นบุญทรงสการตันข้ามให้ผู้วายชนได้ขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้าเกิดเป็นเทวบุตรพุทธไปเป็นเทวดาตามบุญบารมีที่ท่านได้บำเพ็ญญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านพี่น้องศรัทธาที่ฟังแล้วมีสติเพิ่มขึ้นมาหรือญาติโยมที่ฟังแล้วโอ้ยม่วนจิตม่วนใจญาติโยมที่ฟังแล้วมีลูกเต้าเราหลานก็บอกต่อๆกันไปดังนั้นจะเกิดชัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายความกตัญญูวันนี้อาตมาภาพจะอู้ในเรื่องของความกตัญญูเป็นส่วนใหญ่จะอู้ในเรื่องของพ่อแม่ผู้มีพระคุณเป็นส่วนใหญ่จะอู้ในเรื่องของความดูแลเอาใจใส่ของลูกหลานที่จะพึงจะปฏิบัติต่อพ่อต่อแม่ดังนั้นพี่น้องศรัทธาทุกคนทุกท่านใดที่ฟังแล้วม่วนใจก็นำไปสานต่อบอกต่อไปอู้ต่อเผยแพร่ต่อไปหวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าปกิณกธรรมยามค่ำคืนในงานบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารหรือทรงสการตานข้าบในค่ำคืนวันนี้จะประจักษ์
และก็จะไปเตือนย้ำซ้ำทวนความคิดความอ่านของญาติโยมศรัทธาสาธุชนบ่มากก็น้อยดังนั้นญาติโยมศรัทธาต่างหลายพี่น้องศรัทธาที่มาถึงแล้วเจริญพรได้เสาะว่าหาที่นั่งตามอัธยาศัยสบายแม้นว่าญาติโยมศรัทธาบ่ได้มาเนื่ออยู่ที่บ้านฟังอยู่ชมอยู่ก็แปลงจิตแปลงใจเข้ามายังสถานที่ในวัดปองใกล้ของเฮาที่นี้กราบถวายความเคารพถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์พระมหาเถระทุกรูปนะครับล้วนแล้วแต่มีเมตตาล้วนแล้วแต่ได้ตั้งจิตตั้งใจมาแต่วัดวาอารามของแต่ละรูปแต่ละท่านแล้วก็ญาติโยมศรัทธาที่แฟนคลับแฟนรายการหรือญาติโยมศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาฟังและก็ชมวัดวิทยุของวัดไฟหินมาโดยตลอดนั้นก็คงจะปากันมานักก็น้อยมาน้อยก็นักอันนี้เป็นต้นนั้นญาติโยมศรัทธาทุกคนทุกท่านญาติโยมที่ฟังอยู่ชมอยู่เกิดความเกิดสติขึ้นมาตมาภาพก็ขออนุโมทนาเป็นอย่างมากนะขออนุโมทนาเน้อญาติโยมเน้อดังนั้นตอนนี้ไปก็จะได้จะได้ขออนุญาตปงลงวางขออนุญาตพักเสียงตีได้ประชาสัมพันธ์และก็ได้เกี่ยวกับปกิณกธรรมในค่ำคืนวันนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนก็เดี๋ยวจะได้พร้อมการเข้าสู่พิธีตามกำหนดการเวลาดังนั้นญาติโยมศรัทธาที่อยู่ในสถานที่หรือญาติโยมที่ฟังอยู่นั้นก็ทรงจิตแป่งใจร่วมอนุโมทนาในกุศลในค่ำคืนวันนี้โดยการขอกราบขอบพระคุณพระมหาเถระครูบาอาจารย์ทุกรูปและขออนุโมทนากับญาติโยมศรัทธาสาธุชนอายุวันโนสุขังพลัง
เ
1 2 3 4นะครับแล้ว1 2 3 4ทดสอบ1ครับทดสอบ1เอาละถวายคำพูดเลยพระเถระหรือว่าทุกคนนะครับแล้วก็ขอยังเป็นเกียรติที่มาร่วมงานตั้งบำเพ็ญกุศลศพของแม่คำปันสิทธิวงศ์ในค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายนะครับเนื่องจากในค่ำคืนนี้จะมีการสวดพระอภิธรรมโดยแล้วก็จะมีการเทศน์หนึ่งคู่นะครับพอดีทางพระคุณเจ้าจะได้สวดพระอภิธรรมก่อนเนาะสวดพระอภิธรรมแล้วก็จากนั้นจะได้ฟังเทศน์นะครับเพื่อมึงจะเสียเวลาจะได้ไหว้พระกล่าวทำสมทานศีลพร้อมกันนะครับอิมินาสการเนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการนะสังฆังอภิปูชยามะอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมาเราทำสมาธินะครับสาธุมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสองสามสี่ลงเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสิเรนะโภคสัมปทาสิเรนะนิพุติงยันติตัสมาสิรังวิโสทะเยลงสองสามสี่ลงลง1 2 3 4ลงสองสี่ห้าลงครับอันดับต่อไปเนี่ยขอเก้าอี้2 จอนั่นเม็ดลงต่อไปการจะได้ฟังสวดแบบซึ่งเป็นสวดที่ยาสวดปืนบ้านปืนเมืองเหนือบ้านเอาเนี่ยครับเนี่ยทางเชียงใหม่มีกับมีหมดพี่นันเอาไม้ที่ด้วยเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
สารังธรรมังอาภาเบจาอาภายากาโตธัมโมปัจจายโกสารังธรรมังอาภาเบจาอาภายากาโตจะธัมโมปัจจายโกสาลังธรรมังอาเบจาโกสาโลธัมโมปัจจายโกสารังธรรมังอาภาเบจาโกสาโลจาอาภายากาโตธัมโมปัจจายโกสารังธรรมังอาภาเบจาอาภายากาโตธัมโมปัจจายโกสารังธรรมอาภาเบจาโกสาโลจาอาภายากาโตธัมโมปัจจายอาภายากาตังธัมมังอาภาเบจาโกสาโลธัมโมปัจจายอาภายากาตังธัมมังอาภาเบจาอาภายากาโตจาโกสาโลจาธัมโมปัจจายสุขายาเวทนายาสัมปโยตังธัมมังอาภาเบจาทุกขายาเวทนายาสัมปโยตังธัมมังอาภาเบจาทุกขายาสุขายาเวทนายาสัมปโยตุ
ยาสัมปโยตังธัมมังอปะเทจาอาทุกขามาสุขายาเวทนายาสัมปโยโตธัมโมปัจจายาโยตังธัมมังอปะเทจาอาทุกขามาสุขายาเวทนายาสัมปโยโตอาทุกขามาสุขายาเวทนายาสัมปโยโตจะอาทุกขามาสุขายาเวทนายาสัมปโยโตจะอาทุกขามาสุขยาเวทนายาสัมปโยโตจะอาทุกขามาสุขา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 ยาเวทนายาสัมปโยโตธัมโมปัจจายาโรปัจจายาสิญาสุขายาเวทนายาสัมปโยโตธัมโมปัจจายาโลภัจจายาสิญาสุขายาเวทนายาสัมปโยโตธัมโมปัจจายาโนภัจจายาสิญาทุกขายาเวทนายาสัมปโยตังธัมมังอปะเทจาอาทุกขามาสุขายาเวทนายาสัมปโยโตธัมโมปัจจายาโนปัจจายาสิญาสุขายาเวทนายาสัมปโยตังธัมมังอปะเทจาอาทุกขายาเวทนายาสัมปโยโต
สัมมานันตาลาปัจจโยสหัจจตาปัจจโยอัญญมัญญาปัจจโยนิสัยยาปัจจโยอุปาณิสัยยาปัจจโยบุริชาตาปัจจโยปัจจชาตาปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมาปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัพพโยตาปัจจโยวิปโยตาปัจจโยอาติปัจจโยนาติปัจจโยวิคาตาปัจจโยอาวิคาตาปัจจโยครับสำหรับตอนนี้กะทางพระพุทธเจ้าครับกะได้สวดสิญญานะครับกะเสร็จไปเป็นบางเป็นตอน เพราะว่าหลังจากนี้ไปกะทางพระพุทธเจ้าชุดนี้เพื่อจะไปงานเปิดทำงานนะครับนะกะเพราะฉะนั้นกะทางเจ้าภาพก็จะได้ถวายปัจจัยกันสวดได้พระสงฆ์องค์เจ้านะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้กะทางเจ้าภาพกะจะขอกราบและเชิญท่านผู้เกียรติครับเป็นตัวแทนเจ้าภาพทุกท่านครับถวายปัจจัยแก่พระสงฆ์องค์เจ้านะครับท่านแรกนะครับลูกที่หนึ่งนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผอ.เลิศจันทิมานะครับผู้อำนวยการโรงเรียนจุนวิทยานะครับนายกสมาคมผู้บริหารโรงเรียนอันนี้นะครับจังหวัดพะเยานะครับนะขอกราบเรียนเชิญครับลูกที่หนึ่งครับลูกที่สองก็ขอเรียนเชิญกับท่านผอ.จตุภูมิแจ่มปัญญาคุณทีเนี่ยแจ่มหม้อแหละครับผู้อำนวยการโรงเรียนเจียงคำวิทยานะครับและการลูกที่สามก็ขอเรียนเชิญท่านผอ.คมศิษย์กันทาสุวรรณครับผู้อำนวยการโรงเรียนภูสางวิทยานะครับภูสางวิทยาคมและการลูกที่สี่ก็ขอเรียนเชิญท่านร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์เงากาเขียวนะครับประธานชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนทางศาสตร์วิทยานะครับรุ่นปี2520นะครับขอเรียนเชิญนะครับครับพร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญยกประเคนเลยครับนะครับหลังจากนั้นก็ขอเชิญตามสบายนะครับ
ไปกับฮับปอนจากพระคุณเจ้านะครับครับแล้วก็มีแถมชุดหนึ่งนะครับเนี่ยอันนี้เป็นพี่น้องมาจากที่ไหนฮะท่านพันตำรวจโทกรกฎนะครับงามวงวานนะครับนะโอ้ก่อนคิดงามวงวานเลยครับสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงลำปางนะครับกะถวายแต่ชุดหนึ่งนะครับเนี่ยกะขอกำลังเจริญนะครับครับต่อไปกะหับปอนนะครับเนี่ยจากพระสงฆ์องค์เจ้านะครับยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตะนังอุปกปปติอิจิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสเมสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพเพติเววันชันโตสัพพโรโควิดสันตุมาเตมภาวันโตอันตรายสุเขเดคายุโกภาวะอภิวาทนาเรสเนจังบุทธาปัจจายโนจัตธรรมาวาทานเทอายุวันโนสุขาภารังทาสิเมอากาสิเมยาตาสาขาจาเมเพตานังดาเกนังทัจจาโบกาตามโนสารังนายโรนนางวาโสโกยาภาเรเทวานานาตังเปตานามาธาเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทาเห็นนาสังฆาเมโสปะเดอธิตาเทการาตังอิยาสัทธานาโสอุปกาปฏิโสยาติโมจายังนิดาสิโตเปตานะชาจักตาโอลาลาภาลันจาเพนามโนภาเทนนางโดมเหบนอาณาปการเตภวตุสาปมังคลังขันโตสาปเทวตาสาปพุทธานุภา
นาสาธาโสเทภาวันตุเตอะตุสาภามังคาลังราคันตุสาวาตาสาปะธัมมานุภาเวนัสสัทธาโสภาวันตุเตภาวตุสาภามังคาลังลาการปะเทวตาสาปะสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสเทภาวันตุเตก็เสร็จไปเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเนาะสวดสีญาสวดตื่นบ้านตื่นเมืองนั่งนานเลยนะครับอันดับต่อไปนะครับนะก็จะได้รับฟังพระธรรมเทศนานะครับเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับจิตวิญญาณของแม่คำปันหรือว่าแม่ซ้อนสิทธิวงศ์ที่ได้ล่วงลับดับขันไปครับวันนี้ทางเจ้าภาพก็ได้กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้ามาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็คือท่านพระครูอภิวัตรครับอภิวัตรธนวิกรมนะครับหรือว่ายันยงอภิวัตรธโมนะครับเจ้าอาวาสวัดปากทางเจริญนะครับอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นสีขาวนะครับชาวประชาวัดผายหินนะครับเนี่ยเอามานับต่อไปก่อนที่จะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านผอ.สิทธิชัยสิทธิวงศ์นะครับก็จะได้จุดเตียนบูชาพระธรรมนะครับขอเรียนเชิญครับเนี่ยอันดับต่อไปก็ตั้งอกตั้งใจฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้พระพุทธเจ้าก็เดินทางข้ามดอยปุ่นตาลมานะครับเนี่ยก็เพื่อจะได้มาฉลองศรัทธาพ่อแม่พี่น้องชาวลำปางเขาได้สลับรับฟังกุฏิก็ได้ฟังทางวิทยุหรอกมาได้หันหน้ากันนะครับในวันนี้ตัวแต่เสียงแต่มาแล้วนะครับเนี่ยครับไว้กับฟังเทศน์ฟังธรรมเด้อโอมมาปมาจารุกาธิปติสหัมปติกันอัจฉริอธิวรังอายาจตะสันติธาสัตตาปะละสกาจติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอรัตนังกาโลมานะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
ทัสสะจิตตังทันตังสุขาวหังติขอนอบน้อมเอากุณพระแก้วเจ้าทั้งสามประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กุณพ่อกุณแม่กุณครูบาอาจารย์กุณศีลธรรมกรรมฐานจงมาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ทุกรูปปกห่มรักษาป้อออกแม่ออกศรัทธาป้ออุ้ยแม่อุ้ยนักศีลนักบุญเท่าแก่น้อยใจหญิงทั้งหลายทุกท่านขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์เจ้าที่มีอายุพรรษามีการศึกษามีภูมิธรรมที่สูงกว่าเก้ากับผมอันหมายมีหลวงพ่อพระครูปริยัติยานุศาสตร์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่และคณะพระสงฆ์ที่ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพในค่ำคืนนี้ขอถวายความเคารพด้วยความนับถือทุกท่านเจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนที่ได้ตั้งกุศลเจตนาเสียสละเวลามาร่วมฟังธรรมในค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายที่บรรดาลูกหลานญาติพี่น้องทั้งหลายตั้งศพบำเพ็ญกุศลเป็นการฟังเทศน์ฟังธรรมและสวดอภิธรรมคืนสุดท้ายเพื่อจะได้ตานเฮือกับแม่คำปันสิทธิวงศ์ซึ่งท่านได้ถึงแก่กรรมไปอันเป็นโยมแม่ของท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจรักษาการเจ้าวาดวัดไผ่หินท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุวัดไผ่หินอาตมาภาพจักแสดงธรรมเป็นธรรมบรรยายใจเวลาบอกปองเมินเท่าใดเชิญทุกท่านตั้งใจฟังนั่งอย่างสบายเอามือลงได้ญาติโยมท่านทั้งหลายที่ได้นั่งฟังธรรมในวันนี้ได้เสียสละเวลามาการฟังธรรมนั้นใช้เวลาบ่เกินชั่วโมงประมาณ40 นาทีก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายเก็บเกี่ยวเอาธรรมะอย่างเต็มที่ถ้าบ่มีงานศพเอาทั้งหลายก็บ่มีโอกาสที่จะได้มานั่งฟังธรรมพร้อมกันอย่างนี้ก่อนอื่นนั่นก็จะต้องแสดงความเสียใจกับเจ้าภาพโดยเฉพาะอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจที่ท่านได้สูญเสียโยมแม่ไปแล้วหลายท่านที่มาวันนี้บางท่านก็อาจจะบ่รู้จักท่านอาจารย์วิสุวัตเพราะว่ามาตั้งลูกคนอื่นลูกของคุณแม่นั่นมีอยู่หลายคนบางท่านก็มาตั้งเขยบางท่านก็มาตั้งไปแต่ส่วนใหญ่นั่นมาเพื่อไว้อาลัยแด่คนตายจุดประสงค์หมู่เฮาทั้งหลายก็คือมาเพื่อแสดงความเสียใจอาตมาภาพจะถามญาติโยมทั้งหลายที่นั่งฟังธรรมในวันนี้ว่าใครที่บ่เคยจัดงานศพเลยหรือว่าไผที่บ่เคยได้ไปร่วมงานศพเลยคำตอบก็อยู่ในใจญาติโยมว่าเฮาทุกคนเคยไปร่วมงานศพแล้วก็เคยจัดงานศพบ่ว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องของเฮาหรือว่าเพื่อนฝูงของเฮาหรือเฮาทั้งหลายอาจบ่เคยสูญเสียแต่เฮาทั้งหลายเคยไปร่วมงานต่างๆโดยเฉพาะผู้ที่หมู่ที่มีตำแหน่งหน้าที่ก็จะต้องถูกเชิญไปญาติโยมงานศพนี่เป็นโรงเรียนสอนหมู่เฮาจัดเดียดสอนเรื่องหมู่เฮาทั้งหลายนั่น
คือตั้งอยู่ในความประมาทเพราะวันใดวันหนึ่งเฮาทั้งหลายก็อาจจะได้นอนอยู่ในร่องเหมือนอย่างกับโยมแม่คำปันอาตมาอู้อย่างนี้บางท่านก็อาจจะว่าอู้แล้วใจอ่อนกระทัดประท่าใจอ่อนเฮาดึงปะแน่นอนญาติโยมทั้งหลายบ่วันนี้กับวันพุธมันใกล้เฮาไปถึงวันบางทีเฮาหมูคิงยกตัวอย่างยังประเดี๋ยวนี้สถานการณ์ต่างประเทศรัสเซียกับยูเครนนี่ฮบกันเขาทั้งหลายหันข่าวต่างประเทศมีการเสียชีวิตนักมากมายเขาพอข่าวเขาก็ได้กับอินดูก็ได้อินดูจูงลูกจูงล้านนี้ภัยสงครามความรู้สึกเขาก็เฉยแต่ถ้าว่ามีคนไทยสมมุติมีข่าวออกมาว่ามีคนไทยตายที่ยูเครน1 คนเขาก็เริ่มรู้สึกละคนไทยใกล้มาแหมน้อยคนเชียงใหม่กะคนลำปางกะใกล้เข้ามาหมดคนอำเภอหยังสืบกันมาคนในอำเภอเฮาคนในตำบลเฮาคนในหมู่บ้านเฮาเมินเข้ากับญาติเฮาเขาก็เริ่มรู้สึกเจ็บปวดนักขึ้นเริ่มรู้สึกเสียใจนักขึ้นถ้าคนไก่นี่ห้อมรู้สึกต่อใดแต่ถ้าคนใกล้เขาจะรู้สึกไปกำน้อยต่อไปก็จะเป็นตัวเฮาเนี่ยญาติโยมแม่นว่าอาตมาได้ยกภาษิตบาลีขึ้นมาตะกี้ว่าญาติโยมทั้งหลายจะเอาสุขจากทางใดจิตตังทันตังสุขาวหังจิตติฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้เขาจะเอาความสุขไปไว้ที่ไหนความสุขนั้นมีอยู่ 4-5 อย่างที่ 1สุขสนุกสนาน 2สุขสง่าราศี 3สุขจากการมั่งมีและ4สุขสงบสุขเขาจะเอาสุขแบบใดเขาต้องการความสุขสนุกสนานก็เขาม่วนกันมาเท่าใดม่วนตั้งเมื่อเราอ่อนแล้วมันม่วนตามวัยเมื่อไงโยมม่วนกับกินกับเล่นประกองโควิดมาความสุขเนี้ยที่กินที่เล่นที่แอวหายไปโยมลองกึศถึงละอ่อนนี่เขามีความสุขจากความสนุกสนานจากของเล่นกระเดียวก็เบื่อกระเดียวก็ก่ายใหญ่ตามไว้ก็แสดงว่าความสนุกสนานนั่นมันจีรังอย่างยืนแม่นก็โยมความสุขอย่างที่ 2สุขสง่าราศีความมีสง่าราศีก็มีความสุขในขณะที่เขามีตำแหน่งหน้าที่แต่ที่ท่านผอ.โรงเรียนต่างๆได้มาประเคนโยมที่มีหน้าที่วันใดวันหนึ่งโยมความสุขจะหายไปตอนเขามีตำแหน่งหน้าที่เนี่ยมีบริวารลูกน้องล้อมหน้าล้อมหลังเปิดประตูเขาก็ยังเปิดให้เฮาเนี่ยตอนเฮาเป็นเจ้านายก่อนนี่เอาน้ำมาให้นี่เกณฑ์อย่างตู้เจ้าบอกกองเกษียณไปแล้วเปิดประตูคนเดียวเตียวไปไผ่บุหูจักน้ำนี่ต้องไปเสาะกินคนเดียวเนี่ยจะบอกแม่นายโยมดังนั้นความสุขจากการมีสง่าราศีตำแหน่งหน้าที่ก็เป็นความสุขแบบจีรังยั่งยืนเป็นความสุขแบบแน่นอนความสุขจากการมั่งมีคือการมั่งมีคือมีเงินมีทองญาติโยมทั้งหลายว่าความสุขจากการมีเงินมีทองมันเป็นความสุขจีรังยั่งยืนก่อนมันก็แต่ถึงแม้จะมีมากมายอย่างใดก็ส่งเขาตึกหงยาเมื่อหลายปีก่อนเจ้าสัวเมืองไทย
มีชื่อเสียงระดับโลกชื่อว่าเจ้าสัววิชัยซื้อทีมฟุตบอลใหญ่อังกฤษแล้วแกก็มีเงินนะหลายหมื่นล้านผ้าที่แขวนคอเนี่ยราคาเป็น10 ล้านเครื่องบินกันที่ปลอดภัยที่สุดเอาไว้ขี่ในที่สุดเจ้าสัววิชัยก็ตกเครื่องบินตายสมบัติได้เอาไปด้วยกับเนี่ยญาติโยมความสุขจากที่เฮามีเงินมีทองวันใดวันหนึ่งมันก็ทำให้เฮาเป็นทุกข์ไม่ว่าอยากได้สิ่งไหนบ่ได้สิ่งนั่นเป็นทุกข์ได้มาแล้วต้องรักษากลัวมันจะจากเฮาไปเนี่ยเป็นทุกข์เพิ่นก็เลยบอกว่าความสุขที่จีรังยั่งยืนนั่นคือความสุขที่มันสงบนัตถิสันติปรมังสุขังความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบก็มีสงบจะได้เขาจะสงบจะได้อะสงบแบบเขาอยู่คนเดียวบ่มีใครสักคนก็อยู่ในป่าพุ่นตะอันก็ใจคือสงบจากการได้อยู่กับคนอื่นข้างนอกเคลื่อนไหวข้างในสงบคือสงบที่ใจเขานี่สงบจะได้ญาติโยมมีสามเณรตัวหนึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรไปบิณฑบาตโดยก้นเปิ่นไปทีนี้ไปหันใส่เปิ่นคางน้ำเข้านาหันเจ้านาคางน้ำเข้านาก็ถามอาจารย์อันนั้นเปิ่นเนี่ยอย่างเปิ่นคางน้ำเข้านาสามเณรน้ำนี่มันก็หูกรรมเนาะเปิ่นเอาไปทางซ้ายก็ไปทางขวาก็ไปคางไปนาปั่นนั่นตั้งนี้ไปได้เน้นพิจารณาอยู่ในใจเตียวไปแหมน้อยไปหันใส่เปิ่นดัดลูกศรธนูเปิ่นเอาไม้ไผ่มาเหลาแล้วก็เผาไฟแล้วก็มาเล็งดัดเน้นก็ถามอาจารย์เปิ่นเนี่ยอย่างเปิ่นดัดลูกศรธนูดัดเพื่อมันเนี่ยอย่างดัดเพื่อมันซื่อดัดคือมันตรงสามเณรก็คิดว่าโอ้เขาเป็นคนแต่เขามีจิตมีใจเป็นยังไงเขาถึงดัดมาได้เขาต้องดัดได้จิตใจเขานี่สามเณรก็เอาบาตรคืนอาจารย์ปิกไปวัดนั่งภาวนาพิจารณาได้ความสงบพระสารีบุตรบิณฑบาตมาแล้วพอดีกำลังจะเข้าไปวัดพระพุทธเจ้าว่าถ้าสารีบุตรเข้าไปก็จะรบกวนสามเณรพระพุทธเจ้าก็เสด็จมาขวางทางสารีบุตรเพื่อไปรบกวนเนรเตื้อสนทนาธรรมกับพระสารีบุตรเนรสำเร็จธรรมเพราะพิจารณาจิตตัวเก่าหมู่เฮาท่านทั้งหลายที่นั่งที่เนี่ยแต่ละวันนี่เฮาพอใจตัวเก่ากี่เตื้อถึงวันนี้เฮาเมาพอคนอื่นตื่นมาย่ำหน้าย่ำสวยแต่ข่อยโทรศัพท์แล้วก่อนนอนน่ะญาติโยมทั้งหลายเขาก็เสพแต่ข่าวอะไรยังบางคนเนี่ยเอาข่าวเนี่ยไปเป็นกับกึศกินบ่ได้นอนบ่หลับเขาไม่ได้ดูตัวเองไม่ได้ดูจิตตัวเองดูจิตตัวเองอย่างใดญาติโยมยกตัวอย่างแถมเรื่องหนึ่งมีพระหนุ่มรูปหนึ่งในสมัยพุทธกาลมาบวชในสำนักพุทธเจ้าที่นี่ก็มีนางสาวงามคนหนึ่งชื่อว่านางสิริมาเป็นคนงามประจำเมืองนั่นนางสิริมาในสมัยพุทธกาลเปิดห้องว่าโสเพณีขอโทษคำว่าโสเพณีในสมัยพุทธกาลคือผู้หญิงงามเมืองแต่โสเพณีในปัจจุบันนี่คือผู้หญิงบริการสมัยพุทธกาลคือคนงามที่สุดในเมืองนั้นนางสิริมานี่พ่อแม่ศรัทธาเพิ่นชอบทำบุญแต่ละวันก็จะไปนิมนต์พระไปบิณฑบาตวันละ4 ตน 8 ตนในวัดก็มีพระภัตตุเทศคำว่าพระภัตตุเทศหมายความว่าพระที่มีหน้าที่ในการจัดคิวนิมนต์
ตนนี้ไปวันนั้นตนนี้ไปวันนั้นที่นี่ก็ได้คิวพระหนุ่มนี่จะได้ไปบิณฑบาตบ้านนางสิริมาใจดีจะได้หันนางสิริมาพระตีอายุวสาแก่เพิ่นก็สอนท่านหนุ่มว่าท่านเวลาไปบิณฑบาตบ้านโยมห้ามมองหน้าโยมคือก้มมองในบาตรห้ามพอหน้าโยมเนอะคือพอในบาตรท่านตุเจ้าตัวนี้ก็จำที่พระเปิ้นบอกพระรุ่นพี่บอกว่าคือพอในบาตรก็ก้มพอในบาตรไปบิณฑบาตบ้านนางสิริมานางสิริมาเอาเข้าใส่บาตรก้มพอในบาตรหันนิ้วมือนางสิริมาโอ้นิ้วมือนางสิริมาอย่ามางามแต่งามว่าเรียวเหมือนเทียนเขาแต่เขาว่าตุเจ้านี่เป็นนอนบ่ได้กินบ่ได้นอนบ่หลับเนี่ยทีนี้ไปถึงวัดแล้วบอกก็ไปอยู่กันในห้องไผมาห้องก็บอกออกมาเนี่ยจะได้ดีตกแถมวันหนึ่งพระเพื่อนสหธรรมก็ใจกุศโลบายว่าท่านแถมวัน2 วันจะได้คิวไปบิณฑบาตแถมแล้วเนอะบ้านนางสิริมานะบอกกองได้ยินว่าตัวเองจะได้ไปบิณฑบาตแถมหายเมื่อยจื่นขึ้นมาปรากฏว่าวันนั้นนางสิริมาบ่สบายแต่เพิ่นตั้งใจจะใส่บาตรคนใจก็หิ้วปีกมาเลยหิ้วปีกมาเอามาใส่บาตรพระตัวนี้กับวันก่อนนั้นพอกำมือวันนี้จะพอหน้าสักกำเนี่ยจะพอหน้าสักกำก็พอหน้านางสิริมาว่าโอ้ขนาดบ่สบายยังงามอยู่เลยนี่เจ้าตัวนี้นะทีนี้ไปแห่มสักวางหนึ่งตายนางสิริมาตายพระพุทธเจ้าก็ส่งข่าวผู้ปัญญาเจ้าเมืองว่าบ่ต้องเผาเถอะเนอะคือเอาร่างนางสิริมาเนี่ยไปยองไว้ที่กองฟอนท่านผ่านสัก5 วันเวลาผ่านไป5 วันญาติโยมเคยหันแมวหันหมารถจนข้างถนนวะแมวหมาที่รถจนข้างถนนผ่าน5 วันไปได้บ่มันก็ปองก็อืดปองเนาะน้ำหนองน้ำเลือดกาแมงงนไข่ขางเขาใส่กาอย่างอันใดก็อันนั้นผ่านไป5 วัน7 วันพระพุทธเจ้าก็ว่าภิกษุทั้งหลายวันพูกนี่จะถาคตเฮาเนี่ยจะปาตั้นทั้งหลายไปพอนางสิริมาตัวเจ้ามานั่งกระตกดีใจบอกว่านางสิริมาตายดีใจพระพุทธเจ้าจะปาไปพอพญาเจ้าเมืองก็นัดเศรษฐีทั้งหลายว่าเศรษฐีใครได้นางสิริมาไปเนี่ยเยี่ยมเงินไปสัก10,000 กหาปณะประมูลเนาะกันต่างคนก็ไปพญาเจ้าเมืองก็นัดหมายเศรษฐีทั้งหลายคหบดีให้มีเงินก็เอามาพระพุทธเจ้าก็นำภิกษุทั้งหลายเข้าไปเดินไปประจวบเหมาะซุกตัดกันพอดีโยมทั้งหลายเพื่อนก็เปิดผ้าข่าวออกมานางสิริมาคนงามเมื่อ5 วัน7 วันก่อนเป็นอืดเป็นปองนะตาปูดออกมาอี่เชี่ยวเก่งไงแมงงนตอมบึ้งมึดเหม็นหึ่งเลยพระเจ้าก็จี้ภิกษุหนุ่มทั้งหลายว่านั่นแหละนางสิริมาคนงามบอกพญาเจ้าเมืองว่าเอาเศรษฐีทั้งหลายใครอยากได้เอาตั้งกาเลย10,000 กหาปณะใครได้ยกมือมายกมือสักคนลดราคาลงเหลือปันดักเสร็จเหลือ500ใครก็บอกเอาต่อไปเอาฮื้อบ่ได้ป่ะมีไปเอาสักคนต้องโยมแล้วกล้าของคนเรามีที่ไหนทีนี้ถ้าเขาฝึกของเขาอย่างนี้นะเขาจำประมาทเขาประมาทในสังขารร่างกายของคนเขา
ในถึงวันนี่ที่เขาหลงกันถึงวันนี้เพราะเขาประมาทว่าเขาเท่าเตื้อเขาตายเตื้อเขาเลยประมาทเมื่อมาเจอกับคนเท่านะตายคนหนุ่มก็ตายเวลาเขาอู้เรื่องเท่าเรื่องแก่อู้เรื่องตายครับละอ่อนนุ่มเขาไม่ค่อยฟังนะเพราะว่าอย่างเพราะว่าเขาประมาทแม่นบอกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายว่าฉะนั้นญาติโยมเขาจะต้องฝึกจิตของเขาเพราะถึงเวลาเนี่ยโอกาสเวลาสุดท้ายจะมีสองอย่างที่มันชัดเจนที่สุดคือตัวเวทนาเวลาเขาจะตายแล้วขอโทษนะญาติโยมบางท่านว่าโอ้ผมไม่อยากตายอะแต่เขาต้องตายอะแม่นว่าโยมจะหนีไปไหนป้นอ่ะบ่ป้นสักคนบ่รอดสักคนโยมปวดตายโยมก็จะต้องตายอาตมาก็เหมือนกันมันผูกพยาหันตะวันพ่องไม่ว่าโยมพยาหันตะวันพ่องนี่มันผูกตอบได้เมื่อทุกคนต้องตายสิ่งที่มันชัดเจนที่สุดในตอนที่เขาจะดับจิตคือตัวเวทนาบางคนนี่ทุรนทุรายเจ็บพันเจ็บนี่เพราะว่าโรคภายในโรคภายนอกมันทรมานมันเจ็บปวดแต่บางคนก็มีเวทนาเป็นเจ้าหญิงนิดก่อนรถเที่ยงก่อนเป็นหลบพระคือแค่เพื่อว่าถึงเวลาหน้าทุกอย่างไปหมดขอร้องถึงได้ทีนี้ญาติโยมทั้งหลายเฮาก็ควรจะตั้งใจทำปฏิบัติเอาเต้ๆจะไปล้อๆแหละๆนะเพราะอายุสังขารของเฮานี่มันมีจะลุกไปติ๊กๆมันจะว่าได้อย่างเก่าโยมทั้งหลายเฮาทั้งหลายตะกี้นั่งสนทนากับ
อาจารย์ท่านพระครูปริยัติยานุศาสตร์อาจารย์ท่านพระครูว่าอายุ50นี่มันกึ่งแล้วนะกึ่งร้อยโยมเฮาด้านทั้งหลายคือว่า50 ปีที่ผ่านมาน่ะเขาเนี่ยอย่างพ่อเขาทำมาอย่างพ่อแล้วเขาจะมีเวลาแห่ง50 ปีอีกฮะเขาบอกว่าโอ้ประเดี๋ยวนี้เขาอายุ30อยู่แล้ว30 ปีที่ผ่านมาเขาทำมาอย่างพ่อและเขาจะบอกว่าเขาถึงจะอยู่แห่ง30 ปีอีกประมาณได้แม่นกระโยมวันก่อนนั้นไปเทศที่สันปะตองรอนคนหนึ่งอายุ21มชปี2ปี3เนี่ยลูกคนเดียวนะลูกโตอาตมาเทศไปตึงแม่ตึงพ่อให้จ้องหน้าธรรมะตึงบอกเข้าหูเลยนั่นอาจารย์ให้มาเทศตั้งแต่คืนแรกนะธรรมะตึงบอกเข้าหูเลยเสียใจกึศหากับลูกนะเจ้าธรรมะพอใดมาตัดสินตึมได้ทีนี้ญาติโยมทั้งหลายเมื่อเป็นอย่างนี้เขาต้องปะกันหมดทุกคนเขาเกียมตัวตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้ได้กันโยมเกียมตัวตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้ไปเอาอายุสังขารทั้งหลายของโยมแม่คำปันเนี่ยบัดเดี๋ยวนี้แม่อายุ83ก็ถือว่าเกินพระพุทธเจ้าแล้วเนาะพระพุทธเจ้า80อย่างที่บอกอ่ะจะเป็นประมาณจะไปว่าเขาถึงจะอยู่ให้เมิดอยู่โยมประมาทได้ถึงเวลาก็ไปแล้วเขาไปอยู่ที่ไหนฮะไปอยู่ที่ไหนกันหมดคนที่ไปก่อนนั้นก็บอกส่งข่าวมาบอกเขาไปตามกรรมที่ตัวเองได้ทำปัจจุบันที่เขาทำอยู่เขาทำกรรมมาอย่างไรถ้าเป็นกรรมดีก็ดีไปถ้าเป็นกรรมบดีก็บดีข่าวออกแต่ว่าวันซื้อนี้แม่ว่ากรรมตัวป่วยขนาดกรรมคือการกระทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขอโทษนะข่าวออกทีวีก็ดังทั่วประเทศอาตมาก็เลยยกตัวอย่างข้าวหมอป่าเนี่ยกรรมมันตัวเวขนาดน่ะกรรมจากการกระทำคนเมืองว่ามันตกขึ้นอยู่หน่อยป่ะนะตัวลุงทองวัดโสภณารามไม่ลืมอ่ะขึ้นเนี่ยมันมี5-6อย่างตืดกระแสแพหูตวานลานพนมถมสมุทรพุทธธรณีคุยสมณะมันตกขึ้นเลยเนี่ยหมอป่าเนี่ยตกขึ้นแล้วแม่งก็โยมแล้วทีนี้อาตมาก็ใครคือจติโยมทั้งหลายหมู่เฮาก็เป็นเจ้าพูดเหมือนกันหมดแหละควรจะตั้งสติให้ดีก่อนวิสาขะจะมีข่าวเหล่านี้ออกมาตลอดก่อนมาฆะนะก็อาจารย์ไพวันกับสมปองเนาะก่อนวิสาขะก่อนหลวงปู่แสงนี่ก็พระอย่างกาโตะมันมีข่าวอย่างนี้เข้ามาขยมหัวใจหมู่เฮาเจ้าพุทธตลอดเสามันปักลงนะคนนั้นมาเขย่าคนนั้นมาเขย่ามันก็คอนแล้วถามว่าโยมฮักพุทธศาสนาโยมฮักแต่อย่าทำลายต้องปกป้องต้องช่วยอารายกตัวอย่างพระสงฆ์องค์เนรในพุทธศาสนาก็มีนักมากมายเหมือนญาติโยมเลี้ยงลูกเขามีหลายคนก็ต่างจิตต่างใจในโรงเรียนผอ.ทั้งหลายคุณครูทั้งหลายมีนักเรียนห้องหนึ่งมี30 คนสมมุติครูก็สอนชั่วโมงเท่าเดียวกันตำรับตำราก็วิชาความรู้ครูก็ตั้งใจถ่ายทอดเหมือนเดียวกันชั่วโมงเรียนก็เท่าเดียวกันเป็นยังไงนักเรียน30 คนมันรวมเหมือนเท่ากันไม่ก็โยม
บางคนจบมาเป็นหมอเป็นครูบางคนจบมาเป็นขี้ยาเป็นขี้เหล้าเป็นขี้ลักขี้จกในพระศาสนาเขาก็เหมือนเดิมฉะนั้นเขาทั้งหลายที่เป็นเจ้าพุทธเขาจะต้องแบ่งใจให้มันคงต้องเข้มแข็งจะไปสั่นไหว2-3 วันก่อนนี่เมื่อข่าวนี้ออกมาสังเกตไปเดี๋ยวนี้ไปที่ไหนโยมมาไข้ไหวตัวเจ้าแต่ว่าก็เหมือนกันอ่ะเตียวไปกุเตื้อนี่โอ้โยมเขาโยกมือไหวนะแต่เดี๋ยวนี้เขาเตียวไปเต็มหรือว่าเขาลงปั๊มน้ำมันนี่นะเขาคอตัวเจ้าตั้งแต่หัวถึงตีนปุ่นอ่ะขอโทษมาแหมแล้วเสียเหลียงวะนี่เขาเมาหมดเลยก็เลยเป็นห่วงตู้ปีตู้น้องเขาว่าโอ้ช่วงประเดี๋ยวนี้อันตรายเขาต้องระวังแต่ละคนเนี่ยมีมือถือหมดเป็นผู้สื่อข่าวหมดตัวเจ้าเขาอย่าไปเตียวดำกาดเนี่ยมาได้แล้วประเดี๋ยวนี้ไปยืนซื้อหวยมันก็เอาเป็นข่าวนะระวังเต้ๆช่วงเนี้ยแล้วพี่น้องศรัทธาเขาเองก็ท่องไว้ข่าวชั่วลงฟรีข่าวดีเสียตังค์ข่าวชั่วลงฟรีข่าวดีเสียตังค์อันดีๆนี่มาลงอ่ะพระสงฆ์องค์เนรที่เปิ่นทำดีที่เปิ่นมุ่งมั่นเพื่อพระศาสนาโฆษณาเห็นหน่อยเห็นหน่อยแต่ถ้าบดีมาเนี่ยโอ้ถล่มทลายเลยทำให้จิตใจของเจ้าพุทธมันสั่นคลอนนี่ถึงเรื่องงานศพก็โซดไปถึงเรื่องพระศาสนาอดเป็นห่วงบ่ได้มีโอกาสไปเทศที่ไหนอาตมาจะบอกโยมอย่างเนี้ยก็ถึงอาจารย์มิสุวัตนี่ถ้าโยมพ่อโยมแม่บ่าวนุญาตให้ในบวชเขาก็ไปได้ดูเจ้าตัวนี้ว่ะแม่นก็พ่อต้องขอบคุณพ่อกับแม่นะที่เปิดอนุญาตให้อาจารย์มิสุวัตได้บวชได้ทราบข่าวว่าใครได้ลูกตุกตายาย2 คนนี่ซื้อผ้าไตรไว้แล้วใครคือลูกบวชใครเกาะชายผ้าเหลืองใครหันลูกนุ่งผ้าเหลืองเนี่ยได้บุญได้หันลูกนุ่งผ้าเหลืองได้เป็นเกือบ30 ปีที่แม่พ่อมีลูกพ่อชายนี่เอาบวชเด้อจะไปบวชตอนเขานอนล่องนะเขามาหันนะนอนในล่องเลยมันจูงเป็นเช้าเขาก็มาหันนะได้คนเดียวเอามาบวชเด้อตีตู้เจ้าพระเนนมีน้อยนี่อาตมาไม่ใช่โทษวัดโทษวาขอโทษแบ่งกึ่งกันก็ได้โทษโยมสมมติว่าโยมมีลูก2 คนนะเป็นลูกพ่อชายเป็นกู้อันนี้ลึกอันนี้ลวกตู้เจ้าไปขอจะเอาไอ้ลึกก็ไว้ลวกมือเอาไอ้ลึกนี่ไปดูมันลึกเยอะป่อมันนะว่าให้กันนะมั้งโตดกันทั้งหมดแล้วอันหลวงเอาไปไหนเอาไปเรียนหมอเรียนแพทย์เรียนครูคำสอนพุทธศาสนาเนี่ยต้องใจคนระดับมันสมองที่พอดีที่จะมาศึกษาธรรมะแล้วเอามาสอนโยมถึงวันนี้เขาคนเขาวัดก็เอาเข้าไปอย่างนั้นโยมเขามาเอาลูกเอาหลานเข้ามามันจะน้อยไปติ๊กแทนเมินเนี่ยเขาจะได้เกณฑ์กันมานอนเฝ้าวัดเขาได้ลูกไว้อย่างคนอย่างป่อเอาอาจารย์วิศวัตมาบวชมีคุณูปการต่อพระศาสนาลูกป่อเป็นครูเป็นผอ.อาจารย์วิศวัตนี่ก็เป็นผอ.เนี่ยแต่เป็นผอ.สถานีวิทยุเจ้ามาเปิดวิทยุให้คนได้ฟังเปิดวิทยุมาได้บุญก็เกิดมาอันตัวเนี้ยเลี้ยงใจป่อเลี้ยงใจแม่พระสงฆ์องค์เนรทั้งหลายเปิ้นมีมูลค่ามากมายต่อพระศาสนาเอาง่ายขอโทษนะเดี๋ยวจบละอาตมาก็อยู่จัดไก่ข้ามไปคนตานได้บุญข่าวที่มันดังวันนี้วัน2 วันหลวงปู่แสงถามว่าหลวงปู่แสงเปิ้นมีคุณูปการต่อพระศาสนาท
ถ้าคิดเป็นจำนวนเงินนะมันเกินกว่าหลายร้อยหลายพันล้านนะหลวงปู่แสงตนเนี่ยแต่สิ่งที่เขาทำไปบ่อนทำลายไปมาจ้างน้ำหนักแล้วเนี่ยโอ้เสียกว่าเจ้ากับได้บางคนเสพข่าวใหม่ๆแต่ว่าโยมเฮาเจ้าพูดนิ่มได้กรองเนี่ยบอกกรองข่าวออกปุ๊บวิจารณ์แล้วถึงวันนี้พระนี่เหมือนกันหมดฉันถึงบ่ใจเข้าบาตรเพื่อกินเนี่ยว่าไปอย่างนั้นโยมบางทีเขาทำบาปทำกรรมโดยที่เขาทั้งหลายบ่ได้ตั้งใจก็มีดังนั้นแล้วโยมมีลูกมีหลานแล้วนะใกล้จะเดือน7 เดือน8หน้าเนี่ยเดือน8 เดือน9ใกล้เข้าพรรษาพอลูกหลานเขาคนไหนที่มันมีแววมันโหมวัดโหมว่าพระตุเจ้ามันตุจ้าที่แม่ส่งเสริมเตอะเข้ามาอยู่ในวัดเมื่อเขาอยู่ในวัดเบินเข้าเขาก็จะได้ตุเจ้าตนหนึ่งที่มีคุณูปการต่อพระศาสนาทำประโยชน์ให้คนได้นับสมมุติขอโทษนะที่แม่ว่าจะเอาไปเป็นตำรวจกับเป็นตุเจ้าถ้าว่าท่านอาจารย์วิศวัตไปได้บวชสมมติว่าเพิ่นไปเป็นตำรวจไปอยู่นราธิวาสไปประเด็นเป็นเกิดเลยบางกองได้ยินข่าวระเบิดลงตุ่ม2 เท่านี่นอนบัดรับแล้วไปเป็นทหารก็ดีแต่ถ้าไปเป็นตุเจ้ามันถึงอยู่ในวัฒนะลืมไปไหนยิ่งอายุนักเข้าตุเจ้ายิ่งมีคุณค่าพ่อแม่อุ่นใจแม่งโยมก็ดีนะถ้ามีลูก 3-4 คนนะเอามาบวชให้คนเนอะวัดจะได้บาล้างเนาะเอาละจะมาภาพได้แสดงธรรมมาก็หันว่าพอสมควรเป็นปกิณกะธรรมอันใดที่เป็นสาระก็ขอให้ท่านทั้งหลายก้อนไกลเอาสอนจิตสอนใจตัวท่านต่อไปอันใดที่เป็นสาระก็ละไว้ทิ้งไว้อันใดที่เกิดประโยชน์ก็นำไปพิจารณาเผยแผ่สอนลูกสอนหลานแนะนำเธอท่านทั้งหลายได้เผยแผ่ร่วมกันประคับประคองพระพุทธศาสนาขอให้พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมเจ้าพุทธให้มีจิตใจมั่นคงช่วยกันอุปถัมภ์วัดวาพระศาสนาของเฮาจะได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปในภายภาคหน้าบุญกุศลที่สมณศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายอันหมายมีหลวงพ่อพระครูปริยัติยานุศาสตร์พร้อมกับคณะสงฆ์สามเณรวัดไผ่หินและเพื่อนสหธรรมพร้อมกับพี่น้องศรัทธาเสียสละเวลามาวันนี้ขอให้เป็นพระผลบุญกำจูอุดหนุนไปถึงดวงวิญญาณของโยมแม่คำปันสิทธิวงศ์หากดวงจิตวิญญาณของคุณแม่ไปสลัมกำกาอยู่ที่หนึ่งที่ใดหรือว่าอยู่เคหสถานแห่งใดก็ดีจงมารับรู้ในบุญกินบุญทานที่ลูกหลานทุกคน
อีตัวเทมนุนเจเลกายะกัมเมนาวาวจีกัมเมนาวามโนกัมเมนาวาสันติจามสันติจาติตะโตสังปัจจุปันนะโตสังสะพังโตสังกามาตุโนครับอันดับต่อไปกับต่างเจ้าภาพก็จะได้ประเกณฑ์สำหรับต่างลำปางในห้องสำหรับนะครับเนี่ยถ้าเป็นตั้งยังไม่เป็นห้องสังนี่เนาะครับเป็นลำปางในห้องสำหรับห้องต้องครับอันดับแรกถวายพระพุทธนะครับนะในนามตัวแทนของเจ้าภาพก็ขอยกมือเสียวนิ้วกับอาราธนานิมนต์หลวงพ่อท่านครูปริยะธานุศาสตร์นะครับติดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จะได้เป็นตัวแทนเจ้าภาพเจ้าสถานถวายพระพุทธนะครับขอกราบนิมนต์ครับสำหรับกันเตะครับหรือว่าสังนะครับเนาะครับกันแรกนี่ก็เป็นของคณะญาติพี่น้องลูกหลานของแม่คำปันสิทธิวงศ์ครับก็จะได้ขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.สมเกียรติวงศ์จันตาครับผู้อำนวยการสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 1จังหวัดลำปางครับเป็นตัวแทนญาติพี่น้องครับถวายกันเตะของเจ้าภาพนะครับและกะกันต่อไปกะกันของผู้ใหญ่ชัยยาศิริวงศ์ครับผู้ใหญ่บ้านไหลหินตำบลไหลหินอำเภอเกาะขานะครับนะครับขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ชัยยาครับพี่น้องว่ามีสายต่อไปกับเจ้าภาพกับเตรียมน้ำยาเด้อต่างพระคุณเจ้าจะอนุโมทนาคือป้อนนะครับยะถาวะเลวะหาปุราปะริโปเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนรโสยถามณิโจติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสันนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังต่อไปก็เป็นรายการสุดท้ายไหว้พระไพรเมตตาสักหน่อยนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัม
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะบุญยังอันว่าบุญอันผู้ข้าได้กราบไหว้และผู้จาได้ตานมาหลายสิ่งขอนาบุญอันนี้ยิ่งแผ่พายไปหลอดจอดยังปิดตามารดาครูบาอาจารย์ญาติกามวลมากพี่น้องแสนหนักยังหลายกองสัตว์ตั้งหลายมวลหมู่อันอยู่ใต้น้ำและเหนือดินสัตว์บินบนอากาศแม่นผู้ฆ่าได้อาฆาตเขาต่อหน้าผู้ตั้งหลายฝ่ายแผ่รอดขออย่าคอดกำเวนป้ายบนสูงยิ่งโยนหกจันฟ้ารอดถึงพรหมหลวงกวางกลมอนัตตาจามกวานแสนโกดป้ายไตลอดอาเวจีติสังเต้าตั้งสีแม่ทอลานีจุตนขอมารับเอากุศลที่ผู้กาตั้งหลายในกาละบัดนี้จิมเตอสะเพสัตตาตั้งมวลอาเวลาหนตัวเป็นผู้บอกมีเวนเตออาปยาปัจจาหนตัวเป็นผู้ก่อเบียดเบียนกันเตออานิฆาหนตัวเป็นผู้บ่มีทุกกายทุกใจเตอสุขีอัตตานังปัจลิหารันตัวเป็นผู้มีทุกข์รักษาตนเตอสัพเพสัตตาสัตว์ตั้งหลายตั้งมวลตุกาปะมุนจันตัวจุงพ้นจากทุกข์เตอสัพเพตั้งมวลมาลาคะสัมปติโตวิกาสันตุยานปัจจาจากสมบัติอันตนได้แล้วนั่นเตอกายเยนะวาจามวาเจตัสสาวาพุทเทกุกัมมังปะกาตังมายายังพุทโธที่กันหันตุอาจายันตังกาลันตาเลสังวะนิตุงวะพุทเทกายเยนะวาจายะวาเจตัสสาวาธัมเมกัมมังปะกาตังมายายังธัมโมปฏิกันหันตุจายันตังกาลันตาเลสังวะลิตุงวะธัมเมกายเยนะวาจายะวาเจสาวาสังเคกุกัมมังปะกาตังมายายังสังโฆที่กันหันตุอาจายันตังกาลันตาเลสังวะลิตุงวะสังเคเสร็จเรียบร้อยนะครับนั่นพิธีทางศาสนาฟังหลวงพ่อเสกนะครับวันนี้นะครับถ้าอันต่อไปขอการเชิญครับอันต่อไปพิธีใช้พิธีวงศ์นะครับตัวแทนของลูกๆหลานๆนะครับก็จะได้มาขอบคุณอันผู้มีเกียรติก็ได้มาร่วมการลงนั้นนะครับคือโดนี่เพราะว่าเป็นน้องทางเชียงใหม่เป็นน้องทางลำปางนะครับกับขอเรียนเชิญนะครับนะครับขอเรียนเชิญครับนะท่านฝ
สิทธิชัยสิทธิวงศ์ครับผู้อำนวยการโรงเรียนปงวิทยาขอเชิญครับการนมัสการพระคุณเจ้านะครับพระหลวงแม่หลวงนะครับที่แล้วก็ลุงป้าน้าอาพี่น้องทั้งหลายนะครับที่มาในงานของแม่คำปันนะครับในสอนสิทธิวงศ์วันนี้นะครับในฐานะที่เป็นตัวแทนนะครับของครอบครัวสิทธิวงศ์นะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับบางสิ่งอาจจะไม่ได้ทักทายหรือการกระทำหลายอย่างที่ประทุกใจนะครับทางครอบครัวสิทธิวงศ์ก็ขอโทษนะครับและขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับอดีตกับเป็นเสียงจากทางเจ้าภาพเพื่อนนะครับนะซึ่งเป็นลูกบ่าวของแม่คำปันเพื่อนนะครับก็ตอนนี้การได้รับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนปงรัชดาพิเศษเพื่อนครับจังหวัดพะเยานะครับเนาะเพราะฉะนั้นการขอจะขอบคุณแตงเพื่อนตุยนะครับนะไม่รู้การต้อนรับครับทูกับมาได้ตักมาได้ทำนี่ก็ดีเพราะว่ามากันหลายที่หลายทางแล้วก็ขออภัยในทางเจ้าภาพเพื่อนตุยครับนะครับก็ขอบคุณนะครับครับสำหรับวันถูกนี่เปิดการตั้งศพมาเป็นกุศลอยู่ที่วัดนี้นะครับอย่างประเดียวพี่น้องกะฮู้น้องว่าสถานการณ์โควิดมันยังบัดจืดบัดจางอย่างไปแต่ละบ้านแต่ละจอมแต่ละสถานที่ประเดียวนะครับเปิดจัดซุ้มจัดลาเปิดจัดในวัดนี้มดนะครับเพื่อเลี้ยวก่อนตอนมดจะก็เอาไว้เกี่ยงใดคาทานอย่างเรียบร้อยแล้วก็ตามประสงค์เจ้าในส่วนมณิกาแล้วก็จะได้วางผ้าบางสกุลผ้าไตบางสกุลนะครับเนี่ยแล้วก่อนตอนหลังจากนั้นก็แจกเข้ากับเข้ากล่องกับประสงค์เจ้าก็จะกับวัดกับวากับกำนันการเลี้ยงการญาติพี่น้องมันพงใต้พงเหากันจะได้ช่วยกันลากจูงสรีระจากโลกกองแม่คำปันหรือไม่ซ้อนนะไปดูสารพระเจ้ามันพงใต้นะครับตามพิธีการขั้นตอนที่เปิดยัดมาประเดี๋ยวนี้นะครับเนี่ยเพราะว่าเปิดป้องกันโรคที่เอาหูมาหันนะครับเราเพราะฉะนั้นการขอทำความเข้าใจกับศรัทธาของพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับเนี่ยขอบคุณนะครับขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกลูกทุกองค์เนอะก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะวันนี้ครูบาอาจารย์ก็ได้มาจากหลายที่หลายแห่งมาจากส่วนใหญ่ก็มาจากต่างเมืองเชียงใหม่เนอะสถานญาติโยมเพราะว่าลูกเต้าของอีพ่ออีแม่เนาะไปอยู่ที่เชียงใหม่กันไปนักองค์แสดงพระธรรมเทศนาวันนี้ที่หมู่เฮาเจ้าข่าทั้งหลายได้ฟังตัวกันจบลงไปก็คือท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเป็นผู้อำนวยการเครือข่ายคลื่นสีขาวนักจัดรายการในเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นครูบาอาจารย์พระมหาเถระที่อยู่ในเมืองเชียงใหม่เช่นเดียวกันจ้างเปิดก่อมาร่วมบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลร่วมไว้อาลัยต่อการเสียชีวิตจากไปของโยมแม่ของแม่อุ้ยของแม่หลวงเนาะของแม่อุ้ยคำปันสิทธิวงศ์ซึ่งพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็มาในนามตีได้รู้จักมักคุ้นเป็นเพื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีกับท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจก็เลยได้มาร่วมการร่วมงานกันในวันนี้อีกส่วนหนึ่งเนาะก็มาในนามของลูกของหลานเนอะของลูกของหลานทั้งหลายก็มี3ท่านด้วยกัน4ท่านที่เสียชีวิตไป1ท่านน้องลานั้นก็มีลูกมีเต้ามีหลานเนาะก็มาในสายนั้นแต่ละสายบางพ่องก็เป็นญาติพี่น้องใกล้ชิดบางพ่องก็เป็นพี่น้อง
ที่หู้จักกับครอบครัวหู้จักกับลูกหลานของแม่อุ้ยป้าอุ้ยวันนี้ทุกท่านทุกคนได้มาแสดงออกถึงความมีน้ำจิตน้ำใจไมตรีต่อกันคนเฮาศรัทธาพี่น้องการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักใฝ่บ่ประสบพบเจอในตัวเองก็อาจจะบ่รู้สึกเท่าใดแต่ว่าถ้าประสบด้วยตัวเองเมื่อใดก็จะรู้ว่าการมีงานอย่างอีบางครั้งบางทีมันบ่รู้จะบอกกล่าวให้ใครได้รับทราบเนาะขอบคุณกับญาติโยมจากลำปางเนอะแม่น้อยอินยาศรี3-4 ตั้นด้วยการเดินทางมาจากตังในเมืองลำปางเนาะก็มาร่วมบุญด้วยกันในฐานะที่ได้เป็นแฟนรายการทางวิทยุในเครือข่ายคลื่นสีขาวเนาะก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกันวันนี้กล่าวกับผมก็กราบถวายความเคารพกับครูบาอาจารย์พี่น้องต่างเชียงใหม่เน้อท่านพระอาจารย์มหาประสิทธิ์ครูบาอาจารย์บัดจังกัมหลวงปู่ตุลุงต่างหลายครูบาอาจารย์พระมหาเถระทุกรูปทุกองค์ที่ได้เมตตาท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจได้มาร่วมเป็นเกียรตินะมาร่วมแผ่เมตตาด้วยกันเพื่อกับจิตดวงวิญญาณของแม่อุ้ยมอนแม่อุ้ยคำปั่นสิทธิวงศ์สิ่งเหล่านี้ความมีน้ำจิตน้ำใจที่ครูบาอาจารย์มีต่อท่านพระครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจก็จะได้จดจำไว้ในจิตในใจคิดการงานอันใดบางครั้งบางทีครูบาอาจารย์มีการที่วัดที่วาเนาะท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจก็ทำหน้าที่ในการเผยแผ่ข้อมูลข่าวสารเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารออกทางรายการวิทยุวัดไฟหินของเพื่อนตลอดฉะนั้นการที่ครูบาอาจารย์มาแสดงออกถึงความมีน้ำใจไมตรีต่อท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจในวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ประการใดสำหรับคนที่มีน้ำจิตใจต่อกันเนาะก็ขอบคุณทางเพื่อนของลูกเต้าของอีปออีแม่เนอะเพื่อนร่วมงานของท่านผอ.เนาะเพื่อนร่วมงานของโยมปีครูลูกหลานของลูกคนลาของป้าอุ้ยหมอนแม่อุ้ยหมอนวันนี้มากันหลายกลุ่มหลายคณะด้วยกันขนาดว่าโควิด -19 เนาะยังอยู่ในช่วงที่ต้องเฝ้าระวังต้องป้องกันตัวกันอยู่แต่คนทั้งหลายก็หันว่าวันนี้เวลานี้จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันดูแลเปิ้นเนาะศรัทธาญาติโยมเนอะพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้านฟังอยู่ทางบ้านทางจองก็ดีตอนนี้พิธีทางศาสนาในการบำเพ็ญกุศลเนื่องในงานศพของโยมแม่ก็ได้สิ้นสุดจบลงไปแล้วฉะนั้นลำดับต่อจากนี้ไปก็คงจะเป็นรายการจากทางสถานีเนอะน้องๆทีมงานถ่ายทอดสดเนาะวันนี้เขาก็จะลารายการถ่ายทอดสดเพียงแต่ต่อจากนี้ก็ตัดรายการเข้าสู่รายการทางสถานีเนาะสำหรับค่ำคืนนี้อาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจและพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกรูปทุกองค์ในนามของคณะสงฆ์เผยแผ่พระพุทธศาสนาของภาคเหนือในนามของคณะสงฆ์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชากับคารวะนอบน้อมกับครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่ได้เมตตามาร่วมงานเจริญสุขเจริญธรรมกับศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ทั้งหลายที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้บัดแม้นว่าท่านทั้งหลายจะเดินทางกลับก็ขอให้ท่านทั้งหลายเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยเหมือนกันทุกผู้ทุกคนในนามของเจ้าภาพก็ขอธรรมะสวัสดีกับทุกท่านด้วยเพียงเท่านี้ยัตตาโรธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปราบังสุขา
เก็บไม่ไงลุงเขาจะเก็บของเขาไหม